ซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่หนึ่งวันเกิดให้เป็นบรรยายเมื่อวันที่19 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 เจริญพรก็ขออนุโมทนาโยมญาติมิตรทุกท่านที่มาทำบุญในวันนี้ก็ปรารภโอกาสมงคลระยะช่วงวันเกิดของคุณหมอดำรงคุณนงเยาว์แล้วก็หนูวาริสาที่จริงก็ระยะนี้ก็จะมีหลายท่านเจ้าของวันเกิดแม้ท่านอื่นที่ไม่ได้บอกหรือว่าตั้งใจจะมายังไม่ได้ก็อนุโมทนารวมไปพร้อมกันก็ถือว่าตั้งจิตปรารถนาดีโดยเฉพาะก็ใกล้ปีใหม่ด้วยสำหรับทุกท่านปีใหม่นี้ได้หมดเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้จะปีใหม่ก็เลยอวยชัยให้พรแก่ทุกท่านพร้อมกันไปสำหรับท่านเจ้าของวันเกิดก็ทั้งสองอย่างเลยทั้งปีใหม่ด้วยทั้งวันเกิดด้วยก็ดีทั้งนั้นที่ว่าดีนี่ก็เพราะว่าเราทำให้ดีนั่นเองทำให้ดีก็ทำไงก็ทำเริ่มตั้งแต่ทำใจให้ดีทำใจให้ดีทำใจให้ร่าเริงเบิกบานผ่องใสคิดดีเรียกว่าเป็นมโนกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่แหละตอนนี้เป็นมงคลเกิดทันทีนี่พอใจดีสบายใจผ่องใสเบิกบานคิดในทางที่ดีตั้งใจดีว่าจะทำอะไรที่เป็นเรื่องดีๆต่อไปแล้วก็พูดดีแล้วก็ต่อจากนั้นที่สำคัญก็ทำออกมาข้างนอกก็ดีนี่ก็เป็นมงคลที่แท้จริงอันนี้เรื่องวันเกิดนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะทุกคนมามีชีวิตอยู่ในบัดนี้ก็เริ่มจากการเกิดทั้งนั้นอันนี้เวลาสำหรับชาวพุทธเราก็ปรารภอะไรก็ตามเนี่ยก็จะทำให้เป็นบุญเป็นกุศลทำให้เป็นเรื่องดีไปหมดอันนี้การทำให้ดีนี่สำหรับวันเกิดเราก็มองหาความหมายโดยทั่วไปก็จะมองว่าการทำบุญวันเกิดนั้นเอาหนึ่งก็เป็นเรื่องการเริ่มต้นที่ดีเพราะวันเกิดนี่คือการเริ่มต้นของชีวิตนี่ในแต่ละรอบปีนี่ทำบุญวันเกิดก็ถือว่าเริ่มต้นปีของอายุในเวลาต่อจากนี้ไปเริ่มกันใหม่อีกก็ให้เริ่มต้นดีด้วยการทำบุญทำกุศลก็เรียกว่าเป็นนิมิตให้เกิดความสุขความเจริญนี่ก็อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าเกิดก็เกิดไปแล้วนี่เราจะเกิดยังไงอีกท่านก็ทางพระก็บอกว่าเกิดได้เรื่อยแหละเพราะเวลานี้เราก็เกิดกันอยู่ตลอดเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ได้เราก็เกิดตลอดเวลาถ้าเราไม่มีการเกิดตลอดเวลาเราก็อยู่ไม่ได้นี่การเกิดเนี่ยมีทั้งรูปธรรมนามธรรมในทางนามธรรมเนี่ยกลับเห็นง่ายในกรณีนี้ก็คือการเกิดทางจิตใจโยมก็จะพูดกันอยู่เสมอในทางที่ดีจะเกิดความสุขเกิดความสดชื่นเกิดปีติเกิดความเบิกบานใจนะเกิดเมตตาเกิดศรัทธาเกิดทั้งนั้นเนี่ยที่เราเป็นอยู่กันเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดอันโน้นนี่ก็เกิดอันนี้ก็คือเกิดกุศลหรืออกุศลในใจถ้าในทางไม่ดีก็เช่นเกิดความโกรธเนี่ยเกิดความกลัวอันนี้ไม่ดีถ้าเรียกว่าเป็นอกุศลนี้เมื่อถึงวันเกิดก็เลยเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับชาวพุทธเนี่ยบอกว่าให้เกิดดีๆเนี่ยเกิดดีๆแล้วก็เกิดกุศลในใจเราก็มาตั้งใจทำใจให้เกิดความสุขเกิดปิติเกิดศรัทธาเกิดเมตตาเกิดความสดชื่นเกิดความอิ่มใจเบิกบานใจเนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้ได้เรื่อยแล้วต่อไปก็มีความสุขความเจริญแน่นอนเพราะนั้นวิธีดำเนินชีวิตอย่างหนึ่งก็คือเกิดให้ดีทำใจของเราเนี่ยให้มีการเกิดของกุศล
และการเกิดที่ประเสริฐสุดก็คือการเกิดของกุศลพอใจเกิดกุศลจะเป็นด้านความรู้สึกที่สบายผ่องใสเอิบอิ่มเบิกบานใจก็ตามหรือเป็นคุณธรรมความคิดที่ดีว่าจะทำโน่นทำนี่ที่เป็นการช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อกันทำสิ่งที่ดีงามทั้งหลายเนี่ยเกิดอันนี้แล้วมีผลดีเท่านั้นเลยก็มีความหมายเป็นการเริ่มต้นที่ดีไปด้วยพอเกิดอย่างนี้แล้วต่อไปเราก็ออกสู่การกระทำการปฏิบัติให้ดีไปหมดแล้วถ้าเราเกิดจิตอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยจิตจะคุ้นเป็นนิสัยคือคนเรานี่เราอยู่ด้วยความเคยชินเป็นใหญ่เราไม่ค่อยรู้ตัวหรอกเราอยู่กันเนี่ยเราทำไปตามความเคยชินเราจะมีปฏิกิริยาพูดกับใครจะเดินยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราจะตอบสนองอย่างไรเนี่ยเรามักจะทำตามความเคยชินนี่ก่อนที่จะเกิดความเคยชินก็ต้องมีการสั่งสมคือทำบ่อยบ่อยจะไม่รู้ตัวนี่ท่านบอกว่าถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยก็มันจะเคยชินโดยไม่แน่นอนเรียกว่าร้ายบ้างดีบ้างเนี่ยเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเองท่านก็เลยบอกว่าให้มีเจตนาที่ดีตั้งใจสร้างความเคยชินที่ดีความเคยชินที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านเรียกว่าวาสนาซึ่งเป็นความหมายที่แท้เดิมไม่ใช่ความหมายในภาษาไทยวาสนาก็คือความเคยชินตั้งแต่ของจิตใจตลอดจนอาการแสดงออกที่จนกลายเป็นลักษณะประจำตัวนี่ใครมีความเคยชินอย่างไรก็เป็นวาสนาคนนั้นอย่างนั้นใช่ว่าพบเห็นอะไรก็คนนี้สั่งสมจิตใจชอบทางนี้มีของเลือก2-3อย่างคนนี้ชอบอย่างนี้ก็จะหันเข้าหาสิ่งนั้นแม้แต่ไปตลาดไปร้านค้าเนี่ยคนหนึ่งชอบหนังสือไปที่นั่นมีร้านค้าหลายอย่างห้างอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าคนหนึ่งเดินไปด้วยกันคนหนึ่งเข้าร้านหนังสืออีกคนหนึ่งเข้าร้านขายของเครื่องใช้ในครัวอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งเข้าร้านขายของฟุ่มเฟือยอะไรเนี่ยอันนี้ก็นี่แหละเรียกว่าวาสนาพาไปแล้วคือใครสั่งสมว่ายังไงก็ไปตามนั้นแล้ววาสนาตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้ผันแปรชีวิตของเราพระท่านมองวาสนาในความหมายอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นวาสนานี่แหละที่สำคัญที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยไม่รู้ตัวท่านก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยมาตั้งใจสร้างวาสนาสร้างได้เนี่ยของคนไทยเราบอกว่าวาสนานี่แข่งกันไม่ได้แต่ว่าพระนี่ให้แก้ไขได้ปรับปรุงวาสนาเพราะมันอยู่ที่ตัวเราแต่ว่ายากหน่อยความเคยชินนี่แก้ยากมากแต่ก็แก้ได้ก็ปรับปรุงได้ถ้าเราทำแล้วก็จะมีผลดีต่อชีวิตพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นั้นเป็นผู้ที่พ้นอำนาจวาสนาพ้นนะเลยบอกไม่ต้องการพระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ที่ละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้หมดไม่อยู่ใต้อำนาจความเคยชินจะอยู่ด้วยสติปัญญานี่เรื่องของคนสามัญก็คือพยายามแก้ไขวาสนาที่ไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงสร้างวาสนาให้เป็นไปในทางที่ดีก็คือนี่แหละในการที่เราตั้งใจทำจิตใจให้เกิดเป็นกุศลอยู่เสมอต่อไปจิตก็เคยชินอย่างคนที่เคยชินในการปรุงแต่งไม่ดีเนี่ยไปนั่งไหนเดี๋ยวก็ไปเก็บเอาอารมณ์ที่ผ่านมาที่กระทบกระทั่งทางตาทางหูจมูกลิ้นอะไรแล้วก็มาครุ่นคิดก็กระทบกระทั่งใจตัวเองไม่สบายทีนี้เรารู้ตัวมีสติยั้งเลยถ้าหากว่าเกิดความคิดอะไรเริ่มไม่ดีขึ้นมาเนี่ยหยุดแล้วก็ไปนึกเอาสติเนี่ยไปจับก็คือระลึกเอาสิ่งที่ดีขึ้นมาระลึกขึ้นมาแล้วก็ทำจิตใจให้สบายปรุงแต่งในทางที่ดีคิดในทางที่ดีต่อไปจิตก็จะเคยพอไปนั่งไหนอยู่เงียบๆจิตก็จะสบายนึกถึงเรื่องที่ดีๆมีความสุขอันนี้คนเราเนี่ยสร้างความสุขได้สร้างวาสนาให้กับตัวเองได้สร้างวิถีชีวิตได้ก็โดยการกระทำอย่างเงี้ยก็การที่ให้เกิดบ่อยๆในสิ่งที่ดีงามดังนั้นการเกิดนี่ก็เป็นนิมิตมีความหมายว่าให้ชาวพุทธเนี่ยได้คติได้ประโยชน์จากวันเกิดถ้าญาติโยมนำวิธีปฏิบัติทางพระไปใช้จริงๆเนี่ยวันเกิดจะมีประโยชน์แน่นอนจะเป็นบุญเป็นกุศลทำให้เกิดความเจริญงอกงามอย่างน้อยก็เตือนตัวเองว่า
เราให้เกิดแต่กุศลนะเราจะไม่ยอมเกิดอกุศลใจจะขุ่นมัวเศร้าหมองไม่เอาเท่านั้นเพราะนั้นจึงมีหลักที่แสดงพัฒนาการของจิตใจว่าหนึ่งให้มีปราโมทย์ความร่าเริงเบิกบานใจสองมีปิติความอิ่มใจสามมีปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจสี่ก็มีสุขนะความคล่องโปร่งใจแล้วก็สมาธิความมีใจแน่วแน่สงบมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่ถูกอารมณ์ต่างๆมารบกวนเนี่ยถ้าทำได้แล้วก็จะเป็นจิตใจที่เจริญงอกงามในธรรมสภาวะจิต5ประการเนี่ยโยมจำไว้เลยเป็นประจำพระพุทธเจ้าจะตรัสบ่อยว่าเวลาปฏิบัติธรรมถูกต้องแล้วเนี่ยพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งคือเกิดสภาพจิต5ประการถ้าใครไม่เกิดแสดงว่าการปฏิบัติยังไม่ก้าวหน้ามี1ปราโมทย์2ปีติ3ปัสสัทธิ4สุข5สมาธิพอ5ตัวนี้มาแล้วทีนี้ปัญญาจะผ่องใสแล้วจะคิดจะอะไรก็จะเดินหน้าไปในการปฏิบัติธรรมก้าวไปสู่โพธิญาณก็จะเดินหน้าไปได้ดีอันนั้นก็วันเกิดก็ให้ได้นี่แหละอย่างน้อยได้5ประการนี้ก็คุ้มเลยเนี่ยจะชีวิตเจริญงอกงามมีความสุขแน่นอนนี่ความเกิดนี่พูดได้หลายอย่างหลายแง่เลยมีความหมายเยอะแยะเลยความเกิดนี่ความหมายอย่างหนึ่งก็คือเป็นจุดต่อเชื่อมไม่ใช่ว่าเกิดนี่เริ่มต้นใหม่ไม่มีอะไรนะที่เหลือเราเกิดเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อแล้วถ้าใช้เป็นจุดเชื่อมต่อจะทำให้เราได้ประโยชน์มากมายหนึ่งเชื่อมต่ออะไรความเกิดนี่เป็นตัวเชื่อมต่อตัวเราผู้เกิดกับท่านผู้ให้กำเนิดนะดังนั้นทันทีที่ใครคนหนึ่งเกิดเนี่ยอีกคนหนึ่งเกิดด้วยคือพอลูกเกิดก็เกิดพ่อแม่ด้วยนะฮะคนหนึ่งยังไม่ทันเป็นพ่อแม่พอมีลูกเกิดปั๊บตัวเองก็เกิดเป็นพ่อแม่ทันทีดังนั้นวันเกิดของตัวเองเนี่ยเป็นวันเกิดของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนั้นวันเกิดเนี่ยในแง่หนึ่งก็เป็นวันที่ระลึกถึงบิดามารดานะก็จะเป็นตัวเชื่อมให้เราเนี่ยมีความผูกพันกับท่านผู้ให้กำเนิดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะมีความสุขร่วมกันอย่างลูกเนี่ยพอถึงวันเกิดก็นึกถึงท่านผู้ให้กำเนิดก็คือคุณพ่อคุณแม่เราก็มามีความสุขร่วมกันและโยงจากพ่อแม่ก็โยงไปหาคนอื่นอีกที่เกี่ยวข้องพี่น้องปู่ย่าตายายอะไรต่ออะไรเนี่ยสัมพันธ์กันไปหมดเลยได้ผลอันหนึ่งขึ้นมานี่ความเกิดนี่เป็นตัวต่อแล้วก็เชื่อมนะอันที่หนึ่งทีนี้สองก็ตัวเกิดนี่เชื่อมอะไรเชื่อมไปถึงพื้นฐานของเราเช่นเราเกิดเป็นคนไทยเนี่ยชีวิตของเราที่เป็นพื้นเดิมนะรากฐานของเราก็คือวัฒนธรรมไทยเราเกิดมาท่ามกลางอันเนี้ยวัฒนธรรมไทยก็หล่อหลอมชีวิตของเราเราก็ต้องรู้จักเอาประโยชน์จากวัฒนธรรมไทยสองต่อไปจากนั้นเราก็ก้าวไปข้างหน้าเราอาจจะพบวัฒนธรรมภายนอกความเจริญอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้ประโยชน์เป็นเราก็ต้องได้ทั้งสองหนึ่งเรามีพื้นฐานของเราที่มั่นคงให้การเกิดนี่เป็นตัวที่เราเนี่ยยึดหลักฐานของเราไว้ได้ด้วยรากฐานทางวัฒนธรรมของเรามีไว้เราไม่ละทิ้งได้ส่วนที่ดีเอามาทำตัวให้เป็นพื้นฐานที่มั่นคงสองสิ่งใหม่ๆเราก้าวไปรับก้าวไปทำก้าวไปสร้างสรรค์ถ้าเราได้ทั้งสองด้านเนี่ยเราก็มีความเจริญงอกงามพื้นฐานก็ดีแล้วสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยอันนี้ก็หมายความว่าไม่ให้ขาดทั้งสองด้านทั้งด้านพื้นฐานเดิมรากฐานเก่าแล้วก็ทั้งด้านใหม่ที่จะก้าวไปข้างหน้าคนที่จะเจริญงอกงามเนี่ยได้ทั้งสองด้านนี้จะมีความสมบูรณ์นี่ก็สามก็ความเกิดก็เป็นตัวเชื่อมต่ออะไรเชื่อมต่ออะไรก็คือคนเราเกิดมานี่ตัวแท้ๆเนี่ยยังไม่มีอะไรก็เป็นชีวิตนี้เป็นธรรมชาติแล้วชีวิตของเราเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติเนื้อตัวชีวิตของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติพอเราเกิดมาแล้วนี่มันเริ่มมีฐานะใหม่ก็คือสถานะในสังคมเป็นบุคคลเราก็จะเป็นบุคคลในสังคมเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่ของคนนั้นเป็นน้องของคนนี้แล้วก็ก้าวไปในสังคมมีฐานะต่างๆเนี่ยบางทีเราก้าวไปในฐานะที่สองจนลืมเลยลืมอันที่หนึ่งคือความเป็นชีวิตที่เป็นธรรมชาติ
เรานึกถึงแต่ความเป็นบุคคลที่ไปเที่ยวมีบทบาทนั่นนี่เนี่ยก็ลืมไปอันนี้ทางพระท่านเตือนเสมอว่าอย่าลืมสถานะเดิมแท้ที่เป็นพื้นฐานของเราชีวิตที่เป็นธรรมชาติคนใดที่ได้ทั้งสองด้านคนนั้นจะมีชีวิตที่เจริญงอกงามสมบูรณ์นี่คนเรามักจะลืมก็ได้แค่ด้านบุคคลก็ไปนึกถึงแต่ด้านการอยู่ร่วมสังคมการไปมีฐานะอย่างนั้นอย่างนี้ลืมชีวิตที่เป็นพื้นฐานอย่างที่ว่าแม้แต่กินอาหารเนี่ยถ้าเราลืมพื้นฐานด้านชีวิตซะแล้วเราก็พลาดแล้วเราไปนึกถึงในแง่เป็นบุคคลในสังคมเนี่ยเรารับประทานอาหารเราก็นึกไปในแง่ว่าเรามีฐานะอะไรควรจะกินอะไรให้สมฐานะดีไม่ดีก็ไปตามค่านิยมไปโก้ไปเก๋เป็นต้นทีนี้ถ้าเรานึกถึงในแง่ชีวิตเนี่ยการกินอาหารนี่ก็คือเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดีชีวิตดำเนินไปได้ให้สุขภาพดีนะอย่ากินให้เป็นโทษต่อร่างกายอาหารแค่ไหนพอดีต่อความต้องการของร่างกายอาหารประเภทไหนมีคุณภาพเป็นประโยชน์กับชีวิตเราก็กินอย่างนั้นนี่ถ้าเราไม่ลืมพื้นฐานในด้านชีวิตที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเรารักษาตัวแกนของชีวิตไปได้เลยนี่ส่วนที่เหลือนั้นความเป็นบุคคลนี่จะเป็นตัวประกอบแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามักจะเอาความเป็นบุคคลเนี่ยมันเป็นตัวหลักจนกระทั่งลืมความเป็นชีวิตไปด้านธรรมชาติก็สูญเสียเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ก็เลยวันเกิดเนี่ยเป็นตัวเตือนเพราะเป็นตัวเชื่อมว่าโดยเนื้อแท้ฐานของเราชีวิตเราเป็นธรรมชาตินะอย่าลืมส่วนที่เป็นธรรมชาติด้านนี้แล้วก็ด้านที่เป็นบุคคลเราก็ทำให้ดีให้ได้ผลให้สองด้านเนี่ยมาประสานกลมกลืนกันทั้งด้านชีวิตที่เป็นธรรมชาติและด้านที่เป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมถ้าอย่างนี้แล้วก็ชีวิตก็สมบูรณ์ไปเท่าไรก็อย่าลืมอันนี้นี่ก็อันหนึ่งทีนี้อีกอันหนึ่งพอถึงเรื่องของการมองตัวเองให้ถึงธรรมชาติที่เป็นชีวิตแล้วเนี่ยเราก็จะได้กำไรก็คือว่าหลักพระศาสนาก็จะมาเสริมให้เราเนี่ยพัฒนาตัวชีวิตที่แท้ไม่ได้พัฒนาแต่สิ่งภายนอกอย่างเดียวบางทีเราลืมไปแล้วก็ไปแสวงหาอะไรแต่อะไรที่เป็นของภายนอกที่พระท่านบอกว่าเป็นของนอกกายเนี่ยแล้วก็ลืมไปแล้วก็พลุงพลังเสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้ก็กลับมาก่อทุกข์กับตนเองนี่แต่ด้านชีวิตที่แท้จริงเนี่ยเราพอเราไม่ลืมแล้วพระพุทธศาสนาก็เข้ามาได้ท่านก็จะบอกให้พัฒนาชีวิตของเราไปนะชีวิตของเราที่มีด้านการแสดงออกสัมพันธ์กับโลกภายนอกลึกเข้าไปก็ด้านจิตใจแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือปัญญาความรู้เท่าทันชีวิตนี้รู้เท่าทันโลกอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องมีก็ตอนนี้ก็คือเข้ามาสู่ศีลสมาธิปัญญาก็เราก็พัฒนาชีวิตของเราชีวิตเกิดมาแล้วนี่ให้เข้าถึงสิ่งที่ดีของชีวิตไม่ใช่ดีแต่ภายนอกอย่างเดียวความเจริญงอกงามจนกระทั่งจะเป็นพระอรหันต์อะไรต่างๆได้ก็ตรงนี้แหละก็คือพัฒนาชีวิตของเราที่เป็นของตัวเองเกิดมาแล้วชาติหนึ่งให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดให้เจริญในศีลสมาธิปัญญาขึ้นไปจนกระทั่งได้บรรลุวิมุตติสันติวิสุทธิที่แท้จริงจนถึงนิพพานอันนี้ก็เป็นเรื่องยืดยาวแล้วแต่ว่าเป็นแง่หนึ่งของการที่ว่าจะได้คติจากเรื่องของวันเกิดเรารวมแล้วก็คือเรื่องวันเกิดนี่ก็ถ้ามองให้ดีก็มีคติเตือนใจให้ได้ความหมายมากมายหลายอย่างแต่ว่าสาระสำคัญก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่ว่าพอเชื่อมต่อแล้วเราให้ได้ทั้งสองด้านอย่าให้ขาดสักด้านหนึ่งไม่ใช่ว่าพอเชื่อมต่อแล้วก้าวไปสู่จุดใหม่เลยไปเลยลืมเตลิดหลงเก่าถ้าได้อย่างนี้ก็เป็นความสมบูรณ์ของชีวิตที่ครบถ้วนวันนี้อาตมาภาพก็เลยพูดถึงนัยยะต่างๆของความหมายของการเกิดโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของภายนอกที่กระทบกระทั่งมากถ้าใครตั้งหลักเนี่ยทำชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะภายในด้านจิตใจปัญญาไม่ได้ดีแล้วเนี่ยจะหวั่นไหวและกระทบกระเทือนมากนั้นตอนนี้เราจะยิ่งต้องมีความไม่ประมาทแล้วก็มาทำตัวของเราเองเนี่ยทั้งทางจิตใจและทางรู้เท่าทันทางปัญญาให้พร้อมให้เข้มแข็งในโลกต่อไปนี้ที่มันมีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดมากเนี่ยคนที่จะอยู่ได้ก็ต้องมีความ
เข้มแข็งนะอันนี้เด็กสมัยปัจจุบันนี้ในสังคมไทยเนี่ยต้องภาพว่าชักจะเลี้ยงดูไปในทางที่ทำให้อ่อนแอแต่คนที่อ่อนแอก็จะมีความสุขแบบคนอ่อนแอความสุขของคนอ่อนแอนั้นเปราะบางแตกสลายง่ายแล้วก็ความสุขนั้นเปลี่ยนเป็นทุกข์ได้ง่ายไม่ยั่งยืนมั่นคงนี้คนที่เข้มแข็งนั้นจะมีความสุขที่เข้มแข็งด้วยความสุขที่เข้มแข็งก็มั่นคงแล้วก็จะยากที่จะเปลี่ยนแปลงปราบความสุขนั้นก็ไม่เปลี่ยนเป็นความทุกข์ไปได้ง่ายๆนะแถมยังเจอทุกข์น้อยๆก็ไม่หวั่นไม่กลัวนะก็เป็นคนที่ทุกข์ได้ยากแต่เป็นคนที่สุขได้ง่ายนั้นคนที่อยู่ในโลกต่อไปเนี่ยต้องพัฒนาให้ดีนะต้องเป็นคนที่สุขได้ง่ายทุกข์ได้ยากนะถ้าพัฒนาไม่เป็นหรือไม่พัฒนาก็จะเป็นคนที่สุขได้ยากแต่ทุกข์ได้ง่ายนะเวลานี้เด็กปัจจุบันเนี่ยเราพยายามจะให้เขามีความสุขแต่ว่าเราไม่พัฒนาไม่เลี้ยงดูให้ดีเนี่ยจะกลายเป็นคนที่สุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายนะเดี๋ยวนี้ปรากฏว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วนะทั้งที่มีอุปกรณ์บำรุงบำเรอให้ความสุขมากมายแต่เด็กยิ่งเป็นคนทุกข์ได้ง่ายสุขได้ยากถ้าอย่างนี้ก็ถึงจะมีอุปกรณ์บำรุงบำเรอเทคโนโลยีเจริญเท่าไหร่ก็ไม่ไหวนะไม่แก้ทุกข์นั้นต้องพัฒนาข้างในให้เป็นคนที่มีความสุขของคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่สุขได้ง่ายทุกข์ได้ยากแม้แต่ทุกท่านทุกคนก็เช่นเดียวกันบทพิสูจน์ตัวเองอย่างหนึ่งก็คือเราเกิดมานานแล้วเนี่ยเราสุขได้ง่ายขึ้นหรือไม่ถ้าเรากลายเป็นคนที่สุขได้ยากขึ้นทุกข์ง่ายขึ้นแล้วก็แสดงว่าเรานี่เห็นจะเดินไม่ค่อยถูกทางเพราะฉะนั้นต้องตรวจตราดูตัวเองเนี่ยอยู่นานๆก็สุขได้ง่ายทุกข์ได้ยากตอนเกิดใหม่ๆเป็นเด็กนี่สุขได้ง่ายเจออะไรต่ออะไรนิดหนึ่งก็หัวเราะแหละนะพอโตขึ้นชักสุขได้ยากขึ้นแหละนะแต่เพราะฉะนั้นต้องระวังท่านจึงให้ไม่ประมาทก็พัฒนาตัวเราไปนี่แหละอันนี้ก็เข้ามาสู่หลักที่ว่าการเกิดก็จะเตือนใจเราให้ได้ทั้งสองด้านก้าวไปข้างนอกแล้วอย่าลืมข้างในตัวเองต้องพัฒนาให้ทันสร้างความเข้มแข็งที่จะอยู่กับภาวะภายนอกได้อย่างดีที่สุดความเข้มแข็งพัฒนาภายในพัฒนาจิตใจพัฒนาปัญญาด้วยในที่สุดก็ข้างนอกมาเท่าไหร่มีแต่ได้ส่วนที่ดีก็เป็นประโยชน์ยิ่งมีความสุขก็เป็นอันว่าวันเกิดนี้ก็มีความหมายที่ดีงามแล้วก็มาเป็นคติแก่ตัวเราโดยเฉพาะท่านเจ้าของวันเกิดที่จะได้ประโยชน์มากมายหลายประการตอนนี้อัตภาพก็ขออนุโมทนาคุณหมอแล้วก็คุณองค์ยาวหนูวาริสาเจ้าของวันเกิดในระยะนี้และโยมญาติมิตรทุกท่านที่จะเดินทางเข้าไปในปีใหม่2545ร่วมกันทุกท่านเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านมีพลังกายพลังใจพลังปัญญาพลังความสามัคคีที่เข้มแข็งพร้อมที่จะเดินก้าวหน้าไปได้ประสบความสำเร็จและความสุขยิ่งขึ้นไปให้ปีใหม่นี้เป็นมงคลที่แท้จริงมงคลสมกับความหมายที่ว่าสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขความเจริญก็ขอให้ปีใหม่ที่เป็นมงคลนั้นนำความสุขความเจริญมาให้กโยมญาติมิตรทุกท่านรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาได้เดชานุภาพคุณพระรัตนตรัยพร้อมทั้งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญตั้งแต่จิตใจที่ดีเกิดศรัทธาเกิดเมตตาไมตรีเป็นต้นนี้จงนำมาซึ่งความเกิดแห่งกุศลยิ่งขึ้นไปเช่นเกิดความสุขเกิดความเอิบอิ่มใจร่าเริงเบิกบานใจเป็นต้นไปขอทุกท่านจงพรั่งพร้อมด้วยจตุรพิทพรชัยมีความสำเร็จความสุขในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาให้สำเร็จประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปมีความงอกงามร่มเย็นเป็นสุขในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านตลอดการทุกเมื่อตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปเทอญโยมมีอะไรจะคุยบ้างล่ะแต่ตอนนี้ ก็เคยพูดเป็นครั้งคราวเพราะวาสนาเนี่ยคนไทยเข้าใจผิดเยอะเลยบอก
วาสนานี่ก็ลอยมาจากฟ้า คือใช้มาจนผิดเนี่ยเลยคลาดเคลื่อนนี่ความหมายเดิมของท่านนี่มันเป็นเรื่องที่เอามาใช้ปรับปรุงแก้ไขเรียกว่าแต่ว่าตามปกตินี่ท่านไม่ให้อยู่ด้วยความเคยชินเพราะฉะนั้นพระอรหันต์นี่จะละวาสนาแต่ว่าพระอรหันต์จะละวาสนาได้ไม่เท่ากันเพราะนั้นพระอรหันต์ก็จึงมีความแตกต่างมีพระอรหันต์ที่สามารถมากจะละได้หมดเลยพระพุทธเจ้านี่ละได้หมดไม่อยู่ด้วยวาสนาแล้วเอาท่านคนธรรมดานี่ก็ต้องพยายามฝึกหัดสร้างวาสนาเลยพรต้องฝึกละวาสนาที่ไม่ดีด้วยแล้วตรวจตราตัวเองด้วยถ้าแก้วาสนาได้แล้ววาสนาที่เราเข้าใจภาษาไทยก็จะดีด้วยเพราะวาสนาตัวนี้แหละที่มันคุมชีวิตเราเนี่ยเรามักจะไม่มองและชีวิตของเราก็เนี่ยตัวพื้นฐานเรื่องก่อนเนี่ยคนเราลืมว่าคนเรามีสองด้านพร้อมกันเนี่ยหนึ่งชีวิตสองบุคคลเป็นในเวลาเดียวกันสองอย่างถ้าเราไม่ลืมนะว่าเราเป็นชีวิตด้วยเนี่ยมันจะคอยบอกเราหลายอย่างเลยแล้วเราก็อย่างที่ว่าสมบูรณ์ปราโมทย์แล้วก็ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิอันที่สามปัสสัทธิตรงข้ามกับความเครียดไงเลยไม่เครียดปัสสัทธิความผ่อนคลายสบายและสุขแล้วก็สมาธิ5ตัวโยมท่องไว้เลยให้มีในใจจนกระทั่งมันเข้าคลองใจคือถ้าเรานั่งคิดถึงเรื่องไม่ดีบ่อยๆเนี่ยใจเราขุ่นมัวเศร้าหมองพอนั่งปุ๊บที่ไหนมันมาเลยมันชินคล้ายๆว่าสร้างร่องให้มันเดินแล้วเนี่ยมันก็มาจนกระทั่งว่าความทุกข์เนี่ยครองใจเราเลยท่านเรียกว่ามีทุกข์เป็นเจ้าเรือนภาษาโบราณเขาเรียกว่างั้นมีทุกข์เป็นเจ้าเรือนเราไม่ยอมให้ทุกข์เป็นเจ้าเรือนเราก็เอาสุขเป็นเจ้าเรือนใช่ไหมเลยบอกนั่งที่ไหนก็คิดแต่เรื่องดีสบายใจเลยปราโมทย์กับปิตินี่แตกต่างกันนะเลยพรต่างกันเยอะปราโมทย์นี่เป็นความร่าเริงเบิกบานปกติเรื่อยๆปิติคือเวลามีอะไรที่รู้สึกว่าได้ก้าวหน้าหรือสำเร็จขึ้นไปคล้ายๆว่าเหมือนกับคนทั่วไปมีปิติที่เรียกว่าจะได้อะไรก็จะปิตินั่นแหละได้ก้าวหน้าไปรู้สึกว่าก้าวหน้าไปก็จะเกิดปิตินั่นแหละร่าเริงเบิกบานเป็นประจำทำเรื่อยๆทำจนชินจนเป็นวาสนาเลยก็ทำให้ปราโมทย์ปิติปัสสัทธิเป็นวาสนาของเราเนี่ยก็จะชีวิตดีงามเลยพรเอาและขอโมทนาซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอประยุตโตวัดยาณเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่2มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐขึ้นมาเลยก็หาไม่แต่ประเสริฐได้ด้วยการฝึกบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษาปีพุทธศักราช 2539นี่วันนี้จะพูดก็คิดว่าให้สืบเนื่องจากครั้งก่อนได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการของพุทธศาสนา โดยเทียบเคียงกับสภาพภูมิหลังของสังคมที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นคืออินเดียนี่ก็เห็นว่าหลักการสำคัญของพุทธศาสนานั้นก็รวมอยู่ที่สิกขาคือการศึกษาอันนี้นั่นเป็นการพูดในแง่หนึ่งเมื่อพูดในแง่นั้นแล้วก็ควรจะพูดอีกแง่หนึ่งเข้ามาเป็นการย้ำ
ถึงเหตุผลที่พุทธศาสนาสอนเรื่องสิกขาหรือพูดให้เต็มว่าไตรสิกขานี้เป็นหลักการสำคัญนี่ก็มองในแง่ที่ผ่านมาก็คือหลักการนั้นเทียบกับศาสนาพราหมณ์ที่เขามีการนับถืออ้อนวอนเทพเจ้าทีนี้มาดูว่าหลักการนี้ที่จริงนั้นก็เป็นการสอนตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองเพราะฉะนั้นเหตุผลสำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรสิกขานี่ก็เป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมนี้ขึ้นมาก็สอนโดยถือเอาธรรมชาติของมนุษย์นี่เองเป็นพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์คืออย่างไรธรรมชาติของมนุษย์นั้นตามหลักพุทธศาสนาก็ว่าเป็นสัตว์ที่เรียกว่าต้องฝึกแล้วก็ฝึกได้คำว่าต้องฝึกหรือฝึกได้นี่ใช้คำบาลีว่าธรรมะทอทหารธรรมะทอทหารก็เขียนคล้ายๆกันกับธรรมะที่เรารู้กันทั่วไปว่าหลักธรรมคำสอนหรือว่าทอทหารมหาอากาศมอม้าสองตัวสระอะถ้าเป็นธรรมะที่เป็นหลักธรรมก็เพียงเปลี่ยนเป็นทอธงมหาอากาศมอม้าสองตัวสระอะธรรมะนั่นก็เป็นหลักการของธรรมชาตินี่ธรรมะทอทหารนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกอันนี้ก็เทียบกับสัตว์ทั้งหลายชนิดอื่นสัตว์ชนิดอื่นนั้นตามปกติโดยทั่วไปแล้วก็ถือเป็นสัตว์ที่ฝึกไม่ได้คือฝึกได้น้อยไม่ใช่หมายความฝึกไม่ได้เลยฝึกได้น้อยจนกระทั่งการฝึกนี้ไม่ค่อยมีความหมายสำหรับการดำรงชีวิตของเขาทีนี้เขาอยู่ได้ด้วยอะไรภาษาปัจจุบันถือว่าเขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยเกิดมาแล้วอาศัยสัญชาตญาณก็อยู่ได้เรียนรู้น้อยฝึกน้อยสัตว์ต่างๆเกิดมาออกจากท้องแม่เขานี่ชั่วประเดี๋ยวเดียวเขาก็เดินได้วิ่งได้ว่ายน้ำได้บางชนิดก็อาจจะต้อง2-3 วันแต่รวมแล้วก็คือว่าเรียนรู้น้อยฝึกน้อยทีนี้ส่วนมนุษย์นั้นไม่เหมือนสัตว์เหล่านั้นมนุษย์นี้เกิดมาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ยังไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ก็ต้องอาศัยพ่อแม่เลี้ยงดูซึ่งใช้เวลานานมากอาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเป็นและต้องเป็นเวลาหลายปีทีเดียวจนกระทั่งอาจจะ10 ปี20 ปีจึงจะสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองทีนี้ในระหว่างที่คนอื่นเลี้ยงดูนั้นน่ะเราจะต้องมองที่ตัวเขาว่าเขาทำอะไรระหว่างที่พ่อแม่เป็นต้นเลี้ยงดูนั้นตัวเขาเองก็คือฝึกตัวเรียนรู้ศึกษาเขาก็เรียนรู้ฝึกหัดตนเองพัฒนาตนเองในการที่จะดำเนินชีวิตเป็นอยู่ให้ได้การเรียนรู้นี้ก็แทบทุกอย่างแม้แต่ว่าการเป็นอยู่ประจำวันในเรื่องง่ายๆกินนอนนั่งยืนขับถ่ายสารพัดต้องฝึกหมดต้องเรียนรู้หมดไม่ได้มาด้วยตัวเองไม่ได้มาเองโดยธรรมชาติจนกระทั่งในราวปีหนึ่งก็มีการฝึกเดินฝึกพูดก็ต้องมีการฝึกกันทั้งนั้นเรียกว่าเรียนรู้นี่คือคำว่าการฝึกภาษาพระท่านใช้คำว่าธรรมะทอทหารมอม้าสระอะธรรมะแปลว่าการฝึกพอเป็นคนก็เลยซ้อนมออีกตัวหนึ่งเป็นธรรมะแปลว่าสัตว์ที่ต้องฝึกอันนี้คำว่าธรรมะฝึกเนี่ยก็เป็นศัพท์ที่ใช้แทนกันได้หรือใกล้เคียงมากกับคำว่าสิกขาก็แปลว่าเรียนรู้ฝึกเหมือนกัน
แล้วใช้กันได้กับคำว่าพัฒนาก็แปลว่าทำให้เจริญขึ้นมาเพราะนั้นเราจึงแปลกันว่าเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนามนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาอย่างที่ว่ามาเมื่อเขาฝึกฝนพัฒนาเขาก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้แต่ก็เป็นข้อพิเศษเมื่อเราเทียบกับสัตว์อื่นก็คือว่ามนุษย์นั้นไม่ได้การดำเนินชีวิตมาเปล่าๆแต่ว่าต้องลงทุนด้วยการฝึกฝนเรียนรู้ไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่ว่าการดำเนินชีวิตของเขานั้นได้มาส่วนใหญ่ด้วยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นสัตว์ชนิดอื่นนั้นพอเกิดมาก็เป็นอยู่ได้ง่ายๆเรียนรู้นิดหน่อยเท่านั้นเองสักเดี๋ยวก็ว่ายน้ำได้เดินได้รู้จักหากินช่วยตัวเองได้ถ้าในแง่ของธรรมชาติพื้นฐานอย่างนี้ก็เท่ากับมนุษย์นั้นสู้สัตว์ชนิดอื่นไม่ได้เพราะสัตว์ชนิดอื่นนั้นไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องพัฒนามันก็อยู่ได้โดยสัญชาตญาณส่วนมนุษย์นั้นต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัดพัฒนาจึงจะดำเนินชีวิตไปได้มีสัตว์บางชนิดที่ว่าฝึกได้โดยเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นแล้วก็ฝึกได้มากหน่อยเช่นช้างม้าลิงเป็นต้นหรือปลาโลมาอย่างนี้นะก็ฝึกได้มากหน่อยสามารถเรียนรู้ได้เยอะแต่ก็มีขีดจำกัดไปไม่ได้ไกลแล้วข้อสำคัญก็คือฝึกตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ความสามารถนั้นมาอยู่ที่มนุษย์ที่ไปฝึกให้สัตว์อีกทีหนึ่งก็ทำให้ช้างนี่สามารถลากจูงได้ไปรบทำสงครามได้ม้าก็เอามาใช้เป็นพาหนะลิงก็เอาไปเก็บมะพร้าวให้เจ้าของสวนเป็นต้นหรือไปเล่นละครลิงก็รวมแล้วมนุษย์เนี่ยฝึกให้เท่านั้นอันนั้นก็เป็นอันว่าสัตว์นี่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาได้น้อยแล้วถ้าได้มากหน่อยก็ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ถึงจะฝึกอย่างไรก็มีขอบเขตจำกัดไปไม่ได้ไกลก็จบกันแค่นั้นแหละจบแค่มนุษย์ใช้งานแล้วไปเล่นละครสัตว์ไม่ได้ดีไปกว่านั้นทีนี้มนุษย์นี่เสียเปรียบตอนที่ว่าถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ก็ไม่สามารถเป็นอยู่ได้ก็จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกแต่ว่าในการที่ต้องฝึกนี่ก็เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ด้วยตอนที่ว่าฝึกได้นี่แหละที่สำคัญมากก็คือว่าพอฝึกแล้วก็ประเสริฐเก่งสามารถยิ่งกับสัตว์ทั้งหลายทั่วไปสัตว์ทั้งหลายนั้นอยู่ได้โดยสัญชาตญาณแต่ว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละจนตลอดชาติจนกระทั่งตายไปก็ได้เกิดมาได้เท่าไหร่ก็ตายไปได้เท่านั้นนะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ด้วยสัญชาตญาณของเขาอย่างนั้นตลอดชีวิตโลกของสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอยู่ตามพื้นฐานเดิมส่วนมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เพราะความที่ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ก็เลยฝึกกันเรื่อยไปฝึกไม่รู้จักจบเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้จากบรรพบุรุษก็ได้ตัวเองเรียนรู้ฝึกตัวเองให้ทำอะไรต่างๆได้จนกระทั่งว่าเรียกได้ว่าแทบไม่มีขีดจำกัดนี่พอมนุษย์เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาไปก็สามารถที่จะมาประดิษฐ์สร้างสรรค์วัตถุต่างๆที่เป็นของเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจนกระทั่งเป็นเทคโนโลยีก็ทำให้โลกมนุษย์นั้นเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีการจัดสรรระบบสังคมความเป็นอยู่อะไรต่างๆขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมเป็นอารยธรรมก็เป็นโลกของมนุษย์ต่างหากกลายเป็นว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าโลกนี่ก็เลยต้องแยกไปว่าเป็นโลกตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติเรียกโลกธรรมชาติหรือเป็นโลกที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาโลกมนุษย์นี้มีความพิเศษแปลกไปจากโลกของธรรมชาติเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอันนี้มนุษย์นี่ก็ฝึกฝนพัฒนาได้อย่างที่ว่าในทางเรื่องของวัตถุก็ได้ในทางจิตใจก็มีคุณธรรมที่ประเสริฐจนกระทั่งว่าเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าดีงามยอดเลิศสูงสุดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญา
มนุษย์มีปัญญาที่พัฒนาได้จนกระทั่งสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้เราก็เลยตั้งเอาพระพุทธเจ้านี้เป็นแบบให้เห็นว่าบุคคลที่พัฒนาสูงสุดแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยตกลงว่ามนุษย์นี่มีความประเสริฐอยู่ที่ฝึกได้นั้นการที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นี่แหละเราจึงเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ใช่ประเสริฐลอยๆแต่ว่าประเสริฐที่ฝึกได้หรือว่าฝึกแล้วจึงประเสริฐก็พูดให้เต็มว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกหรือจะเติมต่อไปก็ได้ว่าถ้าไม่ฝึกก็ไม่ประเสริฐถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาแล้วก็จะด้อยยิ่งกว่าสัตว์ชนิดอื่นไม่มีสัตว์ชนิดใดที่แย่กว่ามนุษย์เพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นอาศัยสัญชาตญาณอยู่ได้แต่มนุษย์นี่เพียงสัญชาตญาณก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นมนุษย์แย่กว่าสัตว์อื่นแต่ว่าเพราะเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ก็เลยกลายไปว่าเมื่อฝึกแล้วก็ประเสริฐอย่างยิ่งประเสริฐจนกระทั่งพระพุทธเจ้าให้กำลังใจมนุษย์ไว้ว่ามนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วนั้นประเสริฐแม้กว่าเทวดาและพระพรหมแม้แต่เทวดาและพระพรหมก็หันมาเคารพบูชาเพราะมนุษย์ที่ฝึกตนแล้วเราถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พัฒนาฝึกตนสูงสุดแล้วก็จึงใช้พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับแล้วก็ว่าเทวดาและพรหมก็มาน้อมนมัสการพระพุทธเจ้าจะมีคาถาแสดงความประเสริฐของมนุษย์นี้ในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกนี้เยอะอย่างคาถาหนึ่งในธรรมบทก็บอกว่าวรมัสสตราทันตาอาชานียาจะสินทวากุญชราจะมหานาคาอัตทันโตตโตวรังบอกว่าอะไรพวกอัสดรช้างม้านะทั้งช้างทั่วไปและช้างหลวงต่างๆเนี่ยฝึกแล้วประเสริฐเนี่ยหมายว่านี่ขนาดที่สัตว์ชนิดที่ฝึกได้นะก็ฝึกแล้วก็นับว่าประเสริฐดีใช้งานใช้การอะไรได้มีความสามารถมากแต่ท่านบอกว่าอัตทันโตตโตวรังคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นเพราะนั้นก็มาจบที่มนุษย์ว่ามนุษย์นี่แหละฝึกได้มากและประเสริฐที่สุดจริงๆจนกระทั่งถึงคาถาอย่างคำว่ามนุสสภูตังสัมพุทธังอัตทันตังสมาหิตังเทวาปินมัสสันติว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ทั้งที่เป็นมนุษย์นี่แหละฝึกพระองค์ดีแล้วมีพระฤทัยอบรมถึงที่แล้วแม้เทพทั้งหลายก็น้อมนมัสการเนี่ยก็เป็นคาถาที่แสดงธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแล้วก็ให้กำลังใจแก่มนุษย์ด้วยว่าเรานี่สามารถฝึกตนให้ดีให้ประเสริฐได้อันนั้นก็หลักพระพุทธศาสนาก็จึงถือว่ามนุษย์นั้นต้องฝึกนี่เราจะมีชีวิตที่ดีงามก็ต้องฝึกฝนพัฒนาเพราะว่าธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ฝึกฝนพัฒนาเราก็แย่เราก็ด้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่นแต่ถ้าเราฝึกฝนพัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นจนกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเมื่อมนุษย์ได้มองเห็นธรรมชาติของตนเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้ตั้งอกตั้งใจนำเอาหลักการเราธรรมชาตินี้มาใช้ประโยชน์ในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีงามประเสริฐขึ้นไม่ฉะนั้นแล้วก็จะฝึกหรือเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวเท่าที่พอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างที่กล่าวแล้วว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ได้มาเปล่าๆแต่ต้องลงทุนด้วยการเรียนรู้และฝึกฝนฉะนั้นเราก็ฝึกฝนในการเดินในการกินในการพูดเป็นต้นพอเราพูดได้เดินได้เป็นอยู่ประจำวันได้เราไม่สำนึกตระหนักในธรรมชาติของเราที่ว่าถ้าฝึกแล้วจะดีงามประเสริฐเราเอาพออยู่ได้แล้วเราก็เลยหยุดเราก็หยุดฝึกหยุดเรียนรู้แค่ว่าพูดได้กินได้เดินได้อยู่ได้เพราะนั้นศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ก็เลยไม่ได้ผลไม่สำฤทธิ์ผลไม่ออกผลมาให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรก็เอาแค่อยู่ได้พูดได้เป็นต้นนี่ถ้าเราฝึกต่อไปก็จะสามารถมีความประณีตของพฤติกรรมต่างๆในการเคลื่อนไหวในการเป็นอยู่
ในการพูดเป็นต้นเนี่ยก็ประณีตยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ผลมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นถ้าเราไม่ฝึกฝนต่อเราก็ได้แค่เดินได้พูดได้แต่พอเราฝึกแล้วเดินเป็นพูดเป็นต้นนะก็ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นอย่างเรามีวัฒนธรรมเป็นต้นมีมาเรื่องของมารยาทอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการฝึกให้มีพฤติกรรมที่ประณีตยิ่งขึ้นนอกจากพฤติกรรมประณีตยิ่งขึ้นแล้วจิตใจก็ประณีตยิ่งขึ้นมีคุณธรรมมากขึ้นเป็นต้นแต่ที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่กล่าวแล้วก็คือปัญญาก็จะมีความเฉียบคมมีความลึกซึ้งมีความกว้างขวางมีความละเอียดละออยิ่งขึ้นจนกระทั่งว่าอย่างรู้ถึงสัจธรรมความจริงของสิ่งต่างๆสามารถเชื่อมโยงเหตุปัจจัยต่างๆสามารถคิดการแก้ปัญหาสามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้จึงได้เกิดเป็นอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์นั้นถ้าเราไม่หยุดเสียมนุษย์ก็จะใช้ความสามารถตามธรรมชาติคือการฝึกตนได้เนี่ยทำให้ตนเองกลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเมื่อเรารู้ตระหนักในธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็เลยพยายามฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอเราก็พูดได้ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่มีมาได้อยู่ได้ก็อยู่มาได้ในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีงามเราก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาเรื่อยไปก็สรุปว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่เป็นชีวิตที่ดีงามได้ก็ได้การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาที่เรียกว่าการศึกษาหรือจะใช้ศัพท์พื้นฐานว่าธรรมะก็ได้นี้เมื่อเราฝึกหัดพัฒนาไปก็เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐพระพุทธศาสนาก็เอาหลักการนี้มาใช้ก็ให้มนุษย์นี้ฝึกหัดพัฒนาตนเองเรียนรู้อยู่เสมอก็ใช้หลักที่เรียกว่าสิกขาแล้วก็พัฒนา3ด้านทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาฝึกหัดเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาในด้านพฤติกรรมก็เรียกว่าศีลฝึกฝนพัฒนาในด้านจิตใจก็เรียกว่าสมาธิแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาในด้านปัญญาก็ยังคงชื่อเดิมว่าปัญญานี้เมื่อฝึกหัดพัฒนาไปมนุษย์ประเสริฐยิ่งขึ้นก็จะเปลี่ยนจากมนุษย์ที่เรียกว่าปุถุชนไปเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นที่มีการศึกษาหรือกำลังศึกษาก็เรียกว่าเสขะหรือเสกขะก็คือคำว่าสิกขานั่นเองมาเรียกคนสิกขาเป็นนามแสดงถึงสภาวะคือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาอันนี้พอมาเป็นคนก็เปลี่ยนอิเป็นเอสิกขาก็เป็นเสกขาแล้วทำอาเป็นอาก็เป็นเสกขะนี่คือคนที่กำลังศึกษาหรือมีการศึกษามีคำแยกผู้มีการศึกษานี่เป็นระดับต่างๆขั้นต้นเรียกว่าเป็นโสดาบันแล้วก็สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าสกทาคามีและสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าอนาคามี3ระดับนี้เรียกว่าเป็นเสกขะหรือจะพูดให้สั้นเขาอีกตัดกอไปเหลือเสขะเสขะหรือเสกขะแปลว่าผู้ยังศึกษาหรือกำลังศึกษาหรือเรียกว่ามีการศึกษาก็ได้บางครั้งก็ยอมลดหย่อนให้เรียกเอาปุถุชนที่เป็นชั้นดีปุถุชนชั้นดีท่านมีศัพท์เรียกว่ากัลยาณปุถุชนปุถุชนชั้นดีก็ยอมให้เป็นเสขะหรือเสกขะได้แปลว่าผู้มีการศึกษาหรือกำลังศึกษาแต่ว่าคนทั่วไปก็เรียกว่าปุถุชนเฉยๆปุถุชนนี่แปลว่าคนที่ยังหนาอยู่หนาหมายความว่ายังมีกิเลสมากถ้าเป็นคนที่เป็นปุถุชนกิเลสหนามากก็มืดบอดเลยท่านเรียกว่าอันธพาลปุถุชนนั้นปุถุชนชั้นหยาบเรียกว่าอันธพาลปุถุชนแปลว่าปุถุชนผู้อันทะแปลว่าบอดแล้วก็ภาละก็แปลว่าเขลาเป็นอันธพาลไปทีนี้พอดีขึ้นมาก็เป็นกัลยาณปุถุชนนี่จัดเข้าในระดับของคนที่มีการศึกษาแต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่แล้วก็ไปเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนี่ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในระดับยังต้องศึกษาทีนี้พอศึกษาจบไม่ต้องศึกษาอีกต่อไป
ก็เป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขะหรืออาเสขะก็มีบุคคลระดับเดียวที่ไม่ต้องศึกษาถือว่าจบการศึกษาเรียกว่าอาเสขะคือพระอรหันต์รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันทีนี้ใครยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็เลยต้องศึกษาเรื่อยไปนั้นอย่างพระที่บวชมานี่ก็เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเองอันนี้ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องศึกษาแม้แต่บวชมา50-60 ปีจนกระทั่งว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นมหาเถระพรรษาอาจจะอยู่ถึงอายุ90ก็อาจจะพรรษาก็แถว70ก็ยังต้องศึกษาอยู่นั่นแหละไม่รู้จบเป็นเรื่องของชีวิตของเราบอกแล้วว่าชีวิตที่ดีงามคือชีวิตแห่งการศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาต้องเรียนรู้เรื่อยไปถ้าใครไม่ศึกษาบวชเป็นพระเข้ามาอายุ70-80 ปีแล้วถือว่าตัวบวชนานไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตัวเองต่อไปก็ถือว่าตกอยู่ในความประมาทก็ผิดธรรมะผิดธรรมชาติของตัวเองแล้วนั่นศึกษาก็ไม่รู้จบเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิตเพิ่งมาระยะหลังเนี่ยมานิยมว่าให้คนต้องมีการศึกษาตลอดชีวิตพุทธศาสนาสอนมาตั้งนานแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้นเองเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องศึกษากันไปจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้เราก็มาบอกว่าสังคมก็ให้เป็นสังคมแห่งการศึกษาหรือเรียนรู้พระพุทธศาสนาก็สอนมาตั้งนานแล้วว่าคนทุกคนนี่จะต้องศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนานั้นสังคมมนุษย์ก็เป็นสังคมของคนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาทั้งนั้นเวลาศึกษาพัฒนาอย่างนี้มาเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านจึงถือว่าเป็นอริยชนที่แท้จริงความเป็นอริยะหรืออริยะเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐนั้นอยู่ที่การที่ได้ศึกษาเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็เปลี่ยนใหม่จากแนวคิดของพวกอารยันที่เคยพูดไปแล้วว่าพวกอารยันหรือภาษาบาลีเรียกว่าอริยกะถือตัวเองว่าเป็นพวกที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกซิวิไลซ์และโดยเป็นเผ่าพันธุ์ของเขาแล้วก็มากำหนดโดยวรรณะว่าวรรณะชั้นสูงคือวรรณะแพทย์พ่อค้านักธุรกิจขึ้นไปแล้วก็พราหมณ์แล้วก็กษัตริย์เนี่ยเป็นอริยชนถ้าเป็นพวกสูตรพวกยันทานก็ไม่มีทางเป็นอริยชนได้คือความเป็นอริยชนนั้นกำหนดโดยชาติกำเนิดนี่พระพุทธศาสนาเกิดมาก็ถือว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่าสิกขานี้เพราะฉะนั้นผู้ใดได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนดีขึ้นแล้วก็เป็นผู้ประเสริฐก็เป็นอริยชนพุทธศาสนาก็บอกความเป็นอริยชนนั้นมาอยู่ที่นี่แหละโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นี่แหละเป็นอริยชนเราเรียกว่าเป็นอริยบุคคลเป็นภาษาบาลีภาษาอังกฤษก็เป็นอริยะถ้าเทียบกันกับศาสนาพราหมณ์สังคมอินเดียสมัยนั้นที่ว่าแบ่งคนเป็น4วรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรถือว่า3วรรณะชั้นสูงเป็นอริยชนเป็นอริยะแต่ในทางพุทธศาสนาบอกว่าความเป็นอริยชนไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดอยู่ที่การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาซึ่งทำให้คนเรารู้จักทำกรรมที่ดีงามเป็นกุศลก็เลยจัดว่าคนที่จะเป็นอริยชนจะมาจากชนชั้นวรรณะไหนกำเนิดยังไงก็ได้ขอให้พัฒนาตนขึ้นมาแล้วเราก็แบ่งระดับโดยถือเอาการพัฒนาหรือการศึกษานี้เป็นมาตรฐานในการวัดก็จัดว่าบุคคลที่ได้พัฒนามาจนกระทั่งมีคุณธรรมความดีมีสติปัญญามีพฤติกรรมในระดับ1เรียกว่าโสดาบันสูงขึ้นไปเรียกว่าสกทาคามีสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าอนาคามีและสุดท้ายเรียกว่าอรหันต์นี่แหละคนที่เป็นอย่างเงี้ยจะเป็นใครก็ได้ก็จะเป็นอริยชนเป็นอริยบุคคลที่แท้จริงฉะนั้นศัพท์เก่าๆของศาสนาพราหมณ์เราก็มาใช้ในความหมายใหม่แม้แต่คำว่าพราหมณ์เองที่เขาบอกว่าเป็นผู้ประเสริฐพระพุทธศาสนาก็มาใช้เรียกพระอรหันต์ว่าเป็นพราหมณ์เป็นเพราะพราหมณ์ของเขาเป็นผู้ลอยบาปแล้วแต่เขาไปลอยบาปในแม่น้ำคงคาพราหมณ์นี่เขาเวลาเขาจะลอยบาปเขาไปลงในแม่น้ำคงคาแล้วก็
แม่น้ำคงคาก็พาบาปไปหมด ล้างบาปเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าถ้าแม่น้ำคงคามันล้างบาปได้นี่ไอ้เต่าปลาปูหอยที่อยู่ในแม่น้ำคงคามันก็หมดบาปก่อนพวกพราหมณ์สิว่างั้นนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าน้ำมันพาบาปไปไม่ได้หรอกนะถ้ามันพาบาปไปได้มันก็พาบุญไปด้วยว่างั้นนะเอางั้นก็เลยพระองค์บอกว่าเนี่ยการลอยบาปมันอยู่ที่นี่แหละการฝึกฝนพัฒนาตนนะเมื่อเราพัฒนาตนดีขึ้นมาแล้วเราก็เป็นผู้หมดบาปเป็นผู้หมดบาปลอยทั้งบุญทั้งบาปเลยพระพุทธเจ้าเอางั้นพราหมณ์ก็ตั้งใจจะลอยแต่บาปทีนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องหมดไม่ต้องไปลอยเฉพาะบาปลอยให้หมดลอยทั้งบาปทั้งบุญเลยนะอันนั้นก็เป็นพระอรหันต์นี่พ้นจากทั้งบุญทั้งบาปพ้นหมดเลยนะสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงนะก็เราก็เลยบอกว่าพราหมณ์ที่แท้เนี่ยคือพระอรหันต์เป็นใครก็ได้จะอยู่ในวรรณะไหนก็ได้ขอให้ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนพัฒนาตนแล้วก็เป็นพราหมณ์และเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงด้วยวันนี้ก็คิดว่าคงจะพูดกันเท่านี้ก่อนนะให้เห็นว่าหลักการของพุทธศาสนาเรื่องไตรสิกขานี้ก็เป็นการสอนที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของธรรมชาติคือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้นี่ก็ถ้ามนุษย์มาตระหนักสำนึกในธรรมชาติของตนอันนี้แล้วก็จะได้ปฏิบัติตนให้เป็นไปตามธรรมชาติของตนเองใช้ความจริงตามธรรมชาตินี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็กลับทำให้ชีวิตของตนได้ดีงามประเสริฐอย่างที่กล่าวมาวันนี้ก็ขอพูดยุติกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่3บทบาทของพ่อแม่แน่แท้ช่วยให้ลูกศึกษาช่วงที่1บรรยายเมื่อวันที่10ธันวาคมพุทธศักราช2543กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมปิฎกที่เคารพอย่างสูงในนามของมูลนิธิกระผมค่อยขอกราบเรียนความเป็นมาว่าสืบเนื่องจากที่มูลนิธิการศึกษาเพื่อสันติภาพพระธรรมปิฎกปอ.ประยุตโตซึ่งได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538ได้จัดกิจกรรมประชุมสัมมนาทางวิชาการเป็นประจำทุกปีปีนี้มูลนิธิได้จัดประชุมสัมมนาทางวิชาการเรื่องการศึกษาเพื่อสันติภาพวิถีชาวพุทธที่ควรจะเป็นในสังคมไทยปัจจุบันในวันที่ 20-21 ธันวาคม 2543 ณ สถาบันราชภัฏสวนสุนันทาในการดำเนินงานดังกล่าวนี้คณะกรรมการดำเนินงานใคร่ขออนุญาตอาราธนาท่านเจ้าคุณอาจารย์แสดงทัศนะเรื่องวิถีชาวพุทธที่ควรจะเป็นในสังคมไทยปัจจุบันและขออนุญาตถ่ายทำวิดีโอเพื่อจะได้นำไปฉายให้ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาชมในวันเปิดการประชุมสัมมนาณสถาบันราชภัฏสวนสุนันทาและในส่วนภูมิภาคอีก3แห่งคือสถาบันราชภัฏนครสวรรค์สถาบันราชภัฏอุดรธานีและสถาบันราชภัฏรำไพพรรณีในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอกราบเรียนถามทัศนะของท่านเจ้าคุณอาจารย์โดยขอขยายความจากหัวข้อเรื่องที่ได้ตั้งไว้ดังต่อไปนี้คือในระดับของครอบครัวสังคมก็คาดหวังว่าพ่อแม่จะต้องเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นลูกที่ดี
ในวงการศึกษาไทยมักจะได้ยินคำพูดอยู่เสมอถึงเป้าหมายของการอบรมสั่งสอนนักเรียนนักศึกษาว่าต้องการให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรมหรือต้องการคนเก่งและคนดีสำหรับประชาชนทั่วไปก็มักจะพูดถึงการเป็นพลเมืองที่ดีหรือเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมศาสนานับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งที่จะทำให้บรรลุถึงเป้าหมายดังกล่าวได้จึงใคร่ขออนุญาตกราบเรียนถามทัศนะของพระคุณเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสถาบันครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะครูอาจารย์และสถาบันศาสนาโดยเฉพาะพระสงฆ์สมควรจะมีบทบาทอย่างไรในการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้การศึกษาแก่เด็กเยาวชนและประชาชนคนไทยให้มีความรู้ความเข้าใจเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงจนเป็นวิถีชีวิตชาวพุทธศาสนิกชนที่ดีหรือเป็นวิถีชาวพุทธที่ควรจะเป็นในสังคมไทยปัจจุบันสืบต่อไปครับขอบคุณครับขอเจริญพรท่านรองประธานกรรมการในนามของมูลนิธิการศึกษาเพื่อสันติภาพพร้อมด้วยท่านอาจารย์กรรมการทุกท่านและนักศึกษาทุกคนที่ได้มาฟังในโอกาสนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาที่ทางมูลนิธิได้มีความตั้งใจดีที่จะจัดประชุมขึ้นโดยเฉพาะก็มีความมุ่งหมายเพื่อประโยชน์แก่สังคมแก่ชีวิตของคนไทยทุกๆคนซึ่งก็หมายถึงในฐานะส่วนร่วมของประชาชาวโลกก็เท่ากับว่าในที่สุดก็เพื่อประโยชน์แก่โลกนี้ทั้งหมดท่านได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องวิถีชาวพุทธหรือจะเรียกว่าวิถีชีวิตชาวพุทธก็ได้ซึ่งถ้าจะใช้คำพูดอีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆกับคำว่าวัฒนธรรมเพราะเรามักจะให้ความหมายคำว่าวัฒนธรรมว่าวิถีชีวิตแต่ว่าคำถามของท่านก็โยงไปหาการศึกษาซึ่งก็ตรงกับแนวคิดในพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมสอนไว้อย่างนั้นในทางพุทธศาสนานั้นก็ถือว่าชีวิตคือการศึกษาการศึกษาก็ทำให้เกิดชีวิตที่ดีทำไมจึงว่าชีวิตคือการศึกษาชีวิตคือการที่เราเป็นอยู่เราเคลื่อนไหวเรามีชีวิตอยู่ทุกวันที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็ต้องพบประสบการณ์ใหม่ๆเราต้องพบสถานการณ์ใหม่ๆเราต้องคิดต้องหาทางที่จะปฏิบัติต่อสิ่งที่เราเข้าไปพบเห็นเกี่ยวข้องนั้นให้ถูกต้องการที่พยายามจะปฏิบัติต่อสิ่งที่พบเห็นเป็นต้นจัดการกับปัญหาสถานการณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในแต่ละขณะให้ถูกต้องเนี่ยก็คือการศึกษาดังนั้นคนจะมีชีวิตอยู่ดีได้เนี่ยต้องมีการศึกษาตลอดเวลานั้นชีวิตก็เป็นอันเดียวกับการศึกษาถ้าชีวิตใดไม่มีการศึกษาก็เป็นชีวิตที่จะดีไม่ได้คือมันไม่เจริญก้าวหน้าท่านเรียกว่าเป็นพาลพาลเนี่ยทางพระแปลว่าเป็นอยู่สักว่าลมหายใจนี่ความหมายของคำว่าพาลคือได้แค่หายใจเข้าออกถ้าชีวิตจะเป็นอยู่ดีก็แน่นอนว่าเราก็ต้องคิดหาทางแก้ไขปัญหาสถานการณ์ประสบการณ์ที่เราพบเราต้องเรียนรู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นอะไรเราจะจัดการต่อมันอย่างไรเนี่ยเรามีการศึกษาตลอดเวลาเพราะนั้นในทางพระนี่ถือว่าชีวิตก็คือการศึกษาแต่ต้องวงเล็บว่าหมายถึงชีวิตที่ดีนะถ้าเป็นชีวิตที่ไม่ดีก็เป็นชีวิตว่างเปล่าเป็นชีวิตผ่านก็ไม่มีการศึกษาคือพบประสบการณ์อะไรก็ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้หาทางคิดแก้ปัญหาหรือจัดการกับสิ่งนั้นให้ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีเนี่ยเราก็ต้องศึกษาตลอดเวลาเดี๋ยวนี้เขามีคำว่า lifelong education หรือ lifelong learning การเรียนตลอดชีวิตหรือการศึกษาตลอดชีวิตฝรั่งมาได้ฟังทัศนะของพุทธศาสนาเขาเลยไปได้ความคิดใหม่มีท่านที่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ที่ประชุมของนานาชาติฟังแล้วท่านก็เอากลับมาเล่าอีกทีหนึ่งคือได้พูดถึงเรื่องการศึกษาในพุทธศาสนาเนี่ยนะมันเป็นชีวิตอย่างนี้แหละฝรั่งเขาก็เลยบอกว่าอ๋อของเขานี่เป็น lifelong learning เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตแต่ของพุทธศาสนานี่เป็น learning life เลยนะเป็นชีวิตที่เรียนรู้นะหรือเป็นชีวิตแห่งการเรียนรู้ก็ได้นะตอนนี้เท่ากับว่ามีแนวคิดสองแบบถ้าเป็นแบบฝรั่งแม้จะเป็น lifelong education เป็น lifelong learning มันเหมือนกับแยกชีวิตกับการเรียนรู้หรือการศึกษาออกเป็นสองอย่างนะแล้วก็เอามาควบคู่ไปด้วยกันนะว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตก็เรียนรู้ไปศึกษาไปแต่ในพุทธศาสนานี่ชีวิตนี่เป็นตัวการศึกษาเป็นการเรียนรู้ไปเลยนะฉะนั้นก็ให้เข้าใจว่าแนวคิดเนี่ยไม่เหมือนกันทีเดียวนะแล้วฝรั่งเนี่ยเขาจับได้ไวเขาฟังเราไปแล้วเขาไปสรุปว่าอ๋อตอนนี้มีแนวคิดที่ต่างกันนิดหน่อยนะแต่ฝรั่งเนี่ยหันมาแล้วแหละในแง่ของ lifelong education หรือ lifelong learning นี่ในเมื่อชีวิตที่ดีเป็นชีวิตแห่งการศึกษาหรือเป็นการศึกษาเรียนรู้ตลอดเวลาก็เข้ากับธรรมชาติของมนุษย์ทางพุทธศาสนาเนี่ยถือว่ามนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกคำว่าฝึกนั้นก็คือศึกษานั่นเองภาษาพระก็คือศิกขาหรือศึกษาแปลเป็นภาษาไทยก็ฝึกโบราณเราก็ใช้คำว่าฝึกศึกษาหรือพัฒนาทำให้ดีขึ้นเจริญงอกงามขึ้นนี่สัตว์ที่เรียกว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์พิเศษตรงที่ว่าฝึกได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้สัตว์ชนิดอื่นนี่เรียนรู้ได้บ้างแต่จำกัดฝึกได้นิดหน่อยฝึกได้จำกัดด้วยแล้วแถมจะฝึกให้ดีสักหน่อยก็ต้องให้มนุษย์ฝึกตัวเองไม่ได้เหมือนอย่างช้างม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเรียนรู้ได้มากหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นแกก็เรียนรู้ด้วยตัวเองได้จำกัดอย่างยิ่งโดยปกติก็อยู่แค่สัญชาตญาณแล้วก็ตลอดชีวิตก็อยู่แค่นั้นเขาเรียกว่าเกิดมาอย่างไรก็ตายไปอย่างนั้นเกิดมาอย่างช้างก็ตายไปอย่างช้างเกิดมาอย่างม้าก็ตายไปอย่างม้าอันนี้มาอยู่กับคนก็ช่วยฝึกให้ช้างก็เอาไปลากซุงได้ม้าก็เอามารบทับจับศึกได้ลิงก็เอาไปขึ้นต้นมะพร้าวได้กลายเป็นว่าฝึกไว้รับใช้มนุษย์แล้วต้องให้มนุษย์ฝึกให้ก็ได้แค่นั้นเองต่างจากมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดถ้าหากว่ามีความเพียรที่จะฝึกตนแล้วฝึกไปเถิดฝึกไปจนกระทั่งเป็นมนุษย์อัจฉริยะจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างไอน์สไตน์เป็นมหาบุรุษอะไรต่ออะไรของโลกจนกระทั่งเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ฉะนั้นมนุษย์นี่เกิดมาอย่างหนึ่งนี่ตายไปอีกอย่างหนึ่งนอกจากนั้นมนุษย์นี่ยังสามารถสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาซ้อนขึ้นในโลกของธรรมชาติโลกธรรมชาติเนี่ยเราเห็นอยู่ต้นไม้ภูเขาแม่น้ำท้องฟ้าแต่ว่ามนุษย์นี่เกิดมาแล้วฝึกตัวเองศึกษามีความคิดพัฒนาทำการต่างๆมีการประดิษฐ์สร้างสรรค์มีเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าทำให้เกิดโลกขึ้นมาต่างหากเรียกว่าโลกมนุษย์ซ้อนอยู่ในโลกธรรมชาติเนี่ยเพราะนั้นมนุษย์บางคนนี้เกิดมาแล้วดำเนินชีวิตเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับโลกธรรมชาติเพราะอยู่ในโลกของมนุษย์นี่ก็ในแง่หนึ่งก็แสดงถึงความพิเศษความสามารถของมนุษย์แต่พร้อมกันนั้น
มันก็เป็นจุดอันตรายด้วยถ้าหากว่ามนุษย์เนี่ยแปลกแยกออกจากโลกของธรรมชาติมาอยู่ในโลกของตัวเองเข้าไม่ถึงโลกกับธรรมชาติเชื่อมประสานโลกของมนุษย์กับโลกธรรมชาติไม่ได้ก็จะยุ่งอย่างเวลาเนี้ยมนุษย์ฉลาดในแง่หนึ่งแต่ฉลาดน้อยไปคือไม่รอบคอบสร้างโลกของตัวเองแล้วก็ปลีกตัวแปลกแยกจากโลกของธรรมชาติมาอยู่ต่างหากแล้วกลับไปเบียดเบียนทำลายโลกของธรรมชาติที่รองรับโลกของตัวเองอยู่โลกธรรมชาติในรองรับโลกมนุษย์อยู่นะโลกมนุษย์ไม่ได้อยู่ลำพังโดดเดี่ยวโลกมนุษย์จะอยู่โดยอิสระของมันไม่ได้ต้องอาศัยโลกธรรมชาตินี่เรามาสร้างโลกมนุษย์ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วเรากลับไปทำลายโลกธรรมชาติที่ซ้อนรองรับเราอยู่นั้นมันก็เลยเกิดปัญหาเป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนเป็นต้นอย่างที่เราพบกันอยู่นี่ก็เป็นเรื่องของมนุษย์เท่านั้นที่มีความสามารถพิเศษแต่ว่าเราจะจัดการกับความสามารถของเราอย่างไรอันนี้เราก็ต้องมาดูก็ตกลงว่าในที่นี้ต้องการให้เห็นว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยที่เป็นสัตว์พิเศษเนี่ยมันอยู่ดีได้ด้วยการศึกษาคือการฝึกการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นคนเราก็เลยสำคัญว่าจะต้องรู้ธรรมชาติของตัวเองเนี่ยถ้าคนไหนรู้ธรรมชาติของเราเองว่าอ๋อมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้จะต้องฝึกถ้าไม่ฝึกแล้วแย่ที่สุดมนุษย์เราไม่ฝึกไม่ศึกษาไม่เรียนรู้สิแย่กว่าสัตว์ชนิดอื่นเลยสู้ช้างสู้ม้าสู้วัวไม่ได้เนี่ยเพราะว่าสัตว์อื่นมันอาศัยสัญชาตญาณมันทำได้มันอยู่ได้แต่มนุษย์นี่ไม่เรียนรู้นี่อยู่ไม่รอดเนี่ยพอเรียนรู้นี่ก็ต้องอาศัยพ่อแม่เป็นต้นสอนกันนานด้วยสัตว์นี่มันบางทีเกิดมาวันเดียวมันเดินได้แล้วอย่างโคเนี่ยออกมาเดียวแล้วเดินแล้วแต่มนุษย์นี่ต้องฝึกทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่างนั่งนอนกินขับถ่ายเดินพูดต้องมีผู้ที่ฝึกศึกษาสอนให้เรียนรู้กันเป็น10 ปีกว่าจะอยู่รอดแต่ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยเมื่อรู้ธรรมชาติตัวเองว่าเรานี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้เรียนรู้ได้จะต้องฝึกศึกษาถ้าเราฝึกศึกษาเราก็เจริญก้าวหน้าเลยไปเราก็ไม่พอใจแค่เรียนรู้พออยู่รอดเราต้องเรียนรู้ให้อยู่ดีนะให้เป็นสัตว์ประเสริฐในทางพุทธศาสนาก็เน้นเรื่องความสำคัญของการฝึกการศึกษาว่ามนุษย์อย่างที่ว่าแล้วเป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่ใครจะมาพูดว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ถูกหลักพุทธศาสนาไม่ได้ยอมรับว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐต้องพูดให้เต็มว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึกถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่ให้ลองไปคิดดูให้ดีที่ฝึกนี่คือการศึกษานั้นในพุทธศาสนานี่ท่านเน้นไว้อย่างเอายกบาลีก็ได้เช่นทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์ผู้ที่ฝึกแล้วประเสริฐสุดท่านไม่จะยอมรับว่าอยู่ๆมนุษย์จะประเสริฐขึ้นมาใครจะไปพูดพุทธศาสนาไม่ยอมรับด้วยนะต้องฝึกต้องศึกษาจึงจะประเสริฐเอาและเรามีเงื่อนไขนี้ก็รวมความก็คือว่าเราจะมีชีวิตที่ดีเนี่ยต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการศึกษาพัฒนาเรื่อยไปนี่การศึกษาของมนุษย์เนี่ยมันก็อาศัยอะไรอาศัยท่านเรียกว่าปัจจัยนี่มีภายในกับภายนอกคนเราจะเรียนรู้จะฝึกตนได้เนี่ยเรามีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเราก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์นะเราก็เริ่มด้วยว่าเรารู้ธรรมชาติของเราแล้วจะประเสริฐได้ในการฝึกเราก็มีจิตสำนึกในการศึกษาถ้าคนใดสร้างจิตสำนึกนี้ขึ้นมาได้คนนั้นเนี่ยมีหวังที่จะเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะเพราะว่าเขาจะมีจิตสำนึกตัวนี้คอยเตือนใจตลอดเวลาพบประสบการณ์สถานการณ์อะไรเนี่ยมองไปการเรียนรู้หมดพอมีการเรียนรู้มองไปการเรียนรู้เราก็ได้ตลอดเวลาอันนี้ก็ต้องเอาธรรมชาติของตัวเองเนี่ยมาใช้ให้ได้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของตนเองทีนี้ในการที่จะศึกษานอกจากมีจิตสำนึกในการศึกษาหรือฝึกตนแล้วก็จะต้องอาศัยปัจจัยภายในภายนอกทีนี้คนเราเกิดมาตอนแรกเนี่ยเราก็อยู่กับพ่อแม่อยู่ในครอบครัวก่อนคนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือพ่อแม่จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญในเมื่อการศึกษามันเป็นชีวิตของเราเพราะฉะนั้นชีวิตเราเริ่มต้นเกิดมามันก็ต้องเริ่มศึกษาชีวิตเกิดมามันก็ต้องพยายามอยู่ให้รอดก็ต้องเรียนรู้ต้องใช้ตาดูหูฟัง
เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เนี่ยอยู่ไม่ได้พอเกิดออกมาพบเห็นประสบการณ์สิ่งรอบตัวไม่รู้คืออะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามันจะเป็นคุณหรือเป็นโทษกับตัวเองไม่รู้จะปฏิบัติต่อมันอย่างไรตอนนี้ติดขัดอึดอัดขัดข้องแล้วท่านเรียกว่าไม่มีความรู้เกิดมาไม่มีความรู้หรือมีความไม่รู้นะคนเราเกิดมามีเหมือนกันคือมีความไม่รู้นะถ้ามีความไม่รู้เจออะไรไม่รู้จะทำไงก็อึดอัดขัดข้องเพราะฉะนั้นท่านเรียกว่าความไม่รู้นำมาซึ่งปัญหาอันนี้ความไม่รู้นี่เรียกว่าอวิชชาปัญหาเรียกว่าความทุกข์เพราะฉะนั้นอวิชชาเป็นที่มาของความทุกข์หรือเป็นปัจจัยของความทุกข์เมื่อเรามีความไม่รู้หรืออวิชชาทำให้เกิดปัญหาความทุกข์เราจะทำไงท่านบอกเรามีอุปกรณ์ติดตัวมานะที่เราจะแก้ปัญหาได้คือทุกคนเกิดมานี่มีอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจมาไว้ติดต่อกับโลกภายนอกนี่แหละเป็นเครื่องมือของเราที่เราจะแก้ปัญหาเราจะรู้นะเราก็จะต้องเรียนรู้ขึ้นมาแล้วเราก็จะแก้ปัญหาเราก็จะปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายถูกต้องแต่ว่ามีคนช่วยก็คือพ่อแม่ของเราเนี่ยนี่หมายเลือดการศึกษามาเริ่มต้นพร้อมกับชีวิตเริ่มต้นเพราะนั้นการศึกษาก็ต้องเริ่มต้นที่บ้านในครอบครัวอันนี้ก็เป็นหลักธรรมดานั้นถ้าเราจะดำเนินชีวิตเองนี่ยากมากก็ต้องมีคนที่มาช่วยก็คือคนใกล้ชิดที่สุดซึ่งโดยพื้นฐานโดยธรรมชาติเนี่ยมีคุณธรรมคือเมตตากรุณามีความรักอยู่ในใจเรียกว่ามีเมตตาอยู่แล้วท่านปรารถนาดีอยากให้เรามีความสุขท่านก็อยากจะให้เราอยู่รอดและอยู่ดีได้ด้วยนั้นพ่อแม่ก็จะมาช่วยตรงเนี้ยช่วยให้เราฝึกศึกษาเรียนรู้การที่พ่อแม่ช่วยเนี่ยช่วยเลี้ยงก็คือช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองการเลี้ยงคือการอะไรเช่นเราจะเอาวงล้อสักวงหนึ่งแต่ก่อนนี้เด็กชอบเอามาตีให้มันวิ่งไปโดยไม่ล้มการกระทำอย่างนั้นเขาเรียกว่าเลี้ยงก็หมายความว่าทำให้ล้อนั้นมันดำรงอยู่ได้ไปได้ด้วยตนเองนี่ที่พ่อแม่เลี้ยงลูกก็คือว่าพยายามจะช่วยให้ลูกเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้ด้วยตนเองนี่เมื่อไรลูกดำรงชีวิตได้ด้วยตนเองดำเนินชีวิตได้เองแล้วดีแล้วพ่อแม่ก็วางใจได้ก็เลิกเลี้ยงนั้นการเลี้ยงก็คือการช่วยประคับประคองเกื้อหนุนในเบื้องต้นเพื่อให้ลูกเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองการที่ลูกจะดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองคือทำอะไรก็คือเรียนตลอดเวลาก็คือเรียนสิ่งที่พ่อแม่สอนนั่งกินยืนเดินพูดอะไรต่างๆเราเนี่ยพ่อแม่ก็สอนเราก็เรียนรู้ไปฝึกหัดตัวเองไปนั้นการเลี้ยงก็จะคู่กับการเรียนพ่อแม่เลี้ยงลูกก็เรียนไปเพราะนั้นการเลี้ยงก็คือกระบวนการช่วยเกื้อหนุนการเรียนของลูกอันนี้จะต้องจำไว้ถ้าการเลี้ยงไม่มีการเรียนก็กลายเป็นการเลี้ยงที่ว่างเปล่าบางคนเข้าใจว่าเลี้ยงคือเอาอาหารเอาอะไรต่ออะไรมาให้กับลูกบำรุงบำเรอไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเพียงเครื่องประกอบหมายความว่าพ่อแม่เอาอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่นี่มาช่วยเป็นเครื่องเกื้อหนุนให้ลูกเนี่ยได้พร้อมที่จะเรียนก็เพื่อลูกจะได้สามารถดำเนินชีวิตที่ดีได้โดยตนเองและตกลงว่าพ่อแม่ก็มาเป็นผู้เกื้อหนุนแต่หน้าที่ในการศึกษาเป็นหน้าที่ของทุกคนของทุกชีวิตอย่างที่บอกแล้วว่าชีวิตคือการศึกษาชีวิตที่ดีก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนี่พ่อแม่ก็มาเริ่มช่วยเกื้อหนุนเราก็ชีวิตเริ่มต้นเมื่อไรการศึกษาก็เริ่มต้นเมื่อนั้นเพราะนั้นถ้าใครถามบอกว่าการศึกษาเริ่มต้นที่ไหนก็บอกเริ่มต้นพร้อมกับชีวิตเริ่มแล้วชีวิตเริ่มที่ไหนเริ่มในบ้านเพราะฉะนั้นการศึกษาเริ่มในบ้านเราเริ่มในบ้านเอาแล้วทีนี้พ่อแม่ก็มีบทบาทสำคัญวันนี้ในการศึกษาปัจจุบันเนี่ยเรามักจะเน้นที่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาโดยมักจะมองข้ามเรื่องบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ครอบครัวไปเสียเนี่ยอันนี้จะเป็นอันตรายเพราะว่ากว่าจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยการศึกษามันเข้าไปเป็นพื้นฐานชีวิตของคนแล้วเวลาไปถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นคุณสมบัติเป็นแกนของชีวิตเนี่ยมันเสร็จไปแล้วครูโดยมากจะได้แค่ไปเติมไปเสริมไปแต่งไปเพิ่มให้บางทีก็ไปให้วิชาเฉพาะอย่างแม้แต่ว่าวิชาสำหรับไปทำหาเลี้ยงชีพแต่ว่าการศึกษาที่แท้มันต้องเกิดขึ้นเป็นคุณสมบัติในชีวิตของเราและตัวคุณสมบัติในชีวิตของเราที่จะให้เป็นอยู่ได้ดีนี่แหละ
คือเนื้อแท้ของการศึกษาซึ่งจะเกิดขึ้นพออยู่ที่บ้านนี้เราได้การศึกษาพื้นฐานของชีวิตไปแล้วนั้นการศึกษาในบ้านนี่พระพุทธเจ้าจึงทรงเน้นมากทำไมพระพุทธเจ้าตรัสว่าพ่อแม่นี้เราเรียกว่าเป็นอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นก็คือครูอาจารย์คนแรกหลายท่านคงเคยได้ยินคำบาลีที่บอกว่าปุพพาจริยาติวุจเจเรแปลว่าพ่อแม่นี้ท่านเรียกว่าเป็นบูรพาจารย์บูรพาจารย์ก็คืออาจารย์คนแรกหรืออาจารย์ต้นเมื่อครูพ่อแม่ครูอาจารย์ต้นเนี่ยพ่อแม่จะต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีนั้นถ้าพ่อแม่ไม่ทำหน้าที่ให้การศึกษาแก่ลูกก็แสดงว่าพ่อแม่บกพร่องนั้นพอลูกจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยบางทีก็แทบจะสายไปแล้วนะต้องครูเก่งจริงๆจึงจะมาแก้ปัญหาที่ติดไปจากบ้านที่พ่อแม่ไม่ได้ให้การศึกษาที่ดีแก่ลูกแต่เราก็ต้องยกย่องว่าครูอาจารย์ที่ทำได้อย่างนั้นนี่เป็นผู้มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งที่ว่ามันแกนมันไม่ค่อยดีและยังไปสามารถไปแก้ไปไขไปแต่งไปสรรไปจัดให้มันดีได้นะก็เลยครูอาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ยมันเป็นผู้เสริมแล้วก็ทำให้ก้าวต่อไปแต่วางพื้นฐานนี้ก็ต้องวางฐานกันที่บ้านในครอบครัวในบ้านนี้บทบาทที่สำคัญที่จะทำให้เกิดวิถีชีวิตที่ดีงามจะเรียกวิถีพุทธอะไรก็ได้เพราะว่าวิถีพุทธก็คือชีวิตเป็นการศึกษาอย่างที่ว่ามาทำยังไงพ่อแม่จึงจะมีบทบาทที่ถูกต้องบทบาทคนเราเนี่ยพอมีการศึกษาที่เป็นคุณสมบัติมันเสร็จไปในระยะแรกเลยก็คือท่าทีการมองโลกความรู้สึกต่อสิ่งแวดล้อมความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยอันนี้สำคัญมันเสร็จไปจากบ้านในชีวิตระยะแรกเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะเน้นจุดเนี้ยถ้าเราเห็นสิ่งรอบตัวเราเป็นปฏิปักษ์ในลักษณะที่ไม่ดีมีความก้าวร้าวรุนแรงอยู่เสมอคนนั้นหรือเด็กนั้นมักจะมีความโน้มเอียงที่จะมีท่าทีความรู้สึกมองโลกในเชิงเป็นปฏิปักษ์ก้าวร้าวรุกรานแต่ถ้าหากว่าได้รับความเมตตากรุณาอย่างดีมีความอบอุ่นในชีวิตก็จะมองโลกในแง่ดีมีความรู้สึกเป็นมิตรต่อเพื่อนร่วมโลกแบบเพื่อนมนุษย์หรือว่าอยู่กับพ่อแม่ที่แนะนำให้มองชีวิตมองธรรมชาติแวดล้อมสวยงามเขาก็จะเริ่มมองแง่ของโลกที่มันสวยงามที่มันดีแล้วก็มองในแง่ของสิ่งที่น่าเรียนรู้พ่อแม่ก็จะแนะนำว่าอันโน้นอย่างนั้นอันนี้อย่างนี้เด็กก็จะมีความอยากรู้มากขึ้นก็มองโลกในแง่ของสิ่งที่น่ารู้อยากจะออกไปเรียนรู้มีอะไรที่อยากจะไปร่วมพ่อแม่ก็ทำโน่นทำนี่ชวนลูกทำต่อไปลูกก็เกิดทัศนคติที่จะไปร่วมในการสร้างสรรค์ไปอยู่ในโลกก็ไปทำโน่นทำนี่ทำการสร้างสรรค์เนี่ยคือการวางฐานการมองโลกมองชีวิตให้แก่ลูกอันนี้ทางพระท่านเรียกว่าการทำหน้าที่แสดงโลกนี้แก่ลูกอันนี้เป็นหน้าที่ที่หนึ่งของพ่อแม่ที่สำคัญอย่างยิ่งเวลาเนี้ยเรากำลังจะพลาดถ้าหน้าที่ที่หนึ่งนี้พลาดไปแล้วเนี่ยจะแก้ไขลำบากมากเพราะว่ามันเป็นท่าทีทัศนคติพื้นฐานของคนบทบาทปัจจุบันนี้ได้ย้ำอยู่เสมอว่าพ่อแม่เรากำลังยกบทบาทนี้ให้แก่สื่อมวลชนทีวีไอทีต่างๆพวกทีวีก็เข้าไปอยู่ถึงห้องนอนของลูกวิดีโออะไรต่ออะไรก็มีในนั้นมีแต่ภาพอะไรบ้างบางทีก็เป็นภาพของความโหดร้ายการทะเลาะการฆ่าฟันการเบียดเบียนซึ่งกันและกันการแย่งชิงแล้วก็ภาพแห่งความลุ่มหลงมัวเมาการเห็นแก่ตัวจะเอาให้แก่ตัวการจะเอาชนะกันอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่ลูกเห็นถ้าไม่มีผู้ชี้นำที่ดีเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกต่อโลกต่อเพื่อนมนุษย์อย่างนั้นเช่นเด็กจะมองว่าโอ้โลกนี้คือแดนที่เราจะต้องไปเอาให้กับตัวให้มากที่สุดต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นต้องไปเอาชนะเขาต้องไปกำจัดศัตรูแล้วก็มองในแง่รู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งเป็นปฏิปักษ์จะต้องไปสู้กันอันนี้ก็คือการพัฒนาท่าทีการมองโลกมองชีวิตตั้งแต่เบื้องต้นนี่คือการศึกษาที่ผิด
ถ้าพ่อแม่ไม่ทำหน้าที่นี้ก็พลาดตั้งแต่ต้นแล้วนี่ก็คืออันที่หนึ่งนั้นจึงต้องย้ำกันอยู่เสมอว่าเราจะต้องเน้นให้ครอบครัวทำหน้าที่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือพ่อแม่ต้องทำหน้าที่แสดงโลกนี้แก่ลูกถ้าใช้ภาษาสมัยใหม่เรียกว่านำเสนอโลกนี้แก่ลูกนะคนเราเกิดมาเนี่ยเราเห็นรอบตัวไปหมดอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดทั้งฟ้าทั้งน้ำทั้งดินภูเขาป่าไม้เนี่ยเราเห็นพร้อมกันหมดเนี่ยแต่เราเห็นเพียงบางแง่เท่านั้นคนเราเนี่ยเห็นอะไรไม่ได้เห็นหมดทุกอย่างหรอกเห็นได้แง่มุมหนึ่งเท่านั้นแหละและแง่มุมไหนก็อยู่ที่แง่ของการมองแง่ความสนใจแง่ของเจตนาเนี่ยถ้าเรามองตั้งแง่ผิดเราก็ได้ความหมายที่ผิดพัฒนาท่าทีทัศนคติที่ผิดถ้าก็มองแง่ถูกนะอย่างพ่อแม่มีทัศนคติที่ถูกมีเมตตามีความรักต่อลูกก็จะมาชี้ในแง่ที่ดีให้เกิดความชื่นชมอย่างที่เคยยกตัวอย่างบ่อยๆแม้แต่ตัวพ่อแม่เองนั่นแหละตัวพ่อแม่ที่ปรากฏกับลูกเนี่ยก็คือการแสดงโลกนี้กับลูกก็หมายความว่าตัวพ่อแม่เองนี่เป็นผู้แสดงเป็นตัวแสดงบทบาทแก่ลูกแสดงไงพ่อแม่นี่เป็นตัวแทนของมนุษยชาติพ่อเป็นตัวแทนของมนุษย์ผู้ชายแม่เป็นตัวแทนของมนุษย์ผู้หญิงทั้งโลกเลยลูกเกิดมาก็ทันทีก็ได้เห็นพ่อได้เห็นแม่นั่นคือตัวแทนมนุษย์ทั้งโลกนี่ตัวแทนมนุษย์ที่พ่อแม่มองที่ลูกมองเห็นเนี่ยเป็นตัวแทนที่ดีใช่ไหมเป็นตัวแทนมนุษย์ผู้ชายคนนี้มีความรักนี่มาก็ช่วยเหลือเราไม่มาทำร้ายเลยยิ้มแย้มแจ่มใสช่วยประคับประคองผู้หญิงที่เป็นตัวแทนของโลกก็เหมือนกันมาถึงเราก็มาโอบอุ้มมาช่วยเหลือทุกอย่างก็มีความรู้สึกที่ดีเราก็พัฒนาเราก็มองโลกมนุษย์ลงมองเพื่อนมนุษย์เนี่ยที่มีพ่อแม่เป็นตัวแทนในแง่ดีในแง่ของความรู้สึกเป็นมิตรมีเมตตาไมตรีเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยท่านก็แนะนำญาติมิตรพี่น้องก็แนะนำแต่ในทางที่ดีให้เรียนรู้ให้ศึกษาสิ่งดีๆทั้งนั้นเพราะความรักความปรารถนาดีดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยพ่อแม่จะนำเสนอโลกนี้แก่ลูกในทางที่ดีงามเป็นประโยชน์กับชีวิตแม้โลกพ่อแม่จะไม่ฉลาดเท่าไหร่แต่ว่าโดยคุณธรรมที่มีมาเนี่ยทำให้ดีไปเองแต่นี้ถ้าพ่อแม่มีปัญญาด้วยนะยิ่งดีใหญ่เลยพ่อแม่ก็จะทำด้วยความรู้ความเข้าใจความตั้งใจว่าเราจะต้องให้ลูกเนี่ยได้มีทัศนคติต่อโลกอย่างไรต่อชีวิตอย่างไรต่อเพื่อนมนุษย์อย่างไรต่อธรรมชาติแวดล้อมอย่างไรนะให้มีความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์นี่มีเมตตาไมตรีจิตมิตรภาพมองธรรมชาตินี้เป็นสิ่งสวยงามน่าชื่นชมมองโลกทั้งสิ่งทั้งหลายในโลกนี้น่าเรียนรู้เป็นสิ่งที่เราจะไปเรียนไปรู้ศึกษาได้มากมายแล้วก็มองว่าโลกนี้เราจะไปร่วมสร้างสรรค์เนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็เนี่ยก็เป็นการปลูกสร้างทัศนคติพื้นฐานที่ดีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยของชีวิตที่แท้จริงแต่นี้ถ้าลูกไปเจอพึบปั๊บขึ้นมาก็เจอแต่ทีวีวิดีโอยิงกันฟันกันฆ่ากันเลือดนองจออะไรเงี้ยแล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ทัศนคติที่ไม่ดีต่อโลกความรู้สึกที่จะเข้าไปร่วมโลกไม่ใช่แบบสร้างสรรค์ช่วยกันเกื้อหนุนแล้วตอนนี้จะไปแช่งแย่งชิงแล้วจะเอาชนะจะกำจัดอันนั้นเวลานี้จึงเสี่ยงภัยแม้เราจะมีเทคโนโลยีที่เจริญแต่การศึกษาของเราเนี่ยเอื้ออำนวยหรือเปล่าที่เราจะใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นในทางที่เป็นคุณประโยชน์นั้นเริ่มต้นพ่อแม่ก็จะต้องมาช่วยกำกับการแสดงโลกนี้แก่ลูกของทีวีเป็นต้นโดยให้ทีวีได้นำเสนอแต่สิ่งที่ถูกต้องช่วยเลือกคัดจัดสรรให้ลูกหรือว่าเวลาลูกดูก็มาช่วยร่วมดูด้วยมาช่วยชี้แนะว่าให้มองอย่างไรและจะได้แง่มุมที่เป็นประโยชน์ได้ประโยชน์และได้ความรู้ได้ความจริงอันนี้ก็คือเริ่มแรกนี่เป็นตัวอย่างพอได้อย่างนี้แล้วการศึกษาเริ่มต้นชีวิตที่ดีงามก็เริ่มต้นแล้วต่อไปลูกไปโรงเรียนก็จะไปเสริมไปเติมนะถ้ามีพื้นฐานทัศนคติที่ดีอย่างนี้แล้วก็เช่นว่ามีความรู้สึกท่าทีต่อสิ่งทั้งหลายในโลกแบบเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้อย่างเงี้ยพอไปโรงเรียนลูกก็พร้อมที่จะเรียนเท่านั้นเองอยากจะเรียนอยากจะได้ความรู้อะไรต่างๆพัฒนาความรู้ใฝ่รู้เป็นต้นขึ้นมานั้นนี่เป็นเพียงตัวอย่างแรกของบทบาทของพ่อแม่หรือการศึกษาในครอบครัว
แต่ไม่ใช่เท่านั้นทีนี้จะขอพูดอีกอย่างหนึ่งคือการพูดเรื่องการศึกษาเนี่ยมันพูดได้หลายแง่ถ้าเราจะพูดหลักทั่วไปเนี่ยมันก็กว้างเกินไปที่เราจะมาพูดกันในเวลาเท่านี้ตอนนี้เราก็มาพูดได้บางแง่บางมุมบางจุดบางส่วนนี่บางส่วนที่อาตมาจะยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ก็เน้นเรื่องการนำเสนอโลกนี้แก่ลูกนะทีนี้ก็มาดูว่าอีกอันหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการศึกษาของมนุษย์ก็คือการพัฒนาความสุขคนเราไม่ค่อยพูดว่าความสุขนี่มีความสำคัญต่อการพัฒนาชีวิตของคนอย่างไรชีวิตที่ดีนั้นแน่นอนทุกชีวิตต้องการพ้นทุกข์พบสุขเราก็อยากพ้นทุกข์เท่านั้นแหละไม่มีใครอยากเจอทุกข์นี่ว่าเราก็อยากหาความสุขแต่ว่าเราหาความสุขเป็นไหมในทางพุทธศาสนานั้นท่านสอนว่าความสุขนั้นพัฒนาได้การศึกษาในความหมายหนึ่งก็คือการมาพัฒนาความสุขแต่ยิ่งกันนั้นลึกลงไปท่านเรียกว่าการพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขอันนี้เป็นจุดที่สำคัญตอนนี้เป็นทางแยกคือมนุษย์เนี่ยมันจะมีสองอย่างในเรื่องความสุขในขั้นต้นๆหนึ่งการหาความสุขกับสองการมีความสุขมนุษย์พวกหนึ่งนี้ก็จะพยายามหาความสุขแล้วก็พัฒนาความสามารถที่จะหาความสุขการศึกษาเล่าเรียนกันในปัจจุบันเนี่ยไปในทางนี้มากคือพัฒนาความสามารถที่จะหาความสุขไอ้ความสุขมันไม่ได้โดยตรงนี่มันต้องมีสิ่งเสพบริโภควัตถุต่างๆก็เลยความหมายเต็มก็บอกว่าการพัฒนาความสามารถที่จะหาวัตถุมาบำรุงบำเรอความสุขแต่เขาลืมไปอีกว่าอีกด้านหนึ่งก็คือคนเราเนี่ยมีความสามารถที่จะมีความสุขและความสามารถที่จะมีความสุขนี้พัฒนาได้และการศึกษาที่แท้นี่จะเข้าถึงเนื้อตัวเป็นแก่นเป็นแกนเป็นสาระของชีวิตเนี่ยมันต้องพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขขอให้คิดดูว่าเราสามารถหาความสุขไอ้สิ่งที่จะบำเรอความสุขนั้นอยู่ข้างนอกกับการที่เราสามารถมีความสุขเนี่ยอันไหนเป็นตัวการศึกษาที่แท้การศึกษาที่แท้อยู่ที่การพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขฉะนั้นอย่างน้อยต้องให้ดุลกันคือพัฒนาความสามารถที่จะหาความสุขกับพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขก็เลยจะมาพูดเรื่องของที่โรงเรียนเลยจะได้มาดูเรื่องความหมายของความสุขและที่สัมพันธ์กับการศึกษาในแง่นี้เราไปโรงเรียนเวลาไปโรงเรียนครูอาจารย์ก็จะได้รับคำแนะนำสั่งสอนบอกว่าต้องจัดบรรยากาศให้ดีนะให้เด็กเรียนอย่างมีความสุขนะเราก็อยากให้เด็กเรียนอย่างมีความสุขเด็กเรียนมีความสุขได้ก็ดีแต่ว่าระวังเหมือนกันนะเราต้องแยกดูความสุขของคนนี้ขึ้นต่อหนึ่งปัจจัยภายนอกสองปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกก็คืออย่างง่ายที่สุดก็หลายคนก็จะบอกว่าฉันจะมีความสุขเมื่อฉันได้ดูรูปสวยๆได้ฟังเสียงเพราะๆดนตรีที่ชอบเพลงที่ชอบและได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อยเป็นต้นอย่างนี้ฉันมีความสุขอันนี้ก็เป็นความสุขที่อาศัยปัจจัยภายนอกนี่เป็นปัจจัยภายนอกอย่างหนึ่งแล้วปัจจัยภายนอกอย่างที่สองก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เป็นเพื่อนเป็นครูอาจารย์เป็นพ่อแม่ที่มีความรักมีไมตรีจิตมิตรภาพต่อเราพอเราเจอคนอย่างนั้นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสช่วยเหลือเกื้อหนุนกันเราก็บอกเราก็มีความสุขอันนี้ครูอาจารย์ก็มาช่วยได้เราก็จะจัดสรรพยายามให้เด็กเรียนอย่างมีความสุขเราก็อาจจะนึกไปถึงวัตถุสิ่งที่จะช่วยให้อำนวยความสะดวกสบายให้เด็กได้ตาดูหูฟังสิ่งที่ชอบใจมีความสุขอันนี้อันหนึ่งปัจจัยภายนอกสองก็คือตัวครูเองก็เป็นคนมีเมตตามีความรักใคร่ปรารถนาดีจัดบรรยากาศการเล่าเรียนให้มีความสุขสภาพแวดล้อมบรรยากาศมีความสุขอันนี้ก็ดีเลยนะเรียนอย่างมีความสุขเด็กก็สนใจเล่าเรียนจิตใจก็ไม่เบื่อหน่ายไม่ท้อแท้ไม่หงุดหงิดนะสบายใจก็ดีอันนี้ได้ขั้นหนึ่งแต่ว่าไม่พอตราบใดที่ยังไม่ถึงปัจจัยภายในแล้วยังพอไม่ได้ยังไม่เป็นการศึกษาที่แท้จริงบอกว่าครูที่จะไปจัดบรรยากาศจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สนุกสนานให้มีบรรยากาศที่ร่าเริงผ่องใสมีความสุขเท่านี้ไม่พอแต่ขาดไม่ได้มันเป็นปัจจัยด้านหนึ่งแต่เป็นปัจจัยภายนอกทำไมจึงบอกว่าไม่พออันนี้เป็นความสุขแบบจัดตั้ง
เราจัดตั้งในโรงเรียนในห้องเรียนจัดบรรยากาศกิจกรรมแต่โลกนี้ชีวิตนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดไปเด็กไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนตลอดไปหรอกโลกชีวิตแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรื่อยไปจะให้เด็กพบอย่างนี้ตลอดไม่ได้เราได้แต่จัดตั้งให้เขาถ้าอยู่กับการจัดตั้งในไม่ยั่งยืนความสุขที่อยู่กับการจัดตั้งนี้ไม่ยั่งยืนนะเพราะเด็กออกไปแล้วไม่ไปพบสภาพจัดตั้งอย่างนี้ไปเจอไอ้โลกที่เป็นจริงมันน่ารักบ้างน่าชังบ้างมันกระทบกระทั่งกระแทกกระทันเขาอะไรต่ออะไรเขาก็รับไม่ไหวฉะนั้นที่เขาจัดสรรปัจจัยเกื้อหนุนความสุขให้มีกระบวนการเรียนรู้ในชั้นเรียนเป็นต้นให้มีความสุขเนี่ยมันไม่ใช่จบในตัวมันไม่ใช่แค่นั้นมันเป็นเพียงสื่อเพื่อจะเกื้อหนุนให้พัฒนาปัจจัยภายในขึ้นมาปัจจัยภายในคืออะไรเมื่อปัจจัยภายในเกิดแล้วนั่นแหละเด็กจึงจะมีความสุขที่แท้จริงและเป็นตัวของตัวเองในการที่จะมีความสุขต่อจากนั้นเขาจะออกไปอยู่ในโลกในชีวิตท่ามกลางความผันผวนเปลี่ยนแปลงมรสุมอย่างไรไม่เป็นไรเขาจะรู้จักมีความสุขได้นี่แหละก็คือการศึกษาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นการจัดตั้งในห้องเรียนเนี่ยเป็นเพียงปัจจัยเกื้อหนุนนะเพื่อสร้างของจริงก็เป็นอันว่าถ้าอยู่ด้วยการจัดตั้งไม่ยั่งยืนแต่การจัดตั้งมีขึ้นเพื่อสร้างสิ่งที่แท้หมายความว่าการจัดตั้งก็เพื่อสร้างของจริงนะเราจัดตั้งเพื่อสร้างของจริงนะไม่ใช่จัดตั้งแล้วจบแค่นั้นดังนั้นเราจะไปจบแค่ที่ให้นักเรียนเรียนในบรรยากาศที่มีความสุขครูอาจารย์มีเมตตากรุณาดีไม่ดีกลายเป็นเอาใจแม้แต่พ่อแม่ก็เหมือนกันพ่อแม่ก็จะพยายามเอาใจให้ลูกได้มีวัตถุอาหารอร่อยกินเลี้ยงดูให้เงินทองใช้แล้วพ่อแม่เองก็มีเมตตากรุณาดีไม่ดีลูกเสียเพราะว่าไม่ฉลาดไม่ได้โยงเข้าหาปัจจัยภายในแล้วเด็กก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาคุณสมบัติซึ่งจะทำให้เขามีความสุขได้ด้วยตนเองก็ต้องพึ่งพาเรื่อยไปพึ่งพาให้คนอื่นมาจัดตั้งมาจัดสรรสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปไม่ได้โลกนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นอันนั้นก็เราก็โยงปัจจัยภายนอกเข้าไปหาปัจจัยภายในทีนี้การจัดตั้งที่ว่าก็จะเป็นประโยชน์นี้ถ้าเราหยุดแค่ปัจจัยภายนอกเดี๋ยวมาพูดกันก่อนว่ามันจะมีข้อเสียอย่างไรเช่นอย่างพ่อแม่ก็ตามครูอาจารย์ก็ตามโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยเห็นได้ชัดอยู่กับลูกตลอดเวลาถ้าพ่อแม่เนี่ยจัดตั้งแล้วก็จัดสรรอะไรต่างๆให้ลูกเนี่ยได้มีความสุขแบบอาศัยปัจจัยภายนอกจะเป็นวัตถุสิ่งของสิ่งเสพบริโภคตลอดจนตัวครัวตัวพ่อแม่เองก็ตามเนี่ยจะเป็นยังไงถ้ามีแต่เมตตาความรักใคร่เด็กเนี่ยหนึ่งต่อไปจะอ่อนแอสู้ชีวิตไม่เป็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้รับผิดชอบตัวเองไม่ได้ต้องให้พ่อแม่ทำให้เรื่อยช่วยเหลือเรื่อยหนึ่งอ่อนแอสองเป็นคนพึ่งพาต้องพึ่งพาพ่อแม่เพราะทำไม่เป็นสามก็คือไม่รู้จักความจริงของชีวิตไม่รู้จักความเป็นธรรมไม่รู้จักกติกากฎเกณฑ์ในชีวิตในสังคมความเป็นจริงของธรรมชาติที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเป็นต้นไม่สามารถแม้แต่รักษาหลักการของสังคมออกไปอยู่ในสังคมแล้วก็จะเอาแต่ระบบของการที่ต้องมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนกันอยู่เป็นส่วนตัวเรื่อยไปนี่ก็เสียแล้วถ้าหากว่าเอาอกเอาใจโอมากเกินไปเนี่ยลูกจะเป็นนักเรียกร้องเป็นนักเรียกร้องก็คือว่าจะเอาอย่างเดียวเนี่ยคราวนี้ไม่ดีแล้วทีนี้ถ้าพัฒนาพอดีจัดสรรปัจจัยแวดล้อมที่พอดีมีเมตตากรุณาลูกก็พัฒนาทัศนคติที่ดีอย่างที่ว่าเมื่อกี้มีมิตรไมตรีมีความรู้สึกที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์มีความรักใคร่อบอุ่นอันนี้เป็นความรู้สึกที่ดีและพร้อมที่จะช่วยคนอื่นคือพ่อแม่ที่ช่วยเรามีเมตตากรุณาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เราจะได้ไปมีเมตตาช่วยเหลือคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายที่จะรอรับท่าเดียวถ้าอย่างนั้นแล้วก็การศึกษามันก็ผิดทางไปเลยเอาแล้วทีนี้ปัจจัยภายนอกมาเกื้อหนุนก็นำไปสู่ปัจจัยภายในปัจจัยภายในเมื่อกี้บอกแล้วว่าที่พ่อแม่ครูอาจารย์จัดสรรสภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆมานั้นเพื่อเกื้อหนุนให้เราได้ศึกษาตัวเรานั่นแหละต้องเรียนรู้ตัวเราเรียนรู้ยังไงเราก็พัฒนาคุณสมบัติภายในที่ท่านเรียกว่าปัจจัยภายในขึ้นมาปัจจัยภายในอะไรที่จะทำให้เรามีการพัฒนาแม้แต่ความสุขตอนแรกนี้นะพอเราอาศัยปัจจัยภายนอกให้มีความสุขเนี่ยเราจะต้องหาความสุขอยู่เรื่อยเพราะมันอยู่ข้างนอกมันไม่ได้อยู่ในตัวเนี่ยเราก็ต้องหาสิ่งเสพบริโภค
เราก็ต้องหาคนที่เราชอบใจอะไรเป็นต้นเนี่ยต้องหากันอยู่เรื่อยทีนี้ตอนนี้ท่านบอกว่าให้พัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขขึ้นภายในคนเรานี่เจอสิ่งที่ชอบใจทางตาหูจะเห็นรูปสวยเสียงฟังเสียงเพราะเราก็มีความสบายมีความสุขแล้วก็ชอบใจเราก็เลยหาสิ่งที่ชอบแล้วสิ่งที่มันทำให้ไม่สบายไม่ชอบเราก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วเจอสิ่งที่ชอบเราก็มีความสุขเจอสิ่งที่ไม่ชอบเราก็มีความทุกข์นี่คือมนุษย์ปุถุชนถ้าเรียกว่ามนุษย์ที่อยู่ความยินดียินร้ายได้เห็นสิ่งที่สบายก็ชอบใจได้เห็นสิ่งที่ไม่สบายก็ไม่ชอบใจท่านเรียกก็ยินดียินร้ายอยู่อย่างเงี้ยสุขทุกข์ก็อยู่ที่ยินดียินร้ายชอบชังอันนี้ถ้าเราอยู่แค่นี้นี่เราไม่พัฒนาเพราะว่าสิ่งที่เราชอบชังหรือมีความรู้สึกเนี่ยเราเรียนรู้ได้น้อยเราก็ได้แค่นั้นน่ะเจอสิ่งที่ไม่ชอบเราก็ไม่เอาเราก็เป็นทุกข์เราก็หนีเราก็จะพยายามไปหาสิ่งที่ชอบแต่ทีนี้ว่าขอให้ดูตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าการศึกษาเริ่มต้นเมื่อคนเริ่มมีชีวิตเนี่ยแล้วที่ว่ามันเริ่มที่ชีวิตเนี่ยมันเริ่มที่จุดไหนของชีวิตล่ะต้องมาดูละเมื่อกี้บอกแล้วนี่เกิดมาเราโผล่มาในโลกนี้เราไม่รู้จักอะไรสักอย่างแต่ว่าเรามีอุปกรณ์ติดตัวมาสำหรับรู้จักมันก็คือตาหูจมูกลิ้นของเราเพราะฉะนั้นตาหูจมูกลิ้นของเรานี่แหละเป็นทางที่เราจะได้รู้จักโลกเราก็เรียนรู้หาความรู้จากนี้แต่ทีนี้พอดีว่าตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยมันทำหน้าที่สองอย่างเราไม่ค่อยรู้นะโดยมากเราจะพูดถ้าถามว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมีไว้ทำไมทำหน้าที่อะไรบ้างหลายคนก็บอกโอ้ยฉันเป็นนักการศึกษาฉันตอบได้แปลว่าทำหน้าที่รับรู้นะอย่างนี้ให้คะแนน 50% ไม่ถูกตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเดียวทำหน้าที่สองอย่างพร้อมกันต้องแยกให้ได้อะไรบ้างมันพร้อมกันเลยตาหูทำหน้าที่หนึ่งรู้สึกสองรู้นะจะต้องแยกได้รู้กับรู้สึกรู้สึกนี่อย่างที่ว่าเมื่อกี้พอเห็นรูปสวยงามนะเห็นต้นไม้เขียวใบเขียวขจีอะไรต่ออะไรก็สบายอันนี้ก็เป็นรู้สึกฟังเสียงนี่ได้ยินเสียงที่อันนั้นอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่สบายเนี่ยเป็นทุกข์แหละเนี่ยก็แล้วแต่ลิ้นก็เหมือนกันไปเจอรสขมก็ทุกข์ไม่สบายพอเจอรสหวานพอดีก็อร่อยชอบใจอันนี้ก็คือเรื่องของรู้สึกพอรู้สึกเนี่ยพอรู้สึกสบายก็ชอบใจไม่สบายก็ไม่ชอบใจอันนี้ด้านรู้สึกจะมีปฏิกิริยาแบบเนี้ยแล้วคนก็วนเวียนอยู่ที่บอกเมื่อกี้ไงพอรู้สึกสบายชอบใจก็จะเอาแล้วก็มีความสุขแล้วก็ถ้าไม่ชอบใจก็เจอก็จะหนีจะเลี่ยงแล้วก็มีความทุกข์ทีนี้อีกด้านหนึ่งตาหูจมูกลิ้นของเราเนี่ยทำหน้าที่รู้ก็คือว่ารู้เขียวรู้แดงรู้ยาวรู้สั้นรู้ต้นไม้รู้ว่าเป็นต้นมะม่วงรู้ต้นมะละกอรู้ต้นกล้วยรู้ทุกอย่างไอ้นี้ทำหน้าที่รู้เนี่ยสำคัญนี่มันจะทำหน้าที่พร้อมกันทีนี้คนจำนวนมากเนี่ยไปตามความรู้สึกพอรู้สึกสบายก็ชอบใจจะเอาถ้ารู้สึกไม่สบายก็ไม่ชอบใจจะหนีจะทำลายแล้วสุขทุกข์ก็อยู่ที่ชอบใจไม่ชอบใจก็วนเวียนอยู่แค่นั้นแต่ทีนี้คนที่รู้จักชีวิตจริงว่าอ๋อตาหูจมูกลิ้นของเรานั้นมันทำหน้าที่สองอย่างหน้าที่ที่สองคือรู้นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้มันให้ถูกเรียนรู้ซะว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นอย่างไรอันนี้เป็นเพราะอะไรอันนี้จะใช้ทำอะไรอันนี้เป็นมาอย่างไรเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะไรอย่างไรเนี่ยแล้วทีนี้ได้ความรู้แล้วทีนี้ถ้านักเรียนนักศึกษารู้จักใช้ตาหูจมูกลิ้นทำหน้าที่ที่สองตอนนี้การศึกษาจะเริ่มแล้วเพราะนั้นจะต้องแบ่งหน้าที่ให้ถูกต้องว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันทำหน้าที่สองอย่างพร้อมกันนะหน้าที่รู้สึกไม่ใช่ไม่เป็นประโยชน์เรายังไม่ทันรู้เนี่ยเราต้องอาศัยความรู้สึกก่อนถ้ามันไม่สบายตาเนี่ยเรารีบหนีก่อนเลยเราได้ยินเสียงตูมตามขึ้นมานี่เรารู้สึกแล้วไม่ดีแล้วหนีก่อนนะมันช่วยชีวิตในขั้นต้นแต่มันไม่แท้จริงเราจะปลอดภัยได้ประโยชน์แท้จริงนี้ต้องขั้นรู้นั้นเราก็ก้าวจากรู้สึกไปสู่รู้เราก็ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยทำหน้าที่รู้ตอนนี้แหละเราก็จะพัฒนาชีวิตของเราการศึกษาก็เริ่มต้นบอกว่า
ตาดูหูฟังรู้สึกก็อยู่สบายไม่สบายชอบใจไม่ชอบใจแล้วสุขทุกข์ก็อยู่แค่นั้นคนนั้นก็เที่ยววิ่งหาสิ่งที่ชอบแล้วก็หนีสิ่งที่ไม่ชอบอยู่นี่เรื่อยไปทุกสุขทุกข์ของเขาก็อยู่แค่นี้นี่พอเขาใช้ตาดูหูฟังเพื่อรู้นี่เขาจะก้าวหน้าเพราะว่าการทำหน้าที่รู้ของตาหูเนี่ยมันไม่ขึ้นต่อสิ่งที่ชอบไม่ชอบสิ่งที่ชอบก็ได้รู้สิ่งไม่ชอบก็ได้เรียนรู้เราเรียนรู้ได้หมดสิ่งที่ชอบเราก็ได้เรียนรู้สิ่งไม่ชอบก็ได้เรียนรู้นี่เราเกิดอยากรู้ขึ้นมาตอนนี้มันจะพัฒนาคนเรานี่ความสุขเกิดจากการได้สนองความอยากหรือสนองความต้องการนั่นเองเราต้องการที่จะเสพรสของวัตถุเช่นดูสิ่งที่รู้สึกว่าสวยงามสบายตาหรือสิ่งที่ไพเราะแก่หูเราอยู่กับความรู้สึกเรามีความต้องการเสพด้านความรู้สึกที่สบายชอบใจพอเราได้สนองความต้องการนั้นได้ดูสิ่งสวยงามเป็นต้นเราก็มีความสุขเพราะได้สนองความต้องการนั้นแต่ทีนี้พอเราใช้ตาดูหูฟังเพื่อรู้เพื่อเรียนรู้ขึ้นมาเราเกิดความต้องการรู้อยากรู้ขึ้นมาทีนี้พอเราได้รู้ได้สนองความต้องการเรียนรู้เราก็มีความสุขเพราะว่าความสุขเกิดจากการสนองความต้องการทีนี้พอสุขจากการสนองความใฝ่รู้อยากรู้คราวนี้แหละมีความสุขได้เรื่อยเจอสิ่งที่ชอบก็ได้รู้ก็มีความสุขเจอสิ่งไม่ชอบก็ได้เรียนรู้ก็มีความสุขตอนนี้ท่านเรียกว่าหลุดพ้นขั้นที่หนึ่งนะอันนี้แหละอิสระเสรีภาพของมนุษย์มันมาอย่างนี้แล้วความสุขก็พัฒนาจะเห็นได้ว่าความสุขเราเพิ่มแล้วแต่ก่อนนี้ความสุขของเรานี่ต้องอยู่กับสิ่งเสพที่เราชอบใจไม่ชอบใจใช่ไหมพอเจอสิ่งที่ชอบใจเรามีความสุขเจอสิ่งไม่ชอบใจเราทุกข์ความสุขทุกข์ของเราจำกัดมากเรามีโอกาสเจอสิ่งไม่ชอบใจเยอะเหลือเกินแล้วเราจะทุกข์บ่อยๆแต่พอเราพัฒนาความต้องการรู้เราใช้ตาหูเพื่อเรียนรู้ตอนนี้เรามีความสุขประเภทที่สองพัฒนาความสุขชนิดใหม่คือความสุขจากการเรียนรู้ตอนนี้เรียนรู้ได้หมดสิ่งที่ชอบใจก็ได้เรียนรู้สิ่งไม่ชอบใจก็ได้เรียนรู้เลยสุขไปหมดเลยนะตอนนี้สุขทุกสถานการณ์นี่คือการศึกษาที่มีผลต่อความสุขนั้นถ้าใครไม่สามารถพัฒนาความสุขชนิดนี้ขึ้นมาได้อย่าเพิ่งเรียกตัวเองว่ามีการศึกษา เพราะนั้นมันไม่แสดงว่าได้มีการศึกษาเลยเพราะว่ามันไม่มีความสุขจากการศึกษานี่การศึกษาก็เริ่มเรียนรู้เราเรียนรู้เราก็มีความสุขนั้นเด็กที่เป็นอย่างนี้นะพ้นอันตรายเยอะเลยเพราะถ้าเราสุขจากการสนองความรู้สึกท่านเรียกว่าสุขจากเสพใช่ไหมก็จะหาแต่สิ่งชอบใจสิ่งสวยงามไพเราะก็ตามหาสิ่งเสพหาความสุขอยู่เรื่อยไปก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวพอเห็นแก่ตัวแล้วต้องแย่งชิงเบียดเบียนกับคนอื่นมันก็ยุ่งกับสิโลกมันก็เป็นปัญหาอย่างเนี้ยอย่างปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักความสุขประเภทอื่นรู้จักความสุขประเภทเดียวคือความสุขจากการเสพบริโภคสิ่งที่จะให้ความรู้สึกที่จะเป็นสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายพอเรามีความสุขจากการสนองความต้องการรู้ใฝ่รู้คราวนี้แหละเราก็เดินหน้าไปเลยความสุขของเราไม่ขึ้นต่อสิ่งภายนอกมากแล้วขึ้นต่อสภาพจิตของเราที่มีความใฝ่รู้เราเจอสถานการณ์ดีไม่ดีชอบใจไม่ชอบใจเราสุขได้ทั้งนั้นได้เรียนรู้ทั้งนั้นเลยตอนนี้แหละเราก็ก้าวหน้าแล้วความสุขแบบนี้ไม่เบียดเบียนใครมีอยู่ในตัวเองเป็นอิสระฉะนั้นจึงได้บอกว่าการศึกษานั้นเป็นการพัฒนาความสุขด้วยแล้วท่านที่ทำหน้าที่ทางการศึกษาจะต้องช่วยเด็กให้ทำอันนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ถ้าเด็กเกิดอันนี้ทางพระท่านเรียกว่าเกิดฉันทะถ้าเด็กยังมีแต่ความต้องการสนองทางด้านความรู้สึกท่านเรียกว่ามีแต่ตัณหาคือต้องการสนองความรู้สึกสบายไม่สบายชอบใจไม่ชอบใจทางตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้เรียกว่าตัณหาแต่ถ้าเมื่อไรเกิดความใฝ่รู้ต้องการเรียนรู้และมีความสุขจากการได้รู้อันนั้นเรียกว่าเกิดฉันทะขึ้นมาพอเกิดฉันทะแล้วเดินหน้าแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่านี่คือรุ่งอรุณของชีวิตที่ดีงามเขาเรียกว่าแสงเงินแสงทองของชีวิตที่ดีงามหรือรุ่งอรุณของการศึกษาพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเมื่อดวงอาทิตย์จะอุทัยย่อมมีแสงอรุณคือแสงเงินแสงทองขึ้นมาก่อนฉันใดชีวิตที่ดีงามที่เรียกว่ามันคาญประเสริฐก็มีฉันทะคือความใฝ่รู้อยากรู้เนี่ยเป็นตัวนำมาก่อนฉันนั้นขอให้
ทุกท่านเนี่ยจำไว้เลยว่าเราจะต้องพัฒนานี้ให้ได้ทั้งกับตนเองแล้วก็แก่เด็กทั้งหลายที่เราจะไปช่วยเขาจะไปสอนเด็กถ้าเป็นครูก็ต้องไปพัฒนาตัวความสุขอันนี้ซึ่งก็หมายถึงการที่ต้องพัฒนาความต้องการใหม่อันนี้ให้ได้แล้วเด็กก็จะพัฒนาถ้าเป็นพ่อแม่ก็เช่นเดียวกันก็ต้องพัฒนาตัวความใฝ่รู้อยากรู้อันนี้ขึ้นมาแล้วชีวิตของเขาก็จะดีงามแน่พอเด็กมีฉันทะอันนี้มีความต้องการรู้ใฝ่รู้เนี่ยเด็กเรียกหาเองเลยอยากรู้โน่นอยากรู้นี่แล้วชีวิตของเขาพัฒนาโดยเราไม่ต้องไปเรียกร้องนะถ้าเด็กมีแต่ความตัณหาความใฝ่เสพพ่อแม่จะต้องไปคอยบังคับจำจี้จำชัยให้เรียนให้รู้เด็กก็ฝืนใจมีความทุกข์แต่ถ้าพอเด็กมีความใฝ่รู้อยากรู้คราวนี้มาเรียกร้องพ่อแม่เองเพราะเรียกร้องที่ดีนะคืออยากรู้นั่นรู้นี่เรียนรู้อยากอ่านหนังสืออยากได้ความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ทีนี้สบายใจได้ว่าเด็กเนี่ยจะต้องพัฒนาแน่นอนในการศึกษาที่ถูกต้องตามกฎธรรมชาติเนี่ยท่านบอกเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันเป็นไปเองนะไม่ต้องไปเรียกร้องท่านบอกว่าเมื่อแม่ไก่ขึ้นไปฟักไข่แล้วถึงเวลาลูกไก่ออกมาไม่ต้องกลัวแต่ถ้าแม่ไก่เนี่ยไปยืนอยู่นอกเล้าแล้วก็ร้องแล้วก็คร่ำครวญอ้อนวอนขอให้ลูกไก่ออกมาจากไข่เถิดเนี่ยท่านบอกว่าไข่เน่าแน่เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาปฏิบัติตามหลักการที่แท้ในทางพุทธศาสนาการศึกษามันเป็นไปตามธรรมชาตินั้นมันเป็นไปเองในชีวิตที่ดีท่านจึงบอกการศึกษากับชีวิตที่ดีงามเป็นอันเดียวกันเมื่อชีวิตที่ดีงามดำเนินไปการศึกษาก็ดำเนินไปเมื่อการศึกษาดำเนินไปก็คือชีวิตที่ดีงามเพราะว่าชีวิตของคนนี้ต้องเป็นอยู่ต้องเจอประสบการณ์ใหม่สถานการณ์ใหม่ต้องปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้องคิดแก้ปัญหาตลอดเวลาการศึกษามันเป็นไปเองเพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราปฏิบัติต่อมันให้ถูกเช่นว่าคิดเป็นมองเป็นอย่างเงี้ยจะให้ตาหูจมูกลิ้นให้เป็นการศึกษามันมาเองนะเพราะนั้นการศึกษาเนี่ยไม่ต้องอาศัยครูก็ได้นะแต่ครูเป็นกัลยาณมิตรมาช่วยบอกมาช่วยแนะทางเรายังมองไม่เป็นคิดไม่เป็นท่านก็มาชี้แนะหนทางให้นี่แหละอาตมาก็ยกตัวอย่างความสุขที่ว่าพัฒนาและความสุขอย่างนี้เรียกว่าเกิดจากปัจจัยภายในพอเกิดจากปัจจัยภายในแล้วเป็นความสุขด้วยตนเองคราวนี้เด็กจะไปอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วเนี่ยเด็กคนนี้มีความต้องการรู้ไปเจออะไรต่ออะไรนี่แกหาความสุขได้เองโดยไม่ต้องให้คนอื่นมาจัดสรรความสุขให้นี่แกก็ไปอยู่ในโลกได้รับผิดชอบตัวเองได้แต่ว่ายังดีกว่านั้นอีกก็คือว่าคนเราเนี่ยในเมื่อเป็นสัตว์ที่มีธรรมชาติที่ต้องฝึกต้องพัฒนาต้องเรียนรู้เนี่ยเราจะมีชีวิตที่ดีงามก็ต้องฝึกเป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึกเนี่ยเราก็มีจิตสำนึกอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าโอ้ชีวิตที่ดีจะเจริญงอกงามก้าวหน้าเนี่ยต้องเป็นชีวิตที่มีแบบฝึกหัดต้องรู้จักทำแบบฝึกหัดชีวิตไหนไม่ทำแบบฝึกหัดเนี่ยเอาดียากนะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมองเป็นแล้วไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบคนรวยก็ได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบคนจนก็ได้เปรียบและเสียเปรียบนะแล้วแต่มองถ้ามองไม่เป็นก็เสียเปรียบคนจนบอกว่าฉันเสียเปรียบไม่มีจะกินจะใช้ลำบากทุกอย่างเหลือเกินนะทีนี้คนรวยเรามองในงั้นนั้นเขาก็ได้เปรียบสิมีเงินมีทองใช้เยอะแยะใช่ไหมจะเอาอะไรก็ได้แต่คนร่ำรวยมั่งมีนี่เสียเปรียบเพราะว่าชีวิตของคนเรามันเจริญงอกงามมันต้องทำแบบฝึกหัดคนใดเกิดมาท่ามกลางความสุขจะทำอะไรขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวมันทำได้ตามสบายเลยไม่ได้คิดไม่ได้ฝึกตัวเองสมองไม่พัฒนานะเพราะฉะนั้นเด็กที่ร่ำรวยเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่ฉลาดไม่หาแบบฝึกหัดให้ลูกทำเนี่ยลูกจะแย่ไม่พัฒนารับผิดชอบตัวเองไม่ได้เพราะว่าชีวิตมันไม่เจอแบบฝึกหัดนะเขาก็พัฒนาไม่ได้ทีนี้คนจนเนี่ยถ้ามองเป็นนะอย่าไปมัวโอดครวญร่ำไรเป็นทุกข์อยู่มองเป็นโอ้นี่เป็นโอกาสดีแล้วเราเจอความจนความทุกข์ยากคือปัญหาทั้งนั้นเป็นแบบฝึกหัดพอเจอแบบฝึกหัดทำให้ได้สิคนไหนทำแบบฝึกหัดสำเร็จคนนั้นชนะใช่ไหมเจริญก้าวหน้างอกงามกว่าเราจะทำแบบฝึกหัดสำเร็จแก้ปัญหาสำเร็จนี่เราพัฒนาเยอะแยะหนึ่งความจัดเจนในด้านของทักษะ
พฤติกรรมกายวาจาสองจิตใจความเข้มแข็งความมีใจสู้อดทนสามปัญญาความคิดแก้ปัญหาเราเจอปัญหาเราเจอความทุกข์นี่เราต้องคิดต้องหาทางแก้ไขเอาชนะเอาปัญหาให้ลุล่วงให้ผ่านพ้นเนี่ยกว่าเราจะผ่านปัญหาได้เราทำแบบฝึกหัดเยอะเราเจริญพัฒนาไปเยอะเลยขอให้มองให้เป็นเถิดว่าเราเจอทุกข์เจอปัญหาเจอความลำบากนั่นคือโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบฉะนั้นคนรวยจำนวนมากเสียเปรียบเพราะมองไม่เป็นแล้วก็ไม่หาแบบฝึกหัดมาทำนะแล้วพ่อแม่บางทีมาซ้ำเติมลูกไม่ช่วยลูกหาแบบฝึกหัดมาทำเลยลูกแย่ไปเลยทีนี้ถ้าพ่อแม่ที่เก่งเกิดมาจนใช่ไหมหาแบบฝึกหัดได้ลูกรู้จักให้ฝึกให้ลูกรู้จักทำแบบฝึกหัดแล้วลูกก็มองเป็นไม่มัวอย่างที่ว่าไม่มัวคร่ำครวญร่ำไรโอดครวญมีความทุกขเวทนาอะไรไม่เอาแหละมองให้เป็นแล้วเราจะต้องหาโอกาสฝึกตัวเองทำแบบฝึกหัดแล้วเราก็พัฒนาก็โดยหลักการก็รวมความว่าชีวิตที่ดีนั้นจะต้องผ่านแบบฝึกหัดนั้นเราก็หาแบบฝึกหัดมาทำพ่อแม่ที่ฉลาดก็หาแบบฝึกหัดมาให้ลูกทำอันนี้ท่านเรียกว่าให้มีคุณธรรมครบมีเมตตาความรักอยากให้ลูกเป็นสุขสองยามลูกทุกข์เดือดร้อนก็มีกรุณาสงสารพยายามบำบัดความทุกข์นั้นสามยามลูกประสบความสำเร็จมีความสุขทำอะไรได้ดีแล้วพ่อแม่ก็มุทิตาพลอยยินดีด้วยส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยด้านนี้พ่อแม่พร้อมแต่ทีนี้ข้อ4อุเบกขาพ่อแม่ต้องหาแบบฝึกหัดให้ลูกทำเพราะว่าไอ้3อันแรกนี่พ่อแม่คอยจะมีความโน้มเอียงทำให้ลูกทำแทนเรื่อยไม่อยากให้ลูกลำบากเนี่ยมีอะไรรักลูกก็ทำให้ลูกทำแทนลูกหามาให้ลูกนี่ลูกก็ไม่เข้มแข็งนี่ไม่ได้คิดถึงภายหน้าไม่ได้ใช้ปัญญาว่าต่อไปเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับลูกตลอดไปลูกเขาต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเขาเองเขาอยู่กับความเป็นจริงของโลกและชีวิตที่มันไม่เข้าใครออกใครจะทำไงเราก็ต้องเตรียมสิให้เขาไปรับผิดชอบชีวิตของเขาได้นี่แหละหน้าที่ของพ่อแม่ข้อที่4คืออุเบกขาก็หาแบบฝึกหัดมาให้ลูกทำแล้วดูให้ลูกทำถ้า3อย่างแรกนี่ทำให้ลูกดูทำให้ลูกนะแต่ข้อที่4นี่ไม่ทำมาให้แล้วดูให้ลูกทำไม่ใช่ทิ้งให้ลูกทำแล้วก็ดูไปด้วยทำผิดทำถูกฉันจะได้เป็นที่ปรึกษาช่วยแก้ปัญหาช่วยแนะนำให้ทำให้ได้ผลดีต่อไปลูกก็เข้มแข็งสิเนี่ยลูกที่ได้คุณธรรมพ่อแม่ครบ4เนี่ยจะเป็นลูกที่พัฒนาอย่างสมบูรณ์1ด้านจิตใจก็ดีงามมีไมตรีจิตมิตรภาพมีความรู้สึกอบอุ่นมองโลกในแง่ดีมองเพื่อนมนุษย์เป็นมิตรมีไมตรีมีความรักใคร่นะแล้วก็รู้จักเห็นใจเพื่อนมนุษย์แต่พร้อมกันนั้นก็มีความเข้มแข็งมีปัญญารับผิดชอบช่วยตัวเองได้แก้ปัญหาได้อันนี้คือการพัฒนาที่สมบูรณ์ตอนนี้ท่านเรียกว่าพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกแหละนี่ตอนนี้เลยหันกลับมาเรื่องพ่อแม่อีกเป็นอันว่าพ่อแม่นี่มีบทบาทในการให้การศึกษาแก่ลูกก็คือนำลูกในการศึกษาไม่ใช่ว่าเอาการศึกษามาหยิบยื่นให้เพราะว่าการศึกษามันเกิดที่ลูกเองลูกจะต้องศึกษาเองมีใครเอาการศึกษามาหยิบยื่นให้เราได้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมพ่อแม่ก็มาช่วยลูกให้ลูกได้ศึกษาเรียนรู้อย่างที่ว่าเนี่ยที่อาตมาพูดไปแล้วนี่บทบาทของพ่อแม่ก็มี1การแสดงโลกนี้แก่ลูกหรือนำเสนอโลกนี้แก่ลูกอย่าปล่อยให้ทีวีเป็นต้นมาทำหน้าที่แทนหรือมายึดครองดินแดนของพ่อแม่เวลานี้นะต้องใช้คำว่าพ่อแม่เสียเอกราชนะเสียอธิปไตยให้แก่ทีวีเป็นต้นใช่ไหมถูกยึดครองดินแดนไปแล้วนะแทนที่พ่อแม่จะเป็นผู้ปกครองดินแดนนี้เปล่าละบางทีเป็นข้าศึกศัตรูด้วยเข้ามาทางทีวีเนี่ยมานำมาชักจูงลูกไปในทางที่ผิดพลาดมานำเสนอโลกในแก่ลูกในทางที่ผิดเพราะนั้นอันนี้อันที่1นะนำเสนอโลกนี้แก่ลูกและอันที่2ก็คือให้บรรยากาศในการศึกษาแก่ลูกที่ครบถ้วนทั้ง4อย่างอย่างที่ว่าบอกย้ำอีกทีว่า1ยามลูกเป็นปกติก็มีความรักด้วยเมตตาเลี้ยงดูให้เขาเป็นสุข2ยามเขาทุกข์ยากเดือดร้อนตกต่ำก็มีกรุณาปลดเปลื้องความทุกข์ให้เขา3ยามเขาประสบความสำเร็จก้าวหน้าในความดีงามความสุขก็ส่งเสริมสนับสนุนพลอยยินดีด้วยไอ้3อย่างนี้เรียกว่าเป็นด้านความรู้สึกแล้วก็ข้อ4ก็
เป็นด้านความรู้ ซีดีธรรมบรรยายชุดธรรมประจำวัยโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่ 9 จะอยู่หรือจะไปในเมื่ออาชีพไม่เอื้อต่อธรรมบรรยายเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550ท่านสารัตถิโตเตรียมจะถามอะไรใช่ไหมจะถามเลยไหมหรือเอาไว้ก่อนแล้วแต่ก็ว่าไปเรื่อยๆถ้าไม่มีใครถามอะไรผมก็คุยต่อไปถามก็ได้ฮะก็ถามในตัวแทนของนวกะรุ่นนี้นะครับที่กำลังจะมีหลายท่านที่จะลาสิกขาออกไปทีนี้ก็ได้ประชุมกันว่าคำถามไหนที่มันจะสำคัญก็เลยมีคำถามหนึ่งว่าการที่จะออกไปประกอบอาชีพต่อไปเนี่ยซึ่งการงานในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในระบบของกระแสทุนนิยมครับก็คือบางทีบางครั้งเนี่ยงานของเราเนี่ยเราทำด้วยความสุจริตในตัวของงานในกรอบเล็กๆแต่ว่าเมื่อมองไปในกรอบใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันทำร้ายคนอื่นบ้างบางทีก็ไม่ทำร้ายยกตัวอย่างเช่นนะครับกรณีที่สมมติว่าเป็นนักโฆษณาแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำโฆษณาให้บริษัทบุหรี่แต่ว่าเขาก็เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งครับก็มี2 อย่างให้เลือกก็คือก็ทำไปหรือไม่งั้นก็ออกอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเลยนำมาสู่ความคิดที่ว่าผิดนิดผิดหน่อยไม่เป็นไรหรือว่าถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวคนอื่นก็ทำอย่างเงี้ยครับในสังคมตอนนี้อันนี้ก็เลยอยากได้ว่าเราควรจะทำท่าทีอย่างไรกับการจะออกไปประกอบอาชีพสำหรับนวกะครับก็โมทนาคำถามดีในแต่ละรุ่นก็มักจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าท่านจะลาสิกขาไปกลับคืนไปสู่เพศคฤหัสถ์จะต้องไปอยู่ในท่ามกลางโลกที่มันเป็นอย่างนี้อย่างน้อยก็ต้องไปประกอบการงานอาชีพก็จะทำงานทำการอะไรอย่างไรแล้วก็จะเผชิญกับเรื่องของสภาพแวดล้อมกิจการต่างๆกระแสของโลกอะไรนี่อย่างไงก็คำถามก็อยู่ในแนวเนี้ยแต่วันนี้จะเจาะมากเจาะในเรื่องของตัวที่เป็นปัญหาของยุคสมัยว่าเราไปอยู่ในท่ามกลางโลกเวลานี้มีปัญหาเรื่องด้านหนึ่งก็เหมือนกับเป็นการเอารัดเอาเปรียบกันด้วยนะซึ่งเป็นโลกของธุรกิจที่แสวงหาผลประโยชน์ให้มากที่สุดจนมีคำว่ากำไรสูงสุดใช่ไหมก็ทำไงก็ตามให้ได้กำไรสูงสุดเมื่อตั้งเป้าอย่างนี้ซึ่งเป็นเป้าทางเรื่องของผลประโยชน์มันก็ทำให้แสวงหาวิธีการที่จะให้ได้มาซึ่งกำไรสูงสุดนั้นนี่ถ้าเราไม่ได้จำกัดวิธีการไว้ว่าวิธีการนั้นจะต้องชอบทำและที่ว่าชอบทำนั้นคืออย่างไรแค่ไหนมันก็เลยทำให้มีทางที่จะเกิดการเบียดเบียนได้มากนี่ก็อยู่ที่ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้นำนั้นจะมีแนวคิดอย่างไรแล้วก็มีกรอบในทางสังคมที่จะมาช่วยทีนี้ถ้าสังคมนี้ไม่มีแนวคิดในด้านของตัวดุลเช่นในฝ่ายธรรมะมาช่วยดึงไว้บ้างหรือว่าถ่วงไว้บ้างเนี่ยมันก็จะไปสุดโต่งหาผลประโยชน์อย่างเดียวกำไรสูงสุดก็กลายเป็นการเอารัดเอาเปรียบและเบียดเบียนผู้อื่นนั่นก็เป็นปัญหามากทีนี้ถ้าเราเป็นบุคคลเท่านั้นเราก็ไม่มีกำลังพอที่จะไปแก้ไขอะไร
เราก็ออกไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นกระแสที่ใหญ่นี่เราก็ฝืนไม่ไหวใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงก็เราก็ต้องว่าเป็นขั้นๆคือเราก็ต้องหนึ่งก็เราก็มีหลักของเราอยู่เรามีความตระหนักมีความสำนึกในเรื่องนี้อย่างน้อยว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนแนวคิดที่ว่าจะมุ่งเพียงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดหรือกำไรสูงสุดโดยไม่คำนึงถึงธรรมะหรือความถูกต้องชอบธรรมแต่เรายังต้องการให้มีธรรมะแต่เราก็รู้ตัวอยู่ว่าสภาพแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเราก็ทำเท่าที่ได้ในขั้นต้นก่อนคือตามมาตรฐานที่สังคมวางไว้ขั้นที่หนึ่งเช่นว่ากฎหมายถือว่าแค่นี้ชอบทำใช่ไหมเราให้ไม่ผิดในขั้นนี้ก่อนต่อไปก็คือเราก็มาค่อยหาทางว่าเท่าที่เรามีกำลังเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ได้เดินหน้าไปในทางที่ดีเช่นว่าจะถ่วงดุลหรือว่าแม้แต่เอาไอ้กระแสหรือกิจการที่มันเราพอมองเห็นว่าในวงกว้างหรือลึกซึ้งซับซ้อนไปเนี่ยมันมีผลเสียเรากลับหาประโยชน์จากมันในทางที่ให้เกิดคุณค่าในทางธรรมได้เนี่ยอันนี้เราก็ต้องคิดเหมือนกันก็นี่ก็เป็นวิธีการที่ว่าไอ้นั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักแต่เมื่อเรายังต้องเกี่ยวข้องกับมันเนี่ยเราหาทางทำให้มันเกิดคุณค่าเป็นประโยชน์อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วในสังคมปัจจุบันน่าจะต้องใช้วิธีนี้เยอะอยู่มันจำเป็นคือมันก็เป็นวิธีการขั้นต้นด้วยนะในการที่จะเปลี่ยนกระแสหรือโน้มกระแสให้มันเบนไปได้เมื่องั้นเราก็ไปเป็นตัวซ้ำเติมเราไม่ไปให้แรงเสริมไอ้กระแสนั้นแต่เราพยายามว่าขั้นที่หนึ่งเราเอากระแสที่มันไม่ดีเนี่ยเอามาใช้ในทางที่ดีเนี่ยก็เหมือนอย่างแม้แต่ในสมัยพุทธกาลบางทีเขาก็ได้เงินได้ทองมากมายเนี่ยจากอาชีพหรือวิธีหาเงินในสมัยนั้นซึ่งก็เป็นธรรมดาถ้ามองกว้างๆแล้วในการที่หาให้ได้มาเนี่ยมันต้องมีแง่มีมุมที่ว่าเมื่อคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งก็อาจจะอดใช่ไหมมันก็มีการที่โดยอ้อมโดยไม่รู้ตัวอาจจะมีการทำให้ผู้อื่นสูญเสียหรือเบียดเบียนโดยไม่รู้ตัวเนี่ยพวกที่มีปัญญาอย่างนี้แต่ว่ามีจุดหมายในทางธรรมะแกตระหนักแกก็แทนที่จะเอาเงินนั้นไปใช้ในทางเสียหายสนองความโลภของตัวเองมาบำรุงบำเรอหรือว่าเอามาสนองไอ้มานะความยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้หรือไปข่มเหงเบียดเบียนคนอื่นก็เลยเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์นั้นน่ะมาใช้ทำประโยชน์เนี่ยมาสงเคราะห์ผู้คนต่างๆมากมายก็กลับได้ประโยชน์ก็กลายเป็นว่าเอาละมันอาจจะมีแง่ที่มันไม่ดีบ้างแม้จะไม่ชัดเจนแต่เรามองเห็นว่าโดยกลไกทางสังคมหรือโดยระบบของมันเนี่ยมันมีทางเอื้ออำนวยในทางที่เสียหายอย่างนั้นได้เราก็เอามาใช้ในทางที่ดีซะนะก็อย่างนี้รวมแล้วก็มีได้หลายอย่างนะหนึ่งก็อาศัยระบบที่แม้จะไม่สู้ชอบธรรมนั้นมากนักนั้นนะแล้วเอาไอ้ผลประโยชน์จากมันเนี่ยมาใช้ในทางที่ดีนะกลับในทางตรงข้ามสองก็เมื่อเรามีกำลังมากขึ้นเราก็พยายามหาทางค่อยๆแก้ไขไอ้ตัวระบบกระบวนการนี้ให้มันมีความเป็นธรรมชอบธรรมมากขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็สามลึกซึ้งเข้าไปก็จะเป็นแนวคิดเลยก็จะต้องค่อยๆที่จะให้ความรู้ความเข้าใจสร้างความคิดหรือแนวความคิดร่วมความเห็นชอบร่วมกันที่เรียกว่าทิฏฐิเนี่ยให้มันเข้าแนวทางที่ถูกต้องสร้างแนวคิดที่ถูกต้องเพราะว่าอันนี้เมื่อสังคมเนี่ยมันแปรปรวนไปนานแล้วเนี่ยคนก็จะมีทิฏฐิคือความเข้าใจหรือแนวคิดที่ผิดไปเลยเห็นว่าอย่างเนี้ยถูกต้องดีแล้วเราก็จะต้องแก้ไขโดยให้รู้ว่าให้เขามีปัญญาที่จะมองเห็นว่ามันมีผลเสียอย่างไรนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นระดับปัญญาเลย
นั้นถ้าว่าตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระองค์ก็พูดตรัสถึงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยโดยแยกแม้เราจะเอาหลักนี้มาใช้ก็ได้หนึ่งการแสวงหาหรือการให้ได้มาซึ่งทรัพย์หรือผลประโยชน์นั้นชอบทำไหมเนี่ยไม่ข่มเหงรังแกเบียดเบียนผู้อื่นอย่างน้อยก็เริ่มต้นก็ถูกกฎหมายเป็นต้นนะแล้วก็ค่อยๆว่าไปลึกซึ้งอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำได้แค่ไหนเราก็ว่าไปเป็นระดับก็เอาไปว่าการได้มาเนี่ยเราก็ตรวจดูได้ว่าการได้มาของเรานี่ถูกต้องชอบธรรมนะไม่เบียดเบียนผู้อื่นการเบียดเบียนก็มองได้หลายชั้นนะเราก็เอาแค่ระดับตื้นที่สุดก่อนว่าโดยหลักทั่วไปเช่นการยอมรับของสังคมโดยกฎหมายเป็นต้นเนี่ยเอาละแค่นี้ก่อนถ้าเราทำได้ลึกซึ้งกว่านั้นเราก็ค่อยๆก้าวต่อไปอันนี้ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บได้ทันทีต้องเป็นการพัฒนาหรือก้าวอย่างค่อยเป็นค่อยไปก็เป็นขั้นตอนแต่ว่าเอาหลักการใหญ่ก่อนว่าหนึ่งการได้มาว่าได้มาโดยสุจริตชอบธรรมสองการเก็บรักษาการเก็บรักษานี่เราก็เก็บรักษาโดยวิธีการชอบธรรมไม่ใช่มุ่งเพียงเพื่อเก็บไว้ให้ตัวมีมากมายโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายอะไรอยากจะมีโดยหวงแหนเฉยๆเนี่ยไม่ไว้ให้มีมากๆบางคนเป็นอย่างนั้นนะสักแต่ว่ามีตัวเลขมากๆโดยไม่คำนึงว่ามันจะเกิดผลเสียอะไรแม้แต่สังคมหรือต่อประเทศชาติบางคนนี่เก็บมากเกินไปเนี่ยแล้วทำให้ทรัพย์เนี่ยเสียหายกับส่วนรวมใช่ไหมแม้แต่แค่ไม่หมุนเวียนอะไรเงี้ยก็รักษาโดยชอบธรรมก็เราก็ไม่ประมาทในการเก็บรักษาเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราด้วยแล้วก็ต่อไปสามก็การใช้จ่ายดูที่การใช้จ่ายว่าเราใช้จ่ายเนี่ยใช้จ่ายหนึ่งถ้าไม่ใช้จ่ายเลยแสดงว่าไม่ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของการมีเงินก็เงินทองมันมีไว้เพื่อจะเอามาใช้จ่ายเพื่อเลี้ยงชีวิตตนเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนให้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขอะไรทำการสร้างสรรค์ต่างๆไอ้ทรัพย์มันเป็นปัจจัยเนี่ยเพื่อจะมาช่วยในการสร้างสรรค์หรือว่าแม้แต่เป็นอยู่ได้ดีเนี่ยเลี้ยงชีวิตได้ก็ยังดีเลยเพราะนั้นก็การใช้จ่ายก็ไม่ใช่ว่าหวงแหนไว้เฉยๆไม่ใช้จ่ายเนี่ยท่านจะมีเรื่องของประวัติเรื่องราวตัวอย่างเศรษฐีขี้เหนียวอะไรแต่อะไรเยอะแยะหมดนะท่านเล่าไว้เพื่อจะเป็นบทเรียนสอนอย่างเศรษฐีขี้เหนียวขนาดว่าตัวเองนี่รวยเหลือเกินแต่ไม่ยอมกินใช่ไหมไม่ยอมใช้จ่ายตัวเองก็ไม่มีความสุขแม้จะมีทรัพย์มากมายเพราะท่านไม่เอาด้วยท่านก็จะมีเรื่องสอนไว้เยอะแยะก็รู้จักใช้จ่ายทีนี้ใช้จ่ายมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์ใช้จ่ายเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนในความดูแลรับผิดชอบให้เป็นสุขนะก็พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าครอบครัวเนี่ยก็ต้องให้เขามีความสุขแล้วก็กว้างออกไปคนที่เราเกี่ยวข้องก็ดูแลแล้วก็ต่อไปก็ไปช่วยเหลือผู้คนบำเพ็ญประโยชน์ทำบุญท่านใช้คำว่าทำบุญก็คือทำความดีต่างๆทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะฮะนี่ก็เป็นการใช้จ่ายก็ขยายไปตามกำลังนี่ไอ้ข้อนี้จะมาช่วยแก้ไอ้ตัวอื่นได้แม้ระบบของสังคมเนี่ยมันไม่ดีเราต้องอยู่ในระบบนั้นนะทางที่เราจะแก้ได้ขั้นที่หนึ่งก็คือถ้าเรามีกำลังแล้วเราหาทรัพย์ได้มากเนี่ยเราเอามาแก้อันเนี้ยเรารู้ว่าไอ้ระบบเนี้ยมันไปมีจุดอ่อนมีข้อเสียใช่ไปเบียดเบียนคนประเภทนั้นกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยนะเรามีทรัพย์ขึ้นมาเราก็จะได้โอกาสที่จะเอาทรัพย์เนี่ยไปช่วยเกื้อหนุนแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยนี่ก็คือเป็นแบบชดเชยในทางแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่ไปมัวว่าต้องรอเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมนี่เรียกว่าสามแล้วใช่ไหมเนี่ยการใช้จ่ายแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็ข้อสำคัญก็ข้อที่สี่ก็คือการวางใจต่อทรัพย์ต่อผลประโยชน์เหล่านั้นอันนี้ก็สำคัญมากคือคนจำนวนมากเนี่ยก็มีปัญหาว่าเมื่อตัวเองมีทรัพย์ได้ทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์แล้วมันก็มีความยึดติดผูกพันเป็นวิสัยของปุถุชนความยึดติดผูกพัน
นะแล้วก็จากความยึดติดผูกพันเนี่ยก็จะมีเกิดความทุกข์เกิดความหวงแหนนั่นก็หนึ่งแล้วก็ห่วงใยจะไปไหนแต่ใจไม่สบายเป็นทุกข์เพราะเรื่องทรัพย์มันจะขาดไปมันจะลดลงไปอะไรมันจะพร่องลงไปแล้วก็แล้วแต่มันก็ทุกข์ไปหมดเลยมันห่วงไปไหนแต่อะไรก็กลัวเกรงว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็อยู่ที่ว่ามีสมดุลระหว่างข้อที่สองการเก็บรักษาก็เราก็ต้องไม่ประมาทจัดเก็บรักษาวางระบบให้ดีเมื่อวางระบบให้ดีแล้วก็เราก็บอกว่าวางใจได้เราก็ต้องทำใจให้เป็นอิสระนี่ก็เมื่อใช้จ่ายก็หลายคนก็จะหวงแหนหรือเสียดายว่าเงินจะลดอะไรอย่างนี้นะนี่ถ้าคนที่มีจิตใจถูกต้องก็เป็นอิสระรู้ความมุ่งหมายของการมีทรัพย์การหาทรัพย์เราหามาทรัพย์มีเพื่ออะไรมันก็แล้วแต่เอาธรรมะมามีเยอะแยะนี่ทรัพย์มันก็เป็นวัตถุเป็นของนอกกายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดตัวเราแล้วมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ตามอยู่กับเราตลอดไปหรอกรู้จักว่าเราสร้างมันมาก็เพื่อเอามาใช้ทำประโยชน์แล้วทำประโยชน์อย่างไรถ้าทำประโยชน์ไปแล้วสมความมุ่งหมายจะไปเสียดายมันเลยเนี่ยแล้วก็ถึงถ้าหากว่าเราพยายามใช้มันแล้วระหว่างนั้นมันเกิดสูญหายไปเราก็เอาข้อที่สองเราพยายามเก็บรักษาด้วยความไม่ประมาทแล้วนี่แต่มันมีอันเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นมีอันเป็นไปก็ต้องยอมรับความจริงเนี่ยก็ตัดใจได้มันไม่มัวไปทุกข์เพราะมันเนี่ยก็คือถ้ามีทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์เพราะทรัพย์ถ้าไปทุกข์เพราะทรัพย์ก็แสดงว่าเป็นคนที่ถ้าว่าโดยเหตุผลที่แท้แล้วก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมก็เรื่องอะไรทรัพย์ตัวเองเดิมก็ไม่ได้มีแล้วเกิดมีทรัพย์ขึ้นมาแล้วทุกข์เพราะทรัพย์ถูกไหมมันเรื่องอะไรล่ะใช่ไหมตัวเองเดิมไม่ได้มีทุกข์เลยมีทรัพย์ขึ้นมาแล้วเกิดทุกข์นี่แสดงว่าโดยหลักธรรมชาติมันผิดฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจก็ทำใจให้เป็นอิสระก็เรียกว่าเป็นนายเหนือทรัพย์ไม่ใช่เป็นทาสของทรัพย์นะถ้าหากว่าเราไปมีทุกข์เพราะทรัพย์ก็แสดงว่าเราเป็นทาสของทรัพย์เราก็ต้องเป็นนายของทรัพย์เราก็เป็นอิสระก็คือเป็นนายก็คือใช้มันใช้ทำประโยชน์แต่ว่าไม่ใช่ไปเป็นทาสแล้วก็เลยเกิดความทุกข์เพราะมันนะแล้วก็มีจิตใจเป็นอิสระตอนนี้ท่านเรียกว่ามีนิสรณปัญญาที่จะไถ่ถอนตนให้พ้นจากทุกข์ได้นะพ้นจากความยึดติดเป็นอิสระนั่นเองนะก็มี4ขั้นตอนนะนี่การปฏิบัติต่อเรื่องทรัพย์แล้วเราก็เอาหลักนี้มาประยุกต์ใช้พอจะเห็นทางไหมฮะนิดหน่อยนะยังไม่ชัดจุดไหนช่วยแย้งด้วยนะช่วยจี้ด้วยอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นบริษัทเบียร์ที่ขายเบียร์ครับแล้วก็เอาเงินมาช่วยสังคมครับอย่างนี้นี่ถือว่าพอใช้ได้ไหมครับพอใช้ได้หรือไม่พอใช้ได้ท่านไม่พูดแต่หมายความว่ามีส่วนดีคือหมายความเราเทียบไปตามข้อเท็จจริงท่านใช้คำว่าส่วนเสียแค่ไหนส่วนดีมีแค่ไหนแล้วก็ว่าไปไอ้ส่วนเสียก็ต้องยอมรับว่าเป็นส่วนเสียไอ้ส่วนดีก็บอกว่าส่วนดีคนนี้ท่านก็แยกไปสินะฮะท่านถึงจะแยกไอ้กามโภคี10คนที่ยังแสวงบริโภคกามอยู่ก็หมายความยังอยู่ในโลกของทรัพย์ธุรกิจเรื่องของกามเนี่ยการหาความสุขแบบชาวโลกก็บางคนก็ท่านก็ให้คะแนนเลยนะแต่ว่าดูการแสวงหาแล้วก็ให้คะแนนการแสวงหาใช่ไหมแล้วก็ดูที่การเก็บรักษาดูที่การใช้จ่ายแล้วก็ดูที่การวางจิตใจดูเป็นข้อๆแล้วก็ให้คะแนนเป็นข้อๆว่าได้คะแนนอันนี้1ได้คะแนนอันนี้1เสียคะแนนอันนี้1นั่นเนี่ยแล้วก็ว่าไปตามคะแนนที่ได้ที่เสียไม่มาตัดสินไม่หักกลบลบกันวิธีของท่านไม่หักกลบลบกันหรอกไม่ใช่พอบอกว่าอย่างนี้ก็เป็นคนดีอะไรท่านว่าท่านก็บอกไปตรงๆไอ้คุณนี่มีข้อเสียในแง่นี้นะแล้วก็มีแง่ดีในแง่นี้ก็หมายความว่าถ้าเขาขายเบียร์ใช่ไหมเขาไปทำแง่นี้ก็เราก็บอกแง่เสียเนี่ยเบียดเบียนทำให้คนนี่ลุ่มหลงหรือว่าทำให้เสียสุขภาพหรือว่าทำให้สังคมลุ่มหลงหรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ในแง่ดีก็มีในแง่นี้ไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียวก็ยังมีการให้บ้างแล้วเราก็ต้องดูไปอีกแม้แต่การให้นั้นเอาเจตนาดีไหมเจตนาเพื่อแ
ก้ชื่อเสียงบ้างเหมือนกันนะจะอย่างนี้ก็เรียกว่ายังเจตนาไม่ดีแท้อะไรก็ต้องแยกแยะไปอีกไม่ใช่ว่าพอให้แล้วก็ใช้ได้หมดเนี่ยก็ต้องดูว่าให้เนี่ยให้ได้บริสุทธิ์ใจหรือให้ไม่บริสุทธิ์ใจการให้นั้นเป็นประโยชน์เป็นโทษอะไรแค่ไหนบางคนนะให้แล้วเป็นโทษก็มีเชื่อไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินปุ๊บปั๊บทีนี้มันก็เลยไปอยู่ที่เจตนาใช่ว่าอ้าวเขาทำธุรกิจอันเนี้ยเสร็จแล้วเขาก็มีจิตใจคนหนึ่งอาจจะมีจิตใจบอกว่าเราทำอันนี้ไม่ดีโลกเขาติเตียนเนี่ยเราจะต้องแก้ชื่อเสียงให้คนเห็นว่าเรานี่ใจบุญนะทำดีทำเดออย่างนี้ก็เอามาแสดงให้ปรากฏบางทีต้องพยายามโฆษณาเวลาจะให้จะบริจาคอะไรสักทีต้องเอาทีวีมาเยอะๆระดมถ่ายภาพกันไปใช่ไหมจะได้ออกนี่อย่างหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งก็คิดในแง่ว่าเรานี่ทำไอ้สิ่งนี้นี่มันมีโทษต่อชีวิตสังคมนะเราควรจะต้องทำความดีให้มากเพราะนั้นเราจะเอาทรัพย์นี้ไปช่วยเหลือผู้คนแล้วจะอะไรตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ชื่อเสียงจากนี้หรือไม่เนี่ยก็คิดโดยอย่างนี้ก็ถือว่าบริสุทธิ์ใจใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าอันที่หนึ่งกับที่สองต่างกันไหมฮะต่างใช่ไหมเนี่ยนี่เราก็ต้องมาดูด้วยว่าถ้าทำด้วยจิตใจที่มองเห็นประโยชน์สิ่งที่ดีงามด้วยความมุ่งหมายที่ดีงามแท้จริงเป็นกุศลอย่างนี้ก็ก็เป็นความดีแท้ใช่ไหมก็ต้องว่ากันไปเป็นขั้นๆพอจะเห็นไหมนี้เราก็เนี่ยก็ถ้าเราเป็นตัวบุคคลที่อยู่ในระบบหรือในองค์กรนั้นเนี่ยเราเป็นตัวเล็กๆเราทำอะไรไม่ได้มากเราก็ต้องมาคิดว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องยังอยู่ในระบบนี้หรือองค์กรนี้หรือกิจการนี้เมื่อเรายังจำเป็นเราก็หาทางให้มันมีโทษน้อยที่สุดและให้มีประโยชน์ให้มีคุณฝ่ายคุณเนี่ยมากที่สุดเท่าที่ทำได้ตั้งหลักไว้อย่างนี้ก่อนแล้วทีนี้ก็คิดสิใช่ไหมหลักการเรามีอย่างนี้แล้วเราให้เราอยู่ในระบบหรือกิจการที่มีผลเสียแต่เราจะต้องพยายามให้มีผลเสียหรือโทษน้อยที่สุดแล้วเราก็จะหาทางชดเชยให้มีทางที่ดีที่มากที่สุดพอตั้งหลักนี้แล้วก็มีทางแหละเริ่มพอตั้งเจตนาตั้งเป้าหมายก็คิดหาทางที่จะทำให้มันดีอย่างน้อยมันก็ไม่เสียหมดนี่ถ้าเราจะคิดมากกว่านั้นก็เราตราบใดที่อยู่ในกิจการแบบนี้นี่เราไม่มีทางเลี่ยงที่เราจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำสิ่งที่เสียหายนั้นเราเลี่ยงดีกว่าออกไปเลยใช่ไหมถ้าเราหาธุรกิจการงานที่มันทำให้ปลอดโปร่งและเป็นกิจการงานที่ดีที่มีประโยชน์แท้จริงได้เราไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลต้องตัดสินใจเองใช่ไหมก็แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีทางที่เราจะพิจารณาแก้ไขแล้วก็ปรับไอ้พวกเรื่องของโทษข้อเสียหายกับฝ่ายคุณความดีเนี่ยเรามีทางแก้ไขปรับปรุงยักเยื้องได้เยอะไม่ใช่จะต้องไปคิดอยู่ชั้นเดียวมีแง่อะไรพอจะเห็นไหมฮะเห็นนะฮะก็นี่เลยอย่างน้อยก็คือว่าเอาไอ้สถานการณ์นั้นมันดีหรือร้ายก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนี่ยอันนี้สำคัญนะมันจะร้ายจะดีเราต้องหาทางทำให้เป็นประโยชน์ก็แม้แต่ชีวิตของเราเนี่ยเราไปเจอสถานการณ์ร้ายที่อย่างว่าชีวิตเราเองประสบทุกข์เนี้ยใช่ไหมประสบทุกข์ประสบปัญหาเราก็ต้องหาประโยชน์จากมันให้ได้แล้วก็หาประโยชน์จากมันบางทีก็ได้มากด้วยอย่างน้อยเราไปทำธุรกิจไม่ดีเนี่ยเราก็ถือโอกาสเลยในแง่ด้านหนึ่งไอ้เรื่องพฤติกรรมเราก็มีโอกาสใช้ธุรกิจการงานนั้นเป็นทางหนึ่งก็เรียนรู้เข้าใจสังคมนี้เลยบางทีไปไอ้ธุรกิจที่กิจการที่ไม่ดีเนี่ยทำให้เรารู้เข้าใจอะไรเรื่องราวกลไกในสังคมนี้ปัจจัยบางอย่างที่เราไม่อาจจะมีโอกาสเรียนรู้ในด้านอื่นเรากลับมีโอกาสเรียนรู้เราเข้าใจสังคมนี้ลึกซึ้งขึ้นเราเห็นทางแก้ปัญหาเพราะเราได้มามีประสบการณ์เรื่องไม่ดีนี่แหละเราเวลาถ้าเกิดเรามีโอกาสดีเราได้เรียนรู้มาแล้วเราเห็นช่องทางแก้ปัญหาดีกว่าคนอื่นคนที่ไม่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้แพ้เราอีกใช่ไหมจริงไหมล่ะนะก็กลายเป็นว่าไอ้ที่การที่เรามาเกิดทำอะไรที่เราอาจจะไปเที่ยวเสียใจว่าเราเสียหายแต่กลายเป็นว่ามันกลับเป็นช่องดีให้เราทำประโยชน์ได้มากกว่าใช่ไหม
เราก็ถือโอกาสเรียนรู้สิเราเข้าไปอยู่ในระบบนี้กิจการนี้เนี่ยเรารีบหาปัญญาแสวงหาความรู้วิเคราะห์แยกแยะเรียนรู้ได้เยอะเลยปัญญาพัฒนาใช่ไหมแล้วก็พัฒนาตัวเองในแง่จิตใจว่าปรับปรุงจิตใจให้มันดีว่าเรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้มันมีโอกาสถูกล่อถูกดึงมีสิ่งล่อเร้าชักจูงไปในทางไม่ดีมากเราต้องเข้มแข็งตั้งหลักไว้ให้ได้นะใจสู้ว่าเราจะต้องดำรงตัวเองให้อยู่ในความดีให้ได้นะอันนี้ก็ฝึกความเข้มแข็งเราก็ได้อีกนะแล้วพฤติกรรมต่างๆเราก็ฝึกตัวเองให้มีความสันทัดจัดเจนในการสัมพันธ์กับผู้อื่นในการอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราก็เก่งไปหมดในการพูดจาปราศัยอะไรต่างๆเราก็ใช้วิชาอาชีพการงานเนี่ยเป็นแหล่งพัฒนาตน แล้วการทำงานนี่ประโยชน์ที่ได้มากอย่างยิ่งก็คือการพัฒนาตัวเองการพัฒนาชีวิตอย่าให้ขาดไปขาดบางคนเนี่ยทำงานแล้วก็งานเด็กงานเหนื่อยแล้วเลยไปทุกข์ซะอีกอ้าวถ้างานมันทุกข์มันยากถือโอกาสเลยเป็นแดนพัฒนาตนที่ดีเลยนะยิ่งงานยากงานลำบากเนี่ยนะถ้าคนรู้จักใช้แล้วพลิกกลับมาเป็นแดนพัฒนาชีวิตอย่างดีเลยเพราะปัญหาและเรื่องยากคือเครื่องฝึกมนุษย์ที่ดีมากอย่างที่เคยพูดบ่อยๆยิ่งยากยิ่งได้มากงานยากยิ่งได้ฝึกตนเองมากถ้างานมันง่ายไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเดี๋ยวทำมันก็ผ่านไปโอ้ถ้าหากว่างานยากนี่กว่าเราจะผ่านนี่เราได้เยอะแต่ใจเราต้องเตรียมให้ถูกนะถ้าใจเราเตรียมไม่ถูกเราก็เกิดความท้อถอยเกิดความฝืนใจเกิดความทุกข์แทนที่จะได้กลับไม่ได้ซ้ำเติมตัวเองเพราะนั้นพอเราเจองานยากเราต้องตั้งใจรับพลิกทันทีดีแล้วเจอมันเอาละแต่เราจะได้ละทีนี้เนี่ยก็นึกมองในแง่ที่ว่าเนี่ยนะเอาแล้วพอใจเราตั้งรับปั๊บว่าดีแล้วเป็นโอกาสเราจะได้ฝึกตัวเองนะสภาพจิตมันเปลี่ยนทันทีจากจิตที่มันท้อแท้ทุกข์ฝืนใจมันก็กลับเป็นว่าเราได้โอกาสจิตดีเลยเนี่ยจิตดีและจิตดีตั้งรับสุขภาพจิตก็ดีพอใจมันดีอย่างนี้แล้วใจมันพร้อมมันก็เรียนรู้ได้ดีเลยปัญญามันก็มาสภาพจิตมันเป็นพวกฝ่ายจิตมันดีฝ่ายสมาธิมันมาปัญญามันก็เดินง่ายแต่ถ้าจิตมันไม่ดีแล้วปัญญามันก็ไม่เอาเรียนรู้อะไรก็ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องตั้งใจรับให้พร้อมคืออย่างเงี้ยเราต้องเรียกว่าทางธรรมะนี่ท่านสอนไว้ให้ปรับตัวเข้าสถานการณ์อะไรได้ทุกอย่างนะเองแกมาดีมาร้ายข้าเอาได้หมดเพราะงั้นต้องอย่างนี้นะแล้วเอาไปฝึกตัวเองก็คือว่าเราเจอสถานการณ์อะไรเนี่ยดีร้ายเราปรับใจรับมันได้ไหมเอาประโยชน์จากดันได้ไหมต้องได้หมดนะพอเห็นไหมฮะเห็นนะงั้นก็ไม่ต้องกลัวนะอย่างน้อยเราได้พัฒนาชีวิตของเราเนี่ยจากการทำงานเนี่ยงานการทุกอย่างอาชีพทุกอย่างนี่เป็นแดนพัฒนาคนอย่างดีเลยแต่ท่านก็ต้องมองช่องทางพัฒนาตัวเองและเราเมื่อมองเห็นช่องทางเราก็ไปได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีช่องทางไม่มีจิตไม่มีปัญญามองเห็นมันก็ตื้อตันไปหมดเลยแล้วแทนที่จะได้ก็เสียเลยเนี่ยทีนี้มองเห็นแล้วไปได้หมดได้ทุกอย่างอย่างที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ฝึกศีลสมาธิปัญญานั่นแหละฝึกอะไรฝึกพฤติกรรมใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่ทักษะความจัดเจนในการกระทำต่างๆใช้มือใช้เท้าเนี่ยการที่จะรู้จักไปใช้พฤติกรรมเช่นการเดินการไปหาผู้คนอะไรต่างๆไปเจรจาไปพูดจาฝึกในการพูดกับคนยังไงมันจะได้ผลอะไรต่างๆเนี่ยต้องฝึกหมดเลยครับคนเราเนี่ยแล้วคนเราฝึกดีที่สุดก็จากอาชีพการงานฝึกไปเถอะนะแล้วถ้าก็พูดในการรู้จักคบหาสัมพันธ์กับผู้คนทำไงการสัมพันธ์นั้นจะได้ผลดีแล้วก็ฝึกจิตใจของเราไปแล้วก็มีวินัยในตัวเองมีความเข้มแข็งมีความอดทนมีสติดีนะแล้วก็มีสมาธิอะไรต่างๆก็ฝึกจากงานเนี่ยได้มากและที่ได้มากที่สุดก็ปัญญานะคอยมองคอยสังเกตคอยจับคอยวิเคราะห์ปัญญาได้เรื่อยเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่เขาพัฒนาก็มาจากอย่างนี้แหละฮะรู้จักเอาประโยชน์จากทุกสิ่งนะดีร้ายได้หมด
ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์กาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมังมาแล้วเนอเสียงกองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงบ้านพ่อหลวงมาถึงเฮือนมาถึงในเรือนมาถึงมุ้งถึงสุดมาถึงครัวไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงให้ถึงสวนมาถึงในรถในลามาถึงในกาดในลีมาถึงกุฏิที่ตั้นผู้ฟังทั้งหลายเปิดวิทยุรับฟังรายการธรรมะเพื่อประชาชนมาแล้วท่านทั้งหลายที่จะอัดเทปไว้ก็อัดไว้เนอะวันนี้จะได้นำเอาของพ่วงมาหงายให้ท่านทั้งหลายได้พอได้ฟังเพื่อประดับสติปัญญาบารมีที่ได้สร้างสรรค์ไว้ในอดีตมาเมินแล้วกำลังจะทำต่อไปในเวลานี้เพื่อเงื่อชีวิตของเราเที่ยงตรงเที่ยงธรรมบ่หักเหไปในทางที่ผิดจะได้นำเอาเรื่องคนเหมือนกับดอกบัวสีเหลากับเรือน3น้ำ4มาบรรยายให้ท่านทั้งหลายฟังมีคนโทรศัพท์เพิ่นบอกให้ตุลุงว่าขอให้อธิบายเรื่องเรือน3น้ำ4นี่ชัดเจนฉ่ำน้อยแต่ว่านี่เวลามันน้อยตั้งใจฟังดีๆเนอะจะได้นำเอาเรื่องคนเปรียบเหมือนกับดอกบัวมาเล่าให้ฟังต่อไปพยายามฟังทีๆหน่อยอย่าไปฟังเหมือนกับเอาฟังเพลงในก็ฟังแล้วถึงชั่วโมงแล้วก่อนเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วตามในพุทธประวัติกล่าวไว้ว่านึกถึงธรรมะที่ได้กระทำต้มเป็นมาในอดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้สมบุกสมบันทุกข์ยากลำบากทำที่ได้หูมานี้ยากแก่คนธรรมดาสามัญเจือหมู่เฮานี้จะปฏิบัติได้พระองค์จึงจะปฏิบัติหรือไผจะสั่งสอนให้ไผแล้วเพราะว่ากลัวคนจะปฏิบัติบ่ได้เวลานั้นท้าวสหัมบดีพรหมได้มาอาราธนาพระพุทธเจ้าว่าสัตว์ที่คล้องค้างอยู่ในโอคะวัฏสงสารนี้คนที่พญาหม้อก็มีคนพญาปอหายปอดีก็มีคนพญาปึกก็มีคนที่จมอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างบันนึกถึงศาสนาก็มีเปรียบเหมือนดอกบัวสีเหลาดอกบัวเหล่านึงต้นน้ำมาแล้วยังบ่บานเตี้ยรอท่าแสงตะวันแสงพระอาทิตย์ส่องเมื่อใด
ดอกบัวดอกนั้นจะบานทันที เหมือนกับคนที่มีกิเลสเบาบางแล้ว แต่ว่าเสาะหาที่มันบ่ถูกต้องเหมือนกับอาแจมีลูกเป็นปุ๊กแต่ว่าเอาซุกเข้าไปบิดเข้าไปมันยังบ่ออกพอได้ลูกของมันแท้ๆเบอร์ของมันแท้ๆมันจะไข่ได้ทันทีเหมือนกับคนเฮาที่มีสติปัญญาแก่กล้าพอได้ฟังธรรมที่มันถูกต้องก็จะรู้ทันทีเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะเพิ่นว่าอุคติตัญญูพอรู้ยกหัวข้อขึ้นแสดงพระองค์ก็รู้แล้วและเหมือนกับลูกศิษย์ลูกหาที่มาอยู่กับวัดกวาบางองค์บ่ได้สั่งได้สอนอย่างพอหันปฏิปทาน้อยเดียวก็เอาไปทำได้แล้วอันนี้เรียกว่าอุคติตัญญูรู้ธรรมยกหัวข้อขึ้นแสดงเหมือนกับดอกบัวที่ขึ้นบนน้ำแล้วได้รับแสงสว่างจากพระอาทิตย์ก็จะบานทันทีอันนี้เรียกว่าดอกบัวครั้งแรกใบแรกเหล่าแรกบ่ต้องสั่งสอนตัวใดก็รู้เรื่องอย่างที่สองเหมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำยังบ่โพ้นน้ำเตื้อพอโพ้นน้ำมาตะวันส่องก็จะบานทันทีอันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าวิปัสสิตัญญูครั้งแรกบ่รู้เรื่องครั้งที่สองเช่นจะรู้เรื่องเหมือนกับดอกบัวเหมือนกับมันสมองของคนครั้งแรกยังงงอยู่ครั้งที่สองบ่งงแล้วรู้ทันทีละเหมือนกับวัปปะพัทธิยะมหานามะอัสสชิในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในโลกนี้ก็ยังมีอยู่คนชนิดนั้นพอได้รับคำแนะนำสองเตื้อก็รู้แล้วได้อ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ฝรั่งเสาะหาคนที่มีมันสมองเกี่ยวกับที่ไปเหยียบโลกผิวพระจันทร์เสาะหาแต่เนิ่นมาได้คนไทยนี่มีด็อกเตอร์คนไทยนี่สามารถทำสำเร็จได้คือเอายาน้อยๆลงเข้าสู่ผิวพระจันทร์มันบ่ฮักมันบ่พูดมันบ่เอ็นบ่เอียงครั้งแรกบ่สำเร็จครั้งที่สองก็สำเร็จอันนี้คือคนเฮาเป็นอย่างนี้อุคติตัญญูวิปัสสิตัญญูอันนี้อุปมาเหมือนบุคคลที่สองบุคคลที่สามเหมือนดอกบัวอยู่กลางน้ำวันนี้ยังบ่บานเตื้อวันพุธยังบ่บานเตื้อวันเฮมันจะโป้นน้ำมาก็ได้รับแสงพระอาทิตย์ก็จะบานอันนี้เรียกว่านัยยะพอแนะนำได้รู้เรื่องก็เข้าใจเหมือนดอกบัวที่อยู่กลางน้ำอันที่สามเรียกว่าปะทะปรมะเหมือนกับดอกบัวที่จมอยู่ในขี้เปอะเป็นรูปดอกบัวออกมาแล้วแต่ยังบ่โพ้นขี้เปอะเตื้ออันนี้เพิ่นบอกว่าเหมือนกับคนเพิ่นว่าจะฟังหูบ่ฟังหูเหมือนดอกบัวอยู่เปอะเหมือนดอกบัวจำพวกนี้อาจบานก็ได้บานก็ได้เพราะว่าจะเป็นอาหารของสัตว์น้ำเหมือนกับคนต่างๆในโลกนี้ที่เฮาจะให้มันเหมือนใจเฮาลูกของเฮาให้เหมือนใจเฮาบางทีก็อาจจะมีอนาคตสดใสบางทีมีอนาคตบ่สดใสสักคำบ่ฟังคำพ่อบ่ฟังคำแม่บ่ฟังคำพ่ออุ้ยแม่อุ้ยหูหน้าตาเหมือนไปฟังคำเพื่อนคำฝูงบุญถือว่าเพื่อนฝูงนี่เป็นคนดีวิเศษแนะนำไปในทางที่บดีเมื่อคืนกินเหล้าเมายาซื้อรถเครื่องฮือก็เอาไปขายมีสปะสเปดทำให้พ่อแม่เครียดเกิดนักจะฆ่าก็เสียดายจะขาย
ก็มีไปซื้ออันนี้เรียกว่าปัทถปรมะเหมือนกับดอกบัวสุดท้ายบานก็ได้บ่บานก็ได้อันนี้อุปมาเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยตัดสินใจรับนิมนต์เทศนาธรรมก็ออกแม่ออกที่มีลูกเหมือนกับคนสุดท้ายนี้ขอเนื้อปากันตรงตกเนี่ยก่อนอย่าไปกึดมานักอย่าไปยูคุกขึ้นดอยขึ้นได้น้อยเดียวลงอย่าเป็นวาสองวาอย่าไปเครียดกับมันเนี่ยการปฏิทิกบอกแล้วอู้แล้วมันบอกฟังมันไปฟังเพื่อนฝูงมันพุ่นบอกว่าลูกไผ่หลานไผ่ขอเมื่อคิดเอาอย่างดอกบัวนี่เนอะจะไปเริ่มเหมือนเปิ้นเหมือนต้านมันบ่ได้แล้วปูนพออายุมันนักขึ้นมา21 22 24 25มันจะหูคนเดียวมันถ้ามันยังบ่หูตัวก็เฮ้ยยกว่าเป็นดอกบัวเนี่ยสตางค์ก็เสี่ยงยังบ่พอทำมือเขาเกียดตัวแถมเฮ้ยเสียอย่างเดียวพอละอย่างอื่นบ่คือมันเสียอนาคตเป็นเรื่องของมันเฮาไปใจอยู่กับมันกุ้มเท่าเต่าตายอันนี้เปรียบเหมือนคนเหมือนดอกบัวสีเหล่าอันที่ว่าเฮือน3 น้ำ 4นั้นก็คือว่าในสมัยโบราณลูกของเราเป็นไม่ยิงจะไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวพ่อแม่เปิ้นสั่งสอนเนี่ยก่อนสอนเนี่ยก่อนสั่งเนี่ยก่อนบ่เหมือนบ่เดียวบ่มีไผสั่งใส่สอนลูกเต้าอยู่เลยให้ได้ก็เอากันแล้วปะกันร้านอาหารร้านคาราโอเกะเอามาอยู่บ้านเห็นแล้วเป็นเจ้าอี้เฮาจะว่าหรือไผเพราะสังคมมันเหลวแหลกนะจ๊ะอันคนเฮานิยมวัตถุบ่นิยมศีลบ่นิยมการแล้วคนที่จะเอาแม่ยิงจำพวกนี้มาทำพันธุ์เอามาเพาะเอาลูกเอาเต้าแถมลูกเต้าก็จะเป็นเยอะอย่างแม่มันเนี่ยกินเหล้าเหลือประจายก่อนตัณหาราคะมีหันนดอันว่าเฮือน3นั้นเป็นว่า1เฮือนอยู่2เฮือนต่อไฟ3เรือนผมอันนี้เปิ้นบอกคือลูกเปิ้นไหวน้อยลาเฮ้ยถ้าไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวจะไปละเฮือน3 น้ำ 4เนอะเฮือนอยู่นั้นเฮือนที่เฮาอาศัยตึงวันเฮ้อมันกวาดมันเพี้ยวอย่าไปเฮ้อมันสกปรกโสมมกลางบนก็มีก้าใส่ไงกำปุ้งตังลุ่มเหี้ยเบอผ้าประจายหุผ้าไม่ยิงหุเอารวมกันนั่นแล้วไผ่ห้องไผ่เป็นห้องไผ่บ่ฮู้สุนสารอุ่นอ่านกันเป็นคนมักง่ายกระจกที่ส่องถึงวันกระจกหน้าต่างบัดเจ็ดบัดหูอย่างสักอย่างอยู่ไปกินไปตึงวันเพื่อนตึงมีวันปิดคือวันเสาร์วันอาทิตย์เอาเวลาไปแอวเลอะเหลืองปลาลูกปลาเต้าไปตำปุ้นห้านสรรพสินค้าพุ่นที่ห้านใหญ่ๆปุ้นจำมือละอ่อนจ่ายสตางค์จ่ายเงินเลือกเอาของซึ่งมันบ่เหมาะสมละอ่อนจะย่ามหมู่นี้ได้ระวังจวนลูกจวนเต้าเพี้ยวพัดห่อเฮือนเดือนดาวไว้ดีๆอันใดไว้สูงอันใดไว้ต่ำอันนี้เปิ้นว่าเฮือนอยู่ที่อาศัยสลีที่นอนเอาไปตากผ้าปูที่นอนเอาไปซักเพื่อหมอนนุนเป็น6 วัน 7 วันบ่ซักเหม็นกลิ่นน้ำลายอยู่หันตึงบ่เพี้ยวบ่พัดผ้าลบ
ผ้าสลีผ้าปูที่นอน อันนี้เงินอยู่จะต้องสะอาดสะอ้านต้องเป็นเวลาเลย มันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นของคนนี่มันเหลือกินอย่างก่อนถ้าเฮาบ่พัดบ่ถูอันนี้คนเฒ่าเพิ่นจะสอนลูกไม่ยิงที่ไปอยู่กับประจายเฮือนอยู่คือสะอาดสะอ้านเฮากำลังนี้กำลังหาอยู่บ่มีคนใจเตื้อแล้วพยายามอย่าไปเอาแรงงานต่างด้าวมาอยู่กับบ้านกับจองไว้ใจบ่ได้โคตรขกุลมันอยู่บ้านไหนเมืองไหนบ่รู้ถ้าเอามาใจอย่างอื่นแป้งข้าวต้มขนมแป้งสินค้าต่างๆนี่พอจะอู้ได้เอาเข้าไปในห่อในเงินยุ่งแล้วหนังสือพิมพ์ลงเอามาอยู่10 กว่าวันไว้อกไว้ใจมันเพชรพลอยใส่สร้อยใส่คออยู่ที่ไหนหัวหมดกองเจ้านายออกบ้านไปลักของเปิ้นไปอย่างหมดไปอยู่ที่ไหนบ่รู้หมู่นี้จะไปไว้ใจทางจะไปวางใจคนจะโจรใจเองแรงงานต่างด้าวนี่สำคัญมากปากหวานก้นส้มอย่าไปเอามาใจถ้าจะใจก็ใจหมู่ที่มันมีหลักมีฐานขนาดหมู่แรงงานเปิ้นส่งขึ้นมาแล้วยังเอาอยู่ที่เมืองฝางเป็นตัวเจ้าแต่มาอยู่กับครูบาเผ่าพันธุ์เดียวกันเป็นคนไตใหญ่เหมือนกันครูบาก็เผลอบางทีเปิ้นเอาอย่างมาตานเอาของมาตานบ่แบ่งให้มันได้สตางค์มาก็นับให้มันหันเมื่อค่ำมาเอามีดปาดครูบาปาดคอเมื่อเจ้ามาเลือดห้ามสตางค์ครูบาหายแสบหมดตุต่างด้าวที่มาอยู่โดยก็หายแสบอย่าไว้ใจหนตางละอ่อนลูกน้องเป้ามาขายครัวฝนตกเมื่อคืนก็ยังบุญมาอยู่หัวปุ๊ดตกลงมาตึงรถตึงคนตายตึงผัวตึงเมียไว้ใจหนตางนั่นไปนึกว่าบ่เป็นหยังคอสะพานมันปุดลอยจมตึงผัวตึงเมียเคยหาหน้าที่จะตายเสี่ยงเศษเสี่ยงกรรมมาตายสักคำอันนี้เรียกว่าเฮือนอยู่2เฮือนเต่าไฟถ้วยจ้อนกินถ้วยใดให้ล้างถ้วยนั้นอย่าเอาไปแจ้ไว้มันเกิดเชื้อโรค2 วัน 3 วันก็แจ้อยู่ฮะนะพอต้องการถ้วยมาฟั่งล้างฟั่งเจ็ดมันกำลังใหม่ๆอยู่เชื้อโรคยังมาตายเด้อคนโบราณเพิ่นสอนลูกสอนเต้าว่าจานเป็นถ้วยเป็นจอนรีบล้างเนี่ยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเล่าฟังว่าสมัยตะก่อนบ่มีผงซักผ้าบ่มีน้ำยาล้างถ้วยล้างจานเพิ่นเอาน้ำอุ่นนี่น้ำร้อนนี่ล้างถ้วยล้างจานมันฆ่าเชื้อโรคล้างน้ำบาดาลก่อนเอาเปลือกบวบเขาถูถ้วยเสร็จแล้วก็เอารวมกันต้มน้ำเดือดบุกเอาเข้าหดถ้วยละเอาตากอันนี้เรียกว่าเฮือนเต่าไฟหรือว่าก็เก็บมาไว้เมื่อยามค่ำบ่ต้องไปลุดบกหลัวเมื่อเจ้าคำเต่าไฟต้มบัดนี้บกหลัวคำเต่าไฟมันคืดโบราณเป็นว่าเฮามาพอนี่มันคืดแต่บกหลัวคำแม่เต่าไฟแต่ก่อนนี้บ่จ้ามีเต่าอังโลบ่จ้ามีเต่าไฟฟ้าตัวบ่เดียวให้เข้ามันแน่นลงมันนานขึ้นเพิ่นสอนกันไว้ใจเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยจักแช่จักเกี้ยไว้เมื่อเจ้าเมื่อยามค่ำวันพุธมาจะได้ใจมันสะดวกสบาย
ตะกอนไปยังมุ่นไฟไว้แถมก่อนมาเจ้ามาเป่าแล้วก็มันลุกขึ้นมาเอาเกี้ยตัวยัดตอนเดียวได้ไฟละอันนี้เรียกว่าเฮือนเต่าไฟคกกาเขียนกาใจมันแล้วล้างคือมันสะอาดอย่าไปเอาขำไว้หั่นขูดเอามีดเขาขูดหน้าเขียงล้างเป็นสะอาดเรียบร้อยอันนี้เป็นกรรมโบราณเปิ้นสั่งเปิ้นสอนไว้เนอะบาดใจตุลุงนำมาว่าหรือไผกระทบกระเทือนไผถ้ามันเป็นเจ้าอี้ก็ให้ปรับนิสัยตัวเก่าเหียให้ทำให้มันสะอาดสะอ้านน่ากินน่าใจมีตัวเจ้าตนหนึ่งผู้เงื่อตมาฟังว่าไปซื้อกินอย่างก็ได้เด้อเอามือยุ่มหอมป้อมใบหอมเขาใส่มะรุนแล้วก็คันตั้งลุ่มเอามือเก่าขยันตั้งลุ่มมีก็หอมป้อมใบหอมต้นเล่าให้ฟังว่าตั้งวันนั้นมาบ่ไปซื้อกินซ้ำเพราะมันแห้ลงไปมือเพิกเดียวมือข้างเดียวเอายุ่มหอมป้อมใบหอมก็ยุ่มเอาเก่าตั้งลุ่มก็เก่าตั้งลุ่มมีก็หอมป้อมใบหอมมันแห้ลงไปเคยหั่นเคยหู้อันนี้หั่นแต้เวลาจะล้างคกเปียเอาเต่วโมนึงมาล้างคกล้างก็เอาเทคำฮะนะคำแม่ต่อไฟฮะนะโอ้ฮะใบฮะบอดล้างคกก็จะไปล้างกาดตังในมันล้างตังนอกมันแถมเอาฟองน้ำเข้าถูให้มันสะอาดสะอ้านแกนคกก็ล้างตึงแกนล้างตึงที่เขากำมันบ่มื่นเกิดนะมันจับมือดีต่ำก็ง่ายอันนี้เปิ้นบักเก่าบักแก่เปิ้นว่าไว้อันนี้ห้องว่าเฮือน3เฮือนอยู่กับเฮือนเต่าไฟบ่ได้มากระทบกระเทือนจิตใจไผมันสอนกันแบบรากหญ้าบัดเดียวทำซ้ำหายมันมีเชื้อโรคมีมลภาวะพยายามปิจารณาพอกอยดีๆบ่ได้มากระทบกระเทือนจิตใจไผพ่อแม่เป็นจะสอนลูกเป็นจะหม้อเข้าเตาไฟน้ำโมนึ่งก็มันเปลี่ยนอย่าไปเอาแท่งบ่อยกำก็แท่งน้ำโมนึ่งขี้คานเปลี่ยนขี้คานล้างมันบ่สะอาดสะอ้านล้างโมนึ่งก็ล้างตึงปากมันเพะหมดนี่หมายถึงโมน้ำโมนึ่งดินเตียวโมนึ่งก็ซักมันอย่าพร่องจะไปให้มันดำบริกขกิกตะกอนนี่เพิ่นเอาผ้ามหาบดีเนี่ยมาแป่งเตียวโมนึ่งให้เข้านี่ก็ล้างตึงนอกล้างตึงในที่เคยไปหั่นนั้นจะเป็นหม้ออลูมิเนียมกว่าจ้างล้างก็ตังในหม้อนึ่งให้เข้าตังนอกมาล้างปล่อยมันดำขลึงตึงอยู่หั่นบัดเดียวนี่เปิ้นอนามัยกันล้างตึงนอกล้างตึงในล้างหม้ออลูมิเนียมก็ล้างตึงนอกตึงในบอกว่าหม้อนึ่งให้เข้าบัดเดียวนี่หลัวบ่เข้าใจกันแล้วไปใจถ่านใจไฟฟ้าอันนี้ห้องว่าเฮือนอยู่แล้วก็เฮือนไฟก็เฮือนเต่าไฟนั่นเองที่เต้าหน้าเต่าไฟมันเอาไปขว้างถ้าบอย่างอันแมวจังไปขี้เขาใส่เมนกับออกกับเฮือนขี้เต้านั้นเป็นด่างอันหนึ่งเอาขว้างต่ำเกาไม้เป็นปุ๋ยของไม้จัดดีเอาไปขว้างต่ำนั้นในสมัยตะก่อนนั้นต้นเคาะเอามาแจ้น้ำเป็นน้ำด่างเอามาสระผมเอามาล้างหัวตัวแถมเอาน้ำด่างขี้เต้าโอ้ได้ประโยชน์บ่ได้เอาขว้างบ่ได้
เอาน้ำดั่งขี้เต้ามาใส่ท้าหวดแล้วก็เอาลงแช่น้ำไว้เย็นเอาน้ำที่สะอาดเอามาดำหัวสระผมกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวในผมมันจะหายกลิ่นส้มบูดมันจะหายอันนี้เรียกว่าเฮือนอยู่กับเฮือนไฟกับเฮือนผมบนหัวเนี่ยมันสะมันเก้ามันดำหัวบ่อยๆผมนี่มันมีกลิ่นอยู่ตลอดเวลายิ่งเอาน้ำมูกน้ำมันอย่างเข้าใส่มันหอมเหมือนใหม่ๆมันเข้าเหม็นลองสังเกตพอคนที่ตัดผมในสมัยตะก่อนนี้เพิ่นบ่ใจตัดผมรับจ้างอย่างมาเดียวมีร้านบาร์เบอร์อย่างมาเดียวไผมีมีดยับกับหวีเอาไปจูคนตัดผมคนตัดผมรับจ้างนี่ลองสังเกตพอตาบ่ค่อยดีพอเท่าแก่มาสัก50-60ตามัวไปแล้วเพราะว่ากฎของผมในหัวคนเนี่ยมันบ่เหมือนกันเหม็นส้มเหม็นบูดก็มีเหม็นขาวจะใดก็มีมันไปกระทบกับแก่นตาทำให้ตามัวถ้าบ่เตื้อลองสังเกตเพราะหมอที่ตัดผมบ่อยๆนะตัดผมรับจ้างยังบ่แก่ตาใดหมอก50ปลายเข้า60ก็ตามัวละเพราะกฎของผมแต่ละคนมันเหมือนกันเข้าแก่นตาบ่ใช่ว่าผมเข้าตากฎของผมนั่นนะเปิ้นจึงสั่งจึงสอนลูกของเปิ้นว่าเฮือนผมเนี่ยฮื้อสะอาดจะไปให้มันมีกลิ่นเหม็นมันสกปรกเมื่อมันเหม็นแล้วก็จายจังเบื่อเหม็นส้มเหม็นบูดผมไม่ยิงอันนี้เปิ้นสอนให้ลูกของเปิ้นว่าฮื้อมีเฮือน3เนื้อลูกเนื้อคือเฮือนอยู่เฮือนไฟเฮือนผมอันนี้เปิ้นจะสอนลูกเปิ้นจะตุลุงเล่าเฮือน3น้ำ4ให้ฟังว่าไปเวลามันเกินไปแล้วขอฝากขอฟังกับพี่กับน้องทั้งหลายมาเดี๋ยวนี้จะได้ปั่นปอนนะเนอะขอให้ปากันอยู่ดีมีสุขเนอะฟังดีๆนะถ้าอยู่บ่ดีก็บ่มีความสุขพิษการเถียงกันก็มีความสุขถ้าอยู่ดีก็มีสุขเนอะหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภยกมือไหว้เนอะจะปั่นปอนแล้วสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัตติโตสัพพะเวระมติกันโตนิพพุโตจะตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตะราโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาธนะสีริตนิจังมุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ไม่ทำทุกขเวทนาไม่ให้เกิดขึ้นยาตาราจะเมภาวิสติอนวัจจตาจะพาสุวิหารโรจาติหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย
และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจากมีแก่เราดังนี้ปาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายแล้วใช้สอยเสนาสนะยาวาเทวาสิตัสสะปาติฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณนาสะปาติฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนทางสามกัสสวาตาตาปาสิริงสาปาสัมภาสานังปาติฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาอุตุปาริสยาวิโนทนังปาติสัลลานารามคังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาปาติสังขายโยนิโสภิลานะปัจจยะเทสัจจปริคารังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายแล้วบริโภคเภสัชบริคารนั้นเกื้อกูลแก่คนไข้ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาปาทิกานังเวทนานังปาติฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาภัยาปัชชาปรมัตตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้นั่นธรรมยังปะภาจิตาอภินหาปัจเจเวคณะปะทังพนามาเสอาสาอิเมภิกขเวธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้มีอยู่ปาปาจิเตนะอภินังปัจเจเวคิตาภาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนี้กาตาเมทัสสะธรรมทั้งหลาย10ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่าเววันนิยมนิยาชูปากาโตติปาปาจิเตนะอภินังปัจเจเวคิตาภังคือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้เข้าถึงเฉพาะแล้วซึ่งวันนาอันต่างอันพิเศษดังนี้ปาราปฏิปตาเมชีวิกาติปาปาชิเตนะอภินังปัจเจเวคิตาภังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่นดังนี้อัญโยเมอากาโปการานิโยติปาปาจิเตนะอภินังปัจเจเวคิตาภังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ดังนี้กาจินุโคเมอตาสีลตุนะอุปวัฏติติปาปาชิเตนะอภินังปัจเจเวคิตาภังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้มิใช่หรือดังนี้กาจินุโคมังอนุวิจาวินยู
สัพพะมจารีสีลโตนะอุปวาทันติติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเพื่อนสัพพะมจารีที่เป็นบิณฑูชนใครครวญแล้วย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้มิใช่หรือดังนี้สาเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าความพระพราจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นจากมีแก่เราดังนี้ธรรมะสโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนยังกรรมังกริสามิปาลายานังวาปาปะกังวาตาสาทายาโทภาวิสามิติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมที่ต้องรับผลเป็นมรดกตกทอดมีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้นดังนี้กาธรรมภูตัสสะเมรตินทิวาวิติปตันติติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าวันคืนล่วงไปในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไรดังนี้กาจินุโกหังสุญญาคาเรอภิรามามิติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราย่อมยินดีในโรงเรือนนั้นสงัดอยู่หรือหนอดังนี้อาทินุโกเมอุตริมนุสสธรรมาอาลามาริยญาณทัสสนะวิเศโสอาทิขาโตโสนังปัจฉิเมกาเลสัพพะมจารีหิปุถโธนะมังกุภาเวสามิติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าญาณทัสสนะอันวิเศษควรแก่พระอริยเจ้าอันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ที่เราได้บรรลุแล้วเพื่อเราจะไม่เป็นผู้เก้อเขินเมื่อถูกเพื่อนสัพพะมจารีด้วยการทำในภายหลังมีอยู่แก่เราหรือไม่ดังนี้หิเมโคภิกขเวทัสสะธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้แลปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดอิติด้วยอาการอย่างนี้แล
สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้อาติรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปาจาวิงซึ่งแผ่นดินการิงการังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วยและจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามิเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมทาสังสโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราอันธรรมยังอภินาปัจเจเวคณะปาทังพนามะเสชาราธรรมโมหิจารังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเปหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตน
มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปะปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเนหิอาภินังปัจเจเวกิตาปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดอันธรรมยังมรณสติกัมมทานังกโรมะเสอาทุวังโคเมชีวิตังชีวิตนี้เป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังเอกังสิกังความตายนั้นยั่งยืนโดยส่วนเดียวอาวาสังมายามริตาพังเราพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบมรณะปฏิภัทธังเมชีวิตังชีวิตของเราเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยความตายมรณะธรรมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดามรณังอนัตติโตจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้มรณังภวิสติความตายจะต้องมีโดยแท้ชีวิตินทริยังอุปาชิชิสติอินทรีย์คือชีวิตจะเข้าไปตัดมรณังความตายเอกังสิกังเป็นไปโดยส่วนเดียวแน่แท้แลหันธรรมยังธรรมุเทสาคาทาโยพนามเสอุปนิยติโลโกโลกคือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่อาทุโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืนถาวรอาตาโดโลโกโลกไม่สามารถที่จะมีผู้ใดต่อต้านได้อานาภิสโรไม่มีผู้เป็นใหญ่อาสาโกโลโกโลกไม่มีสิ่งใดเป็นของตนสัพพังปหายะขมนิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปอุโนโลโกโลกยังพร่องอยู่อาติโตเป็นผู้ที่ยังไม่อิ่มไม่เบื่อตัณหาทาโสจึงต้องเป็นท่าแต่งตัณหาตลอดไปนั่นธรรมยังเมตตาภรนังกโรมะเสอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปะโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุข
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอานิฆาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปะมุญจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นดักทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิกาชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมะสกากรรมทายาทากรรมโยนิกัมมพันธุปฏิสารนาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกเรสันติการละยานังวาปาปะกังวาตาสะทายาทาภวิสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปหันธรรมยังสัพพปฏิทานากาทาโยพนามเสปุญญาสิทานิกาตัสสะญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจภาคิโนนตุสัตตานันตาปมาณกาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิทาเมจาปยาทิทาวาอันเยมัชฌะตะเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายทั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปัจจานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาจินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมะปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิจตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันกระเสมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
มีการกล่าวถึงโพชฌังคปริตว่าใช้สวดรักษาโรคตามลำดับเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาลครั้งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารเวฬุวันใกล้กรุงราชคฤห์ท่านพระมหากัสสปะเถระเป็นไข้หนักอยู่ในถ้ำดีปลีพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปทรงเยี่ยมและตรัสโพชฌงค์7ประการให้ฟังพอตรัสจบท่านพระมหากัสสปะก็หายจากอาพาธอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในวิหารเวฬุวันเหมือนกันพระมหาโมคคัลลานะเถระเป็นไข้หนักอยู่บนเขาคิชกูฏพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเสด็จขึ้นไปทรงเยี่ยมและตรัสโพชฌงค์7ประการให้ฟังเช่นกันพอตรัสจบท่านพระมหาโมคคัลลานะก็หายจากอาพาธนั้นและอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในวิหารเวฬุวันทรงประชวรอาพาธหนักท่านมหาจุนทะเถระเข้าไปเฝ้าเยี่ยมพระประชวรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงโปรดให้พระมหาจุนทะเถระสวดโพชฌงค์ถวายพอทรงสดับโพชฌงค์7ประการจบก็ทรงหายจากพระประชวรการสวดโพชฌงค์7ทั้ง3ครั้งนี้เป็นพระสูตรเรียกชื่อโดยลำดับตามพระนามเถระว่ามหากัสสปะโพชฌังคสูตรมหาโมคคัลลานะโพชฌังคสูตรและมหาจุนทะโพชฌังคสูตรเรื่องโพชฌังคสูตรทั้ง3นี้สำหรับสวดคุ้มครองและป้องกันทุกภัยไข้เจ็บมาตั้งแต่พุทธกาลเคยถือเป็นประเพณีกันมาเมื่อญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวป่วยหนักและลูกหลานก็เห็นว่าเป็นมรณาสันนการจะสิ้นชีวิตในไม่ช้าก็ทำพิธีนิมนต์พระสงฆ์มาสวดโพชฌังคสูตรทั้ง3นี้ให้ฟังเรียกว่าสวดต่อนามดังนั้นคณะพระสงฆ์วัดธรรมมงคลจึงจัดให้มีการสวดโพชฌังคปริตเพื่อรักษาโรคดังสมัยพุทธกาลเป็นการรักษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ดำรงอยู่ตลอดกาลนานอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังฆังนามามิทุกท่านพร้อมกันนั้นกราบนมัสการพระอาจารย์วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาศายาปาริตังปรุธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปาริตังปรุธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายาปาริตังปรุธรรมังคลังวันนี้ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่โดยรอบจักรวาลในสวรรค์ชั้นกมภพก็ดีโลกภพก็ดีและภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานหรือยอดภูเขาและหุบผาในอากาศในเกาะในแว่นแคว้นในบ้านในต้นไม้และในป่าชัดในเรือนและในไร่นาก็ดีตลอดถึงยักษ์คนทันนาคราชทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในนาบุญบกและที่ไม่ราบเรียบก็ดีอยู่ที่ใกล้เคียงก็ดีจงมาประชุมพร้อมกันณที่นี้เพื่อฟังคำสอนอันประเสริฐของพระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเชิญท่านทั้งหลายจงสดับฟังคำของข้าพเจ้าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมให้ทุกท่านชุมนุมเทวดาพร้อมกันสมันตาจักวาเรโส
อัตตรากัจฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสาสุนันตุสักโมกตังสักเคกาเมจารุเปคิริสิกรตเตจันตริเควิมานีทิเประเทจะคาเมตรุวนกหานิเกหวะทุมอิเคเตภูมาจายันตุเทวาชาราธารวิสเมยากะคันธามปนาคาทิทันตาสันนิเคยังมุนิวารวจนังสัทธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังอายุวัฏนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังอายุวัฏนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขตเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธจารปริเขเตราคันตุสุราคันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลตั้งแต่ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิธรรมชาลปริเขเตราคันตุสุราคันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาลปริเขเตราคันตุสุราคันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิสังฆชาลปริเขเตราคันตุสุราคันตุวายโยจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติวายโยจะธรรมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติวายโยจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอา
ตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติธาตุปาริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาวิมุตจันติติอุตตมโตติริยังสัพพทิสัพพตตายะสัพพวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสากเตนะเจตสาจตุริสังปริตตวาวิหารติสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจจตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสาคิวาวิสังวาสัตถังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติยสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอาปฏิวิชันโตพระมโลกุปโกโหติติอุตมโทติริยังอเวรังอเวราสุขชีวิโนกตังปุญญปรังไมหังสาเปภาคีภวันตุเตภวตุสาพมังคาราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะสาพธัมมานุภาเวนะสาพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหังเตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติเตโชจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหังสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติเตโชจะสังขานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหังสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติธาตุปาริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาวิมุตจันติติอุตตมโทติริยังสัพพทิสัพพตตายะสัพพวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสากเตนะเจตสาจตุติสังปริตตวาวิหารติสุขังสุปฏิสุขังปฏิโพจตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติยมนุสสานังปิ
โยโหติเทวตารักขันตินาสาคิวาวิสังวาสาตังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติยสัมมนโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลโกปโกโหติติอุตมโตติริยังอเวรังอเวราสุขชีวิโนกตังปุญญาภลังไมหังสัพเพปาคีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอาโปจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอาโปจตามเอตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติอาโปจะสังขานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตารวมทั้งพระสัทธรรมคำสอนและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอถวายความเคารพแก่พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟังขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะแนวการปฏิบัติก็ได้มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันนี่ก็ไวเหลือเกินนะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายปีชีวิตของเรามันก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกขณะวันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันมันไม่ได้ผ่านไปตั้งแต่การเวลาเท่านั้นอายุของเราก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกขณะพูดภาษาให้ฟังเข้าใจง่ายๆว่าอายุที่เราได้คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเราวันเวลาผ่านไปมากเราก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกขณะนะใกล้ความแก่ใกล้ความเจ็บแล้วก็ใกล้ความตายไม่มีใครหลีกหนีพ้นพระจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยญาติโยมเรื่องของความตายเนี่ยมันหนีไม่พ้นเนี่ยญาติโยมดูข่าวสารการบ้านการเมืองนะนักข่าวอายุยังไม่มากเลยกำลังรายงานข่าวตายในขณะที่พูดนะโยมครูที่เกษียณอายุราชการจะกล่าวขอบคุณรุ่นน้องๆรุ่นหลังๆที่ให้กำลังใจรุ่นพี่ที่จะเกษียณอายุพูดยังไม่ขาดคำหงายท้องตายโยมเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอนิมิตธรรมไม่มีนิมิตเครื่องหมายไม่มีป้ายบอกยี่ห้อนะเหมือนเครื่องยนต์กลไกพัดลมตู้เย็นเขาบอกกำหนดอายุการใช้งานแต่ชีวิตของคนเนี่ยเป็นอนิมิตธรรมเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องสิ่งที่ไม่มีนิมิตเครื่องหมายมีป้ายบอกยี่ห้อถึง5ประการหนึ่งชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอนบางคนก็เริ่มลงสู่ปฏิสนธิในครรภ์มารดาตายเสียแล้ว
บางคนก็เริ่มเรียกพ่อเรียกแม่อ้อแอน่ารักน่าชังตายบางคนก็ตั้งอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาววัยเจริญก็มาถึงแก่ความตายบางคนตั้งอยู่ในวัยกลางคนก็ถึงแก่ความตายบางคนก็ตั้งอยู่ในวัยชรานี่สมควรตายใช่ไหมแต่ความตายในชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอนโยมสองกาละเวลาตายเช้าสายบ่ายเย็นรู้ไม่ได้ล้นเก้ารอห้าท่านพระราชนิพนธ์ไว้ว่าเห็นหน้ากันเมื่อเช้าสายตายสายอยู่สุขสบายบ่ายมวยบ่ายเย็นรื่นเริงกายอยู่เย็นดับชีพนาเย็นยังหยอกลูกด้วยค่ำมวยอาสันแสดงว่าความตายนี่มันเป็นอนิมิตธรรมอวสังมยามริตพังว่าเราจะต้องตายแน่เช้าสายบ่ายเย็นรู้ไม่ได้เห็นหน้ากันเมื่อเช้าสายตายบางทีสายอยู่สุขบ่ายเวลาเย็นบ่ายมวยบ่ายยังรื่นเริงกายอยู่เย็นดับชีพเฮเย็นยังหยอกลูกด้วยค่ำมวยอาสันตายก็มีความตายนี่มันเป็นอนิมิตธรรมจริงๆนะไม่แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเราจะประมาทไม่ได้แล้วญาติโยมโบราณว่ารีบทอรีบพายตะวันจะสายตลาดจะวายสายบัวจะเน่านะรีบทอรีบพายชีวิตของเราเนี่ยมันไม่แน่นอนตายเมื่อไหร่ไม่สำคัญหรอกแต่ตายแบบไหนที่บัณฑิตท่านสรรเสริญกันก็ตายแบบผู้มีสติตายแบบผู้มีบุญตายนั่นเขาเรียกบัณฑิตสรรเสริญกันความตายมันไม่เลือกชั้นวรรณะถ้าหาราจาปิเยวุธาเยภาราเยจะปันดิตาท่านว่าความตายหนุ่มก็ตายแก่ก็ตายเยภาราเยจะปันดิตาโง่ก็ตายฉลาดก็ตายอัฏฐาเจวะทริจะทาจะสัพว่าร่ำรวยก็ตายยากจนก็ตายสัพเพมัจจุปรายนาสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นเบื้องหน้าถ้าเรารู้ว่าความตายเป็นเบื้องหน้าเราจะได้เตรียมตัวพร้อมซ้อมใจให้ดีเตรียมตัวพร้อมซ้อมใจที่จะออกจากบ้านชั้นใดก่อนที่จะละสังขารร่างกายไปสู่ปรโลกเราก็ต้องเตรียมเสบียงคือบุญกุศลชั้นนั้นเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกันชีวิตของเรานะอย่าประมาทกันมีโอกาสมีเวลาเราก็เริ่มทำบุญทำกุศลกันชีวิตเนี่ยมันไม่ยั่งยืนชีวิตมันไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนก็คือความตายเพราะฉะนั้นเมื่อความตายเป็นสิ่งไม่แน่นอนเราอย่าประมาทกันนี่ข้อ2นะข้อ3พยาธิกาโรหมายว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยพอพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันนะญาติโยมนะบางคนก็เป็นโรคมะเร็งรักษาไม่หายมะเร็งในเม็ดเลือดขาวก็มีมะเร็งในเต้านมก็มีมะเร็งในอวัยวะเพศก็มีมะเร็งในสมองก็มีมะเร็งในตับมะเร็งในปอดนับมะเร็งในกระเพาะอาหารตายแต่ละวันมากมายเหลือเกินเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันยิ่งไปโรงพยาบาลโยมแต่ละคนโรคภัยไข้เจ็บมากเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บพยาธินะเป็นสิ่งสำคัญนะพยาธิเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันข้อที่4เทหะนิเขปนังคือสถานที่ตายอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะจะตายในบ้านตายในวัดตายถนนหนทางตายในป่าตายในแม่น้ำอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะสถานที่ทิ้งร่างไม่ใช่ว่าสร้างบ้านสวยๆงามๆจะนอนตายในบ้านให้สบายใจเปล่าเลยไปนอนข้างถนนใช่ไหมโยมอย่างเศรษฐีบางคนไปนอนตายในคุกบางคนตายที่สูงตกมาจากเครื่องบินตายบางคนไปตายในน้ำตายเย็นถามว่าตายแบบไหนมันไม่มีดีหรอกโยมความตายเนี่ยถ้าบอกว่ามันเป็นอนิจฐารมไม่มีใครปรารถนาความตายเมื่อมันกระชั้นชิดติดมาแล้วเนี่ยมันไม่เลือกใครหรอกมันฉุดกระชากรากดวงวิญญาณของบุคคลนั้นไปอย่างไร้ปราณีเนี่ยความตายเทหะนิเขปนังสถานที่ตายสำคัญไหมไม่สำคัญหรอกถ้าจะพูดรวมไปแล้ว4ประการต้น1ชีวิต
ตายอายุน้อยอายุมากก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญสองพยาธิเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสามกาละเวลาตายเช้าสายบ่ายเย็นไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องธรรมดาสี่สถานที่ตายเรียกว่าเทหะนิเขปนังสถานที่ทิ้งร่างตายที่ไหนก็ไม่สำคัญแต่ที่สำคัญคือข้อที่ห้าในสี่ญาติโยมคติตายแล้วว่าเราจะไปที่ไหนสำคัญตรงนี้เลยบางทีก็นึกว่าเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วจะไปดีไม่แน่นะโยมบางคนเนี่ยปฏิบัติธรรมมาตลอดอายุไขเวลาใกล้ดับจิตอกุศลเกิดขึ้นก่อนดับจิตตายไปตายด้วยความสงสัยอันเป็นตระกูลของโมหะเนี่ยตายแล้วไปเกิดนู้นโยมในเป็นติรฉานในเป็นติรฉานภูมิอย่างในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอุบาสกท่านหนึ่งคือมหาวาจิกะอุบาสกท่านมีความเลื่อมใสใจศรัทธามากในศาสนาของพระกัสสปะในยุคนั้นมนุษย์มีอายุยืนถึง 30,000 ปีท่านมหาวาจิกะอุบาสกท่านก็เจริญวิปัสสนาเจริญจนตลอดชีวิต 20,000 ปีไม่ได้บรรลุมรรคบรรลุผลก่อนที่ท่านจะดับจิตสงสัยว่ามรรคผลที่เราปฏิบัติมาเห็นท่าจะไม่มีหรือเปล่าเพราะเราก็ตั้งใจปฏิบัติมาตั้ง 20,000 ปีว่าพระธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสว่าเป็นธรรมที่นำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริงเนี่ยเราปฏิบัติขนาดนี้ยังไม่ได้บรรลุเลยหรือว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสด้วยการตรัสรู้จริงหรือตรัสด้วยการนึกคิดเอาเท่านั้นสงสัยอันเป็นอกุศลอาสันนกรรมเนี่ยญาติโยมอกุศลอาสันนกรรมดูสิมันเกิดขึ้นจวนเกียนเมื่อเวลาใกล้ดับจิตตายในขณะที่เกิดความสงสัยอันเป็นตระกูลของโมหะไปเกิดเป็นสัตว์ดิรัจฉานเท่านี้โยมไปเกิดเป็นจระเข้ในแม่น้ำคงคาดูสินี่มหาวาจิกะอุบาสกพระอัตถกถาจารย์ท่านก็ขยายความนะว่าทำไมมหาวาจิกะอุบาสกเป็นคนปฏิบัติเคร่งครัดในธรรมคำสอนจึงไม่ได้บรรลุตายและจึงไปเกิดในอบายภูมิท่านก็บอกว่าเพราะที่ไม่บรรลุน่ะเป็นบุคคลผู้เริ่มสร้างบารมีเป็นชาติแรกบารมียังไม่บริบูรณ์การบรรลุธรรมจึงไม่เกิดแต่มหาวาจิกะอุบาสกมากด้วยศรัทธาขาดปัญญาก็เลยงมงายนี่การปฏิบัติธรรมมันต้องมีผลแต่เมื่อผลมันยังไม่ส่งผลไม่ใช่ว่าธรรมนั้นไม่มีผลนะเราต้องเข้าใจอีกนะญาติโยมนะญาติโยมหลายท่านไปปฏิบัติธรรมซื้อกาแฟไปให้มากเพื่อกินกาแฟจะไม่ง่วงนอนจะได้ปฏิบัติธรรมจะได้บรรลุไวๆว่างั้นอย่าเล่นอย่างนั้นนะโยมนะไม่ใช่การปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ว่าจะเร่งเหมือนกับเร่งผลละหมากรากไม้ให้ออกดอกออกผลตามกาลเวลามันไม่ใช่ผลไม้น่ะมันจะออกดอกออกผลเหตุปัจจัยมันก็ต้องพร้อมนะญาติโยมนะอย่างมะม่วงมันจะมีผลไม่ใช่ปลูกวันนี้เร่งน้ำเร่งปุ๋ยลดน้ำตลอดเช้าเย็นมันจะออกดอกออกผลตามกำหนดเวลาที่เราเร่งน้ำเร่งปุ๋ยไม่ใช่มันอยู่ที่การเวลาเมื่อเหตุปัจจัยมันยังไม่พร้อมเพิ่งปลูกเนี่ยจะลดน้ำพรวนดินอย่างใดมันก็ไม่ได้ผลเพราะมันยังไม่ถึงการเวลามะม่วงมันก็ต้องรออย่างน้อย3 ปี 5 ปีถ้าทาบกิ่งก็3 ปี 5 ปีนะอย่างต้นละมุดพุทราลำไยนี่ก็ต้อง5 ปีต้นมะพร้าวก็5 ปีจึงจะมีผลมันมีการเวลาของมันอยู่หว่านพืชมันก็ต้องมีหวังผลแต่มันจะออกดอกออกผลมันต้องถึงการเวลามันจึงจะออกดอกออกผลชั้นใดการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันญาติโยมเหตุปัจจัยต้องพร้อมการบรรลุธรรมจึงจะเกิดถ้าเหตุปัจจัยไม่พร้อมแล้วจะเร่งยังไงมันก็ไม่ได้บรรลุแน่ต้องเข้าใจอีกนะต้องประกอบด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นคติทางที่จะไปเนี่ยทางที่จะไปก่อนดับจิตนะต้องดูว่ามันกรรมชนิดหนึ่งกรรมชนิดนี้มันเขาเรียกว่าอาสันนกรรมอาสันนกรรมตัวนี้แปลว่ากรรมจวนเจียนใกล้จะดับจิต
กรรมอันนี้ไม่มีกำลังหรอกญาติโยมเหมือนโคแก่โคแก่เวลาต้อนโคเข้าคอกเวลานอนมันนอนหน้าประตูคอกโคแก่เวลาออกมันก็ต้องออกก่อนเพราะมันอยู่หน้าประตูคอกแม้โคแก่จะไม่มีกำลังมันก็ต้องออกก่อนเพราะอะไรเพราะมันอยู่หน้าประตูคอกชั้นใดอาสันกรรมก็เหมือนกรรมจวนเจียนเมื่อใกล้จะดับจิตโอ้เอาแน่ไม่ได้โยมเอาแน่ไม่ได้คนทำกรรมชั่วมาตลอดชีวิตเวลาใกล้ดับจิตเนี่ยลูกศิษย์ของท่านพระมหาโมคคัลลานะนะที่ว่าเป็นลูกศิษย์เพราะว่าเป็นเศรษฐีนั่นเองเศรษฐีก็ยังว่านะพ่อแม่ไม่ได้สอนให้ทำการทำงานเห็นว่าลูกเป็นลูกเศรษฐีก็เลยให้ลูกร้องรำทำเพลงหากินใช้เงินใช้ทองไปตลอดชีวิตเงินนี้ก็คงไม่หมดแต่ลูกกลับไปเล่นเสเพลอยู่กับการพนันเสพสุราเที่ยวกลางคืนเป็นเจ้าชู้ผู้หญิงนักเลงผู้หญิงนักเลงสุรานักเลงการพนันเมื่อไปลงบ่อแห่งอบายมุขปากทางแห่งความเสื่อมทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ที่พ่อสร้างไว้ก็หมดเศรษฐีนี้ถ้าเกิดไม่ประมาทในยามต้นถ้าออกบวชจะได้เป็นพระอรหันต์แต่ถ้าเกิดว่าไม่ประมาทในวัยกลางคนออกบวชจะได้เป็นพระอนาคามีแต่ถ้าออกไม่ประมาทในปัจฉิมวัยออกบวชจะได้เป็นพระโสดาบันแต่ตอนนี้เศรษฐีเนี่ยประมาทในวัยต้นปฐมวัยผ่านมัชชิมวัยและปัจฉิมวัยบัดนี้ทรัพย์สมบัติได้เสื่อมทรุดที่ดินที่บ้านที่นาจำนองจำนำถูกยึดไปหมดจึงถือกระเบื้องขอทานถือกระจานขอข้าวจึงเป็นผู้เสื่อมทรัพย์ไปเป็นขอทานดูสิญาติโยมนี่เศรษฐีในเมืองราชคฤห์พอเป็นขอทานเท่านั้นเองพวกโจรเคยกินเคยใช้กับท่านเศรษฐีก็โอ้เศรษฐีมานั่งอดของอมืองอเท้ายังไม่มีดีก็ไปปล้นสิง่ายดีปล้นทำไงอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไปถือค้อนเฝ้าประตูไว้ใครเข้ามาก็ทุบหัวเลยโจรมันก็เข้าไปปล้นในบ้านเอาทรัพย์สินเงินทองก็หนีไปอีกทางหนึ่งเจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาว่าโจรมันมาปล้นบ้านก็เลยรีบออกมาไปเห็นเศรษฐีที่ตกยากไปถือค้อนอยู่หน้าประตูก็จับได้ก็โอ้สมัยเก่าเป็นเศรษฐีบัดนี้หมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ทำท่ามาเป็นโจรเศรษฐีก็ตัดสินใจวางคดีโทษให้ประหารชีวิตมันในขณะที่เขาแห่ประจานตัวรอบเมืองจะไปประหารชีวิตเนี่ยนางสุรทัตตาเคยอภิรมย์ชมชอบกับเศรษฐีบุตรนี้จนมีเงินมีทองก็เลยสงสารเลยขอร้องเอาข้าวต้มเนี่ยเอาไปให้เศรษฐีบุตรให้โจรคนนี้ได้กินซะหน่อยก่อนที่เขาจะตายให้เขาได้อิ่มท้องซะก่อนในขณะที่เอาข้าวต้มไปก็แห่ไปพระมหาโมคคัลลานะบิณฑบาตไปถึงแดนประหารเห็นเขาแห่ไปโจรคนนี้ก็เราเนี่ยมันก็เป็นเศรษฐีไม่เคยทำบุญสุนทรทานมาทำกรรมชั่วมาปล้นแต่ก็ยังว่าไปโดนกลลวงในที่สุดก็ถูกจับโทษเข้าคือคาประหารชีวิตอาหารมื้อสุดท้ายข้าวต้มที่ได้มาแล้วจะกินก็เป็นการไม่สมควรทางที่ดีเราควรจะถวายพระท่านก็เรียกพระมหาโมคคัลลานะเอาข้าวต้มแทนที่จะกินก่อนตายถวายพระมหาโมคคัลลานะพระมหาโมคคัลลานะท่านก็นั่งฉันต่อข้างหน้านั้นเลยฉันให้เห็นเสร็จในที่สุดก็กุศลอย่างอื่นไม่ได้ทำเลยเศรษฐีบุตรคนนี้ก็ถูกประหารก่อนดับจิตกุศลอาสันกรรมทำก่อนดับจิตดูสิญาติโยมตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นลุกขเทวดาเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาจิตใจผูกพันกับนางสุรทัตตาเป็นผู้ให้ข้าวต้มที่เรามาเกิดเป็นลุกขเทวดาก็เพราะอาศัยข้าวต้มที่นางถวายข้าวต้มมัดน่ะ
เราได้ถวายแก่พระมหาโมคคัลลานะก่อนที่จะตายอันเป็นกุศลอาสันกรรมตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาวันหนึ่งนางสุรัตตากับมารดาเดินไปในป่าผ่านต้นไทรไปเทวดาตนนี้เพราะจิตปฏิพัทธ์ในนางก็เลยทำโลกเนี่ยมืดแล้วก็อุ้มนางสุรัตตาไปเสพสุขอยู่กับเทวดาบนลุกขเทวดานั่นน่ะ7 วันโอ้แม่แล้วก็ญาติพี่น้องก็ร้องไห้ว่าลูกสาวหายไปไหนไปอยู่กับเวมานิกะเทวดาเนี่ยลุกขเทวดา7 วันพอครบวันที่7ก็ไม่รู้จะไปถามใครมารดาก็ไปถามพระมหาโมคคัลลานะพระมหาโมคคัลลานะก็บอกว่าบัดนี้เป็นวันที่7เจ้าจงไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าที่วัดพระเวรุวันแล้วลูกสาวของท่านก็จะมายืนอยู่ที่หลังท้ายบริษัทโอ้มารดาทราบข่าวว่าลูกของตนเองจะกลับมาดีใจไปนั่งฟังธรรมเหลียวหลังกลับมาเห็นลูกสาวยืนอยู่ข้างหลังโอ้ลูกไปไหนมาเนี่ยนี่กุศลอาสันกรรมนะญาติโยมมีหลายท่านในสมัยพุทธกาลว่าคนก่อนดับจิตเนี่ยทำกรรมมากแต่เวลาใกล้ดับจิตกุศลที่เกิดขึ้นก่อนดับจิตเขาเรียกว่ากุศลอาสันกรรมเกิดขึ้นก่อนดับจิตส่งผลไปเกิดเป็นเทวดานี่เรื่องนี้ก็เนี่ยคตินะกำลังพูดคติให้โยมฟังอยู่มีพรานป่าคนหนึ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา50 กว่าปีแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งอายุ7 ขวบแต่ลูกชายคนนั้นบ้านอยู่ใกล้วัดก็ไปเล่นอยู่กับพระซึ่งเป็นพระอรหันต์ด้วยไม่ใช่พระธรรมดาลูกชายก็อยากจะบวชก็ไปบอกว่าพ่อหนูอยากบวชคือคนที่มีอัตยาศัยแม้แต่ยังเล็กอายุแค่7 ขวบนะญาติโยมบอกว่าหนูอยากจะบวชพ่อก็พูดปัดทิ้งว่าเองอยากบวชก็ไปบวชสิเสร็จแล้วลูกชายก็ไปบวชกับพระพอบวชไม่นานเพราะหลวงพ่อที่อยู่วัดเป็นพระอรหันต์แล้วก็สามเณรที่ไปบวชก็บวชเป็นพระอรหันต์เหมือนกันไม่กี่วันก็เป็นพระอรหันต์ส่วนบิดาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตลอดอายุมาก55 ปีไล่เนื้อล่าเนื้อไม่ทันเหนื่อยสังเวชใจโอ้ตอนนี้คิดถึงลูกเนนเมื่อเดินหน้าไม่ไหวก็ถอยหลังตอนนี้กลับคิดถึงลูกเนนไปหาลูกเนนบอกลูกเนนโยมพ่ออยากจะบวชได้ไหมสามเณรรอคำนี้อยู่แล้วอ้าวบวชได้ถ้าบวชก็สามเณรก็ติดต่อพระอุปัชฌาย์ให้บวชพอบวชพรรษาแรกตอนนั้นหลวงพ่อก็เลยป่วยตอนนี้ป่วยพอป่วยอารมณ์ใหม่ไม่มีเข้าอารมณ์เก่าที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบางทีกำลังนอนอยู่ที่นอนนั่นแหละกระทิงวิ่งจะมาฝิดแกร้องมาช่วยด้วยช่วยด้วยสามเณรก็โอ้นี่คตินิมิตเครื่องหมายนิมิตเครื่องหมายกรรมชั่วที่เคยฆ่าสัตว์มันจะมาส่งผลถ้าพ่อตายด้วยความหวาดระแวงภัยจะต้องไปตกนรกบางทีกำลังนอนอยู่เนี่ยหมาป่ามันวิ่งเข้ามาจะมากัดเสือมาจะกระโดดค่อมกัดแกก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยมันเป็นกรรมนิมิตโยมที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้มันมาปรากฏสามเณรก็ถ้าหลวงพ่อถ้ามีกรรมนิมิตอย่างนี้มาปรากฏเพราะเราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้ถ้าอากุศลกรรมมันมาปรากฏตอนนี้ตายในขณะที่จิตเศร้าหมองนั้นมันจะไปสู่อบายภูมิสามเณรก็เลยไปเก็บดอกไม้ข้างกุฏิมาใส่มือหลวงพ่อดอกไม้สำหรับบูชาพระรัตนตรัยสามเณรก็เอาดอกไม้ใส่มือหลวงพ่อให้กล่าวบูชาพระรัตนตรัยว่าอิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมิข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้อิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมิข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมิข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้คือคนใกล้ดับจิตเนี่ยญาติโยมเหมือนคนจะจมน้ำตายถ้าเราหยิบยื่นอะไรไปเขาจะรับทันที
หลวงพ่อพอสามเณรผู้เป็นลูกชายเป็นพระอรหันต์รู้วาระจิตเอาดอกไม้ใส่มือเหมือนคนใกล้อยากจะดับจิตจิตก็น้อมไปจับเอาดอกไม้น้อมจิตไปตามลูกชายที่บอกจิตใจเป็นกุศลอกุศลอาสันกรรมที่เกิดขึ้นจวนเจียนใกล้จะดับจิตกลายเป็นนิมิตดีเสียแล้วตอนเนี้ยเมื่อทำบุญก่อนดับจิตภาพเทวดามาจากสวรรค์ชั้นฟ้าเอาราชรถมาเกยทุกคนก็บอกว่าท่านทั้งหลายจงมาเกิดในวิมานของเราเหมือนบุคคลทำลายภาชนะดินแล้วมาถือเอาภาชนะทองคำท่านละร่างกายมนุษย์แล้วจงมาเอาถือเทพเกิดเป็นเทวดาเถิดต่างก็ควักมือกวักมือเรียกธรรมิกะมาเรียกของหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อเห็นเทวดาแล้วกลัวสามเณรจะกังวลแล้วบอกลูกเนนเจ้าจงหลีกไปบัดนี้เขามาแล้วสามเณรผู้เป็นลูกชายรู้ว่าจิตของพ่อมีคตินิมิตเครื่องหมายภพภูมิที่ดีมาปรากฏคือสวรรค์ชั้นฟ้ามาปรากฏพอสามเณรออกไปหลวงพ่อก็ตายกุศลอาสันกรรมอันเนี้ยญาติโยมเขาเรียกว่ากุศลอาสันกรรมกรรมจวนเจียนเมื่อใกล้จะดับจิตส่งผลในเวลาก่อนตายไปเกิดเป็นเทวดาญาติโยมเนี่ยการตายเนี่ยคติเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดนะโยมนะจิตเสพคุ้นสิ่งใดตายก็ไปเกิดเป็นสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเตนะนิยเตโลโกสัตว์โลกอันจิตนำพาไปจริงๆจิตคิดยังไงตายไปก็ไปเกิดเป็นสิ่งนั้นเนี่ยจิตนำพาไปจิตเตนะปริสกัสสติจิตเนี่ยสภาพสัตว์โลกอันจิตชักนำพาไปจิตตัสสะเอกธรรมัสสะสัพเพวะวะสมันวะคูสัตว์ทั้งหลายไปสู่อำนาจจิตอย่างเดียวจิตเนี่ยมันนำพาไปอย่างพระสมัยนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันนี่พระพุทธเจ้าก็ยังอยู่นะพระติสสะท่านไปบิณฑบาตพี่สาวเกิดศรัทธาว่าพระน้องชายเราออกบวชนางก็ทำจีวรใหม่เสร็จก็เอาจีวรถวายพระน้องชายแล้วก็ฉลองพระน้องชายอาหารอย่างดีทำอาหารพระก็ยังว่านะกินอาหารเกินขนาดธาตุไม่ย่อยคืนนั้นธาตุท้องมันเฟ้อจะเป็นท้องบิดท้องร่วงหรือไงทางกินยาอะไรก็รักษาไม่หายท่านก็เลยจิตใจกังวลนึกถึงจีวรใหม่แทนที่จะนึกถึงสติเป็นไปในกายในจิตไม่ได้คิดเลยนี่ขณะบวชเป็นพระนะอกุศลอาสันกรรมจิตใจกังวลห่วงจีวรดูสิญาติโยมนี่พระติสสะจิตใจห่วงจีวรที่เราเพิ่งได้มายังไม่ได้ใช้ตายในขณะจิตหลงในจีวรโมเหนะหิเยปุยนะติละฉาโยนิงอุปปัชชติจริงอยู่ถ้าสัตว์ตายด้วยอำนาจความหลงย่อมเข้าถึงกำเนิดแห่งสัตติละฉานนี่เห็นไหมคติจิตคิดถึงจีวรหลงจีวรตายแล้วไปเกิดเป็นตัวไรในจีวรพอตายแล้วทรัพย์สมบัติของพระที่มรณภาพสมบัติจะต้องตกเป็นของสงฆ์พระก็เลยไปตรวจเช็คดูในกุฏิสิมีอะไรบ้างพอไปตรวจเช็คในกุฏิไปเจอจีวรใหม่ของพระที่ตายไปแล้วพระองค์ใดองค์หนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะถือเอาไปโดยลำพังต้องตกเป็นของสงฆ์ต้องมาแบ่งกันพระก็คลี่จีวรออกกำลังจะแบ่งจีวรไอ้ตัวเลนที่ไปเกิดพระติสสะที่ตายแล้วไปเกิดเป็นเลนญาติโยมมันร้องที่ตะเข็บจีวรว่าภิกษุเหล่านี้จะแย่งจีวรของผมภิกษุเหล่านี้จะแย่งจีวรของผมแต่พระภิกษุเหล่านั้นเป็นปุถุชนไม่ทราบก็เลยไม่รู้แต่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่มูลพระคันธกุฎีได้ยินเสียงเรียนร้องด้วยทิพโสตะพระองค์จึงรีบเสด็จมาถึงกุฏิที่ติสสะที่ตายนั่นแหละพระพุทธเจ้ามาถึงห้ามภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าเพิ่งแบ่งจีวรกันเลยจีวรนี้มีเจ้าของนะภิกษุเหล่านั้นก็ถามว่าเจ้าของตายแล้วพระเจ้าค่ะเนี่ยนอนอยู่เนี่ยไม่มีเจ้าของแล้ว
พระพุทธเจ้าว่าภิกษุทั้งหลายติสสะภิกษุตายแล้วก็จริงแต่จิตของเธอกังวลในจีวรตายไปเกิดเป็นตัวเลนในจีวรชี้พระหัตถ์ให้ภิกษุทั้งหลายดูภิกษุทั้งหลายก็ไปเห็นเลนวิ่งพล่านอยู่ที่ตะเข็บจีวรพระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเพื่ออนุเคราะห์ติสสะเธอถ้าพวกเธอแบ่งจีวรกันในวันนี้ติสสะภิกษุที่ตายแล้วไปเกิดเป็นตัวเลนในจีวรโทสะโกรธพวกเธอตายแล้วจะต้องตกนรกเพื่ออนุเคราะห์ติสสะเธอจากนี้ไปอีก7 วันพวกเธอพึงแบ่งจีวรกันเถิดพอครบ7 วันเลนตัวนี้ก็สิ้นอายุไขตายจากเลนไปเกิดเป็นเทวดาเห็นไหมโยมนี่พระในญาติโยมนะอกุศลอาสันกรรมเกิดขึ้นก่อนดับจิตตายไปเกิดเป็นตัวไหลในตัวเลนในจีวรจะไปบอกว่าบวชพระแล้วตายแล้วไปสวรรค์ไม่แน่นะจิตผูกพันอยู่กับสิ่งใดตายก็ไปเกิดเป็นสิ่งนั้นบางองค์นี่สร้างโบสถ์โอ้เป็นหนี้เป็นสินหลายล้านนอนหลับตายเห็นนั่งร้านเป็นแถวเนี่ยไม่แน่นะตายไปเกิดเป็นนกพิราบเป็นใยแมลงมุมชักใยอยู่ตามนั่งร้านก็ได้สร้างโบสถ์ไม่เสร็จไปเกิดเป็นนกพิราบเฝ้าโบสถ์ของกูนะบางทีเป็นเจ้าวาดเนี่ยตายไปแล้วไปเกิดเป็นห่วงกุฏิของฉันศาลาของฉันที่นอนของฉันตายก็ไปเกิดเป็นนกพิราบไปเป็นหนอนเป็นปลวกเป็นด้วงอยู่ในกุฏินะโยมอันนี้มันเป็นเรื่องของจิตนำพาไปนะไม่ใช่ใครพาไปหรอกกิเลสสภาพจิตของเรามันนำพาไปเพราะฉะนั้นอย่าประมาทการชีวิตของเราเนี่ยตายเมื่อไหร่ไม่สำคัญหรอกแต่ต้องรักษาจิตใจของเรานี่ขนาดพระยังไปเกิดเป็นตัวไหลในจีวรอานันทเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สมบัติมากในเมืองสาวัตถีเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งคนเป็นเศรษฐีเขาก็อิ่มด้วยเงินด้วยทองแต่ว่าสิ่งที่ผูกพันมากก็คือสัตว์เนี่ยญาติโยมต้องระวังนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยใจไปผูกอยู่กับหมาใจไปผูกอยู่กับแมวถ้าใจไปผูกอยู่กับหมาไปเกิดเป็นหมาใจเป็นห่วงแมวก็ไปเกิดเป็นแมวนะอย่างอนันทเศรษฐีเนี่ยแกจิตผูกพันกับแม่สุนัขที่แกเลี้ยงไว้เพราะสุนัขตัวนี้มันกระโดดโลดเต้นกระโดดหน้ากระโดดหลังต่อเจ้านายเมื่อมีการพบปะกันกระโดดหน้ากระโดดหลังเพราะมันรักในสุนัขเวลาอานันทเศรษฐีก่อนดับจิตคิดถึงแม่สุนัขที่ตนเลี้ยงไว้ตายไปเกิดในท้องสุนัขให้ดูที่ญาติโยมเนี่ยสุนัขตัวนี้พอได้อายุ15 วันสุนัขก็เริ่มวิ่งได้ลืมตาได้พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านสุนัขตัวนี้มันจำได้มันเห่าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอานนท์พระพุทธเจ้าเลยถามอานนท์เธอรู้จักสุนัขตัวนี้ไหมบอกว่ารู้จักไม่รู้จักพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าบอกอานนท์สุนัขตัวนี้ก็คืออานันทเศรษฐีตายแล้วมาเกิดเป็นสุนัขพระพุทธเจ้าก็แสดงอิทธานุภาพให้สุนัขระลึกชาติได้ก็ตรัสว่าดูก่อนอานันทเศรษฐีตอนท่านยังเป็นมนุษย์ยังมาด่ามาว่าลุกรานเราตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขยังมาเห่าหอนอีกหรือมาเห่าหอนเราอีกหรือตอนที่ยังไม่ตายก็มาว่าพระพุทธเจ้าพระสมณะโคดมไม่รู้จักไปทำมาหาเลี้ยงชีพดีแต่ไปขอคนอื่นกินไปว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วยังมาเห่าพระพุทธเจ้าอีกพระพุทธเจ้าพูดอย่างนั้นอานันทเศรษฐีที่เป็นสุนัขแกรู้ว่าพระพุทธเจ้ารู้เราหูหอบหางห้อยลิ้นเป็นนอนในกองขี้เถ้าเห็นไหมเนี่ยอะไรนำพาไปญาติโยมจิตนำพาไปจิตนำพาไปเมื่อจิตนำพาไปมันก็ไปเกิดตามคติภพที่จิตนึกคิดนั่นแหละเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องกำหนดกันนะเพราะฉะนั้นญาติโยมจิตใจผูกอยู่กับพันอยู่กับสิ่งใดถ้าเป็นห่วงนาใจไปผูกพันอยู่กับนาเขาเรียกว่าโสมเฝ้าทรัพย์เป็นห่วงสวนไปตายแล้วไปเกิดที่สวนไป
เป็นห่วงร้านค้าตายก็ไปเกิดเป็นร้านค้าเนี่ยคนที่จิตกังวลด้วยความผูกพันคนโกรธผูกอาฆาตมาร้ายเหมือนพระเทวทัตตายแล้วไปตกนรกเห็นไหมใจโหดร้ายบัดนี้มาพูดถึงคติคนทำดีบ้างคนทำบุญทำทานคนทำบุญทำทานอยู่ตลอดนึกว่าเราจะต้องทำบุญเนี่ยเทศกาลทอดกฐินว่าวัดนี้เป็นสำนักเรียนวัดนี้เป็นสำนักปฏิบัติเราจะนอกจากอานิสงส์ทอดกฐินพระได้อานิสงส์ทอดผ้าแล้วอานิสงส์แห่งปัจจัยเงินทองที่เราหาได้ยังจะไปช่วยบำรุงดูแลค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารการขบฉันของพระสงฆ์องค์เจ้าอายุพระศาสนาเจริญได้ก็เพราะอาศัยปัจจัยนี่ญาติโยมฉลาดในการทำบุญอาจารย์มหาบุญช่วยก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมญาติโยมทอดกฐินญาติโยมก็ช่วยกันหาเงินมาเพื่อจะได้เป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมตลอดปีโยมก็ขนขวายการขนขวายในการจำแนกแจกทานเนี่ยพวกนี้มันบันเทิงใจนะโยมนะไปทอดกฐินปลื้มอกปลื้มใจแห่องค์กฐินไปแล้วเราก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลกันเนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้กัลยาณมิตรที่ดีไม่รู้วิธีทำบุญเนี่ยไปทำบุญทำทานใส่บาตรนะทอดกฐินทอดผ้าป่าสร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างพระพุทธรูปปูพื้นศาลาปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นนี่ทางบุญนะโยมนะทางบุญบางคนก็ใส่บาตรทุกวันตื่นตอนเช้าไปนั่งรอใส่บาตรพระสงฆ์องค์เจ้าเดินบิณฑบาตมาเป็นแถวเนี่ยใส่บาตรทุกวันพอตื่นนอนจิตคิดถึงพระแล้วจะใส่บาตรนี่ทางสวรรค์นะเวลาใกล้ดับจิตเห็นภาพนิมิตมาพระเดินมาเป็นแถวอย่างนี้ถ้าตายอย่างนี้ไปสู่สุคตินะญาติโยมตายแล้วไปสู่สุคติบางคนนี่ไปทำวัดสวดมนต์ตลอดที่วัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตอนเช้าก็ทำวัดสวดมนต์น้อมลำลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยพอถึงตอนเย็นก็สวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนอบน้อมลำลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยคือใจมันอยู่กับบุญพูดง่ายๆเวลาใกล้ดับจิตเสียงสวดมนต์ดังแว่วเนี่ยสวดมนต์นึกถึงนั้นมันเป็นกรรมนิมิตถ้าตายในลักษณะที่มีการได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นอารมณ์เนี่ยไปสู่สุคติโยมบางคนเคยฟังธรรมะอย่างรายการธรรมะปฏิบัติหรือรายการธรรมะคลายทุกข์ที่อาจารย์มหาบุญช่วยบรรยายพอใกล้จะดับจิตได้ยินเสียงธรรมะดังแว่วเนี่ยญาติโยมได้ยินเสียงธรรมะดังแว่วเสียงนี้เหมือนเสียงอาจารย์มหาบุญช่วยว่างั้นนี่ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์นะโยมทางสวรรค์คนที่ทำบุญทำทานเนี่ยเทวดามารับนะอย่าลืมอย่างธรรมิกาอุบาสกธรรมิกาอุบาสกแกเป็นอุบาสก501ในนั้นเป็นอุบาสกผู้ไปถือศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมที่วัดพระเชตวัน เวลาใกล้จะดับจิตเพราะแกอายุมากอายุตั้ง80ธรรมิกาอุบาสกสั่งลูกว่าลูกเอ้ยถ้าเจ้าไปวัดพระเชตวันนี้ไปแจ้งข่าวแก่พระพุทธเจ้าด้วยว่าอุบาสกชื่อว่าธรรมิกาอุบาสกป่วยขอให้พระพุทธเจ้าส่งพระมาเยี่ยมอุบาสกบ้างลูกสาวก็ไปวัดพระเชตวันแจ้งข่าวนี้ให้พระพุทธเจ้าทราบพระพุทธเจ้าก็ส่งพระ8 รูปไปเยี่ยมธรรมิกาอุบาสกพระก็เป็นผู้สนิทสนมคุ้นเคยกับธรรมิกาอุบาสกก็ไปถึงแล้วก็บอกว่าเป็นยังไงญาติโยมสุขภาพร่างกายอาการป่วยดีขึ้นไหมหรือว่าทรงทรุดอยู่โอ้พระคุณเจ้าแกก็อายุ80นะโยมนี่ป่วยไข้เป็นหนักสงสัยท่าจะไม่รอดแน่พระก็เลยถามโยมอยากจะฟังพระธรรมคำสอนสูตรไหน
ในพระไตรปิฎกจะได้สาธยายสวดให้ฟังธรรมิกาอุบาสกเป็นผู้ใคร่ในธรรมในการปฏิบัติธรรมบอกว่าพระคุณเจ้าโยมป่วยไข้ไม่สบายอยากจะให้พระคุณเจ้าเนี่ยสวดสติปัฏฐานสูตรให้ฟังหน่อยเพราะว่าโยมจะได้เกิดสติจะระงับทุกขเวทนาได้บ้างพระก็นั่งเป็นแถวโยมพระนั่งเป็นแถวด้านหน้าธรรมิกาอุบาสกก็นอนตะแคงหันหน้าไปหาพระก็เริ่มสวดเลยเอวะเมสุตังเอกังสมัยยังภควาภะสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนาถบินติกัสสะธรรมิกาอุบาสกก็ปนมมืออย่างนี้โยมปนมมือฟังหลับตาหันหน้าไปหาพระสวดไปถึงเอกายเนนะสติปัฏฐานะสัญญินาแกตั้งใจฟังธรรมะโดยความเคารพเทวดามาจากสวรรค์ชั้นฟ้า6 ชั้นเลยมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า6 ชั้นกวักมือเรียกเนี่ยมาธรรมิกาอุบาสกมาเกิดในวิมานของเราเหมือนบุคคลทำลายภาชนะดินแล้วมาถือเอาภาชนะทองคำท่านละร่างกายมนุษย์แล้วมาถือเอากายทิพย์เทวดาก็พูดไม่มีอันเป็นสิ้นสุดธรรมิกาอุบาสกเป็นคตินิมิตได้ยินเสียงเทวดาร้องด้วยหูแต่ธรรมิกาอุบาสกเป็นผู้เคารพในการฟังธรรมกลัวเสียงเทวดานั้นจะไปเป็นอันตรายต่อการฟังธรรมิกาอุบาสกก็เลยห้ามเทวดายกมือห้ามไปตรงว่าหยุดก่อนท่านทั้งหลายหยุดก่อนว่างั้นพระนั่งอยู่แถวหน้าก็โยมนี่ยังไงเมื่อกี้ก็ให้พวกเราสวดบัดนี้เมื่อสวดไปแล้วห้ามไม่ให้พวกเราสวดพระไม่ไหวแล้วกลับวัดดีกว่าพระก็กลับวัดเลยธรรมิกาอุบาสกกว่าจะพูดกับเทวดารู้เรื่องก็จะกลับมาฟังธรรมทำไมมันเงียบผิดปกติลืมตาขึ้นก็ถามลูกสาวว่าพระของพ่อหายไปไหนหมดแล้วล่ะลูกสาวบอกเมื่อกี้พ่อห้ามให้พระท่านสวดท่านก็กลับวัดสิธรรมิกาอุบาสกเปล่าพ่อไม่ได้ห้ามพระเมื่อกี้พ่อห้ามเทวดานั่งยืนเป็นแถวอยู่หน้าบ้านเราเห็นไหมเนี่ยลูกสาวก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นคตินิมิตเห็นเฉพาะคนที่ใกล้จะตายเท่านั้นถามว่าในสวรรค์6 ชั้นในสวรรค์6 ชั้นน่ะชั้นไหนสำคัญที่สุดนะบอกให้ชี้ดูเขาก็ไม่รู้นะสอนให้ลูกสาวชี้ดูลูกสาวก็ไม่รู้ก็บอกว่าในสวรรค์6 ชั้นชั้นไหนสำคัญที่สุดธรรมิกาอุบาสกถามลูกสาวบอกชั้นดุสิตที่พ่อคนที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครสาวกพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์คนผู้มีบุญมากจะต้องไปเกิดชั้นดุสิตถ้าอย่างนั้นพ่อก็จะไปเกิดเป็นชั้นดุสิตแหละธรรมิกาอุบาสกแกก็เสี่ยงพวงมาลัยโยนพวงมาลัยขึ้นไปบนอากาศอธิษฐานว่าขอให้พวงมาลัยจงไปห้อยอยู่บนเอกราชรถบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นดุสิตดอกไม้ไปห้อยอยู่ในกลางอากาศโยมลูกสาวเห็นเหตุอัศจรรย์ธรรมิกาอุบาสกก็มาสั่งลูกว่าลูกเอ้ยถ้าพวกลูกอยากไปเกิดร่วมวิมานของพ่อแล้วให้ลูกอย่าประมาทกันให้พากันให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วลูกก็จะไปเกิดในวิมานของพ่อร่วมกันพอสั่งเสร็จเรียบร้อยธรรมิกาอุบาสกก็มาเจริญสติตายในขณะนั้นโยมไปเกิดเป็นสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เรื่องนี้พระพุทธเจ้าถามภิกษุว่าภิกษุที่กลับไปถึงวัดนะภิกษุพวกเธอรีบมาเนี่ยไปสวดอะไรให้ฟังบ้างหรือยังธรรมิกาอุบาสกไปแล้วพระพุทธเจ้าค่ะแต่ธรรมิกาอุบาสกไม่ได้ตั้งใจฟังโดยความเคารพพอนิมนต์ให้หม่อมฉันสวดแล้วก็สั่งห้ามไม่ให้หม่อมฉันสวดอีกพระพุทธเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายธรรมิกาอุบาสกไม่ได้ห้ามพวกเธอแต่ธรรมิกาอุบาสกห้ามเทวดาที่จะมารอรับเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาอิทะนันทติเปตจะนันทติอุปทยัตถกตะปุญโญเป็นต้นเนี่ยบุญที่บุคคลกระทำในโลกนี้ย่อมบันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกหน้าบุคคลผู้มีบุญอันทำแล้วย่อมบันเทิงในโลกทั้งสองบุญย่อมรอคอยต้อนรับการกลับมาของบุคคลผู้กระทำบุญเหมือนญาติอันเป็นที่รัก
ย่อมรอคอยญาติอันเป็นที่รักจากกันไปแสนไกลกลับมาด้วยความยินดีก็ฉันนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟังเนี่ยเรื่องคตินะญาติโยมคติแปลว่าสถานที่ไปนี่สำคัญนะสำคัญญาติโยมหลายท่านทำบุญใส่บาตรใส่มากด้วยใส่บาตรพระสงฆ์องค์เนนให้ท่านได้มีกำลังวังชาได้เรียนธรรมะเรียนอภิธรรมเรียนนักธรรมเรียนบาลีเนี่ยบางสำนักอาตมายังภูมิใจชื่นใจกับญาติโยมที่ไปร่วมกันเป็นเจ้าเป็นแม่ครัวหุงหาอาหารทำครัวถวายพระเนนในวัดต่างๆในกรุงเทพเนี่ยญาติโยมหรือต่างจังหวัดก็มีญาติโยมก็ไปช่วยเป็นภาระหุงต้มข้าวปลาอาหารถวายพระถวายเนนเพลเสร็จแล้วจึงกลับบ้านคนอย่างนี้หายากนะโยมนะหายากทุกวันนี้เหินห่างจากวัดวาเพราะฉะนั้นคติธรรมของภพภูมิที่จะไปเกิดเนี่ยนี่ยากทุกวันเนี่ยอย่าลืมนะชีวิตของเราเนี่ยเกิดชาตินี้เป็นคนชาติหน้าเรารู้ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไรเราไม่รู้นะโยมนะชาตินี้เป็นคนชาติหน้าไม่แน่เราจะเกิดเป็นคนเราก็ไม่รู้ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าจะไปเป็นดิรัจฉานก็ไม่รู้จะไหมโยมใครจะไปรู้ได้อย่างดูที่พระเนี่ยเป็นห่วงจีวรไปเกิดเป็นตัวไรในตัวเลนในจีวรอานันทเศรษฐีห่วงแม่สุนัขตายไปเกิดในท้องสุนัขเห็นไหมโยมเป็นห่วงสวนชมพู่กลัวพวกกระแรกกระลอกกระแตมันจะมากินชมพู่ของตนเองตายด้วยจิตกังวลในชมพู่ตายเนี่ยไปเกิดเป็นกระลอกกระแตไปเป็นอยู่ที่ต้นชมพู่ไปกุยงูเขียวนะโยมพระเป็นห่วงโบสถ์เป็นห่วงศาลาตายไปเกิดเป็นนกผีราบไปเป็นแมลงมุมอยู่ตรงนั้นก็ได้ไปเป็นมอดเป็นปลวกอย่างนั้นโยมเป็นห่วงนาไปเกิดเป็นหอยเชอรี่เป็นหอยขมหอยโขงเนี่ยอยู่ทุ่งนาญาติโยมไปหาปูหาปลาจิตใจผูกพันอยู่กับปลาตายก็ไปเกิดเป็นปลาอยู่ถามว่าใครนำให้ไปเกิดจิตของเรานี่เองนะจิตของเรานี่เองเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกันมีโอกาสมีเวลาเราก็บำเพ็ญบุญกันบำเพ็ญบุญกันที่ว่าเนี่ยพยายามออกจากบ้านสักหน่อยอยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับหลานไหว้พระสวดมนต์ได้นี่ยังไม่มีปัญหาหรอกสมัยนี้ฟังเทศฟังธรรมหัดเปิดวิทยุธรรมะฟังพระบ้างพระเทศให้ฟังเราก็จะได้เข้าใจเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเนี่ยถ้าเราไม่ฟังเทศฟังธรรมวันนี้เราจะไปฟังเทศฟังธรรมวันไหนญาติโยมชีวิตของเราเนี่ยมันหมุนไปสู่อำนาจของความตายนะอาตมานี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนโยมอย่างที่เล่าให้ฟังนักข่าวอายุยังน้อยเลยโยมอ่านข่าวตายข้าราชการครูเกษียณอายุกล่าวขอบคุณลูกน้องที่มาเป็นเพื่อนกล่าวยังไม่ทันเสร็จหงายท้องตายเลยโยมยังไม่ได้รับบำนาญเลยชีวิตของเรานี่มันไม่แน่นอนนะเราจะเอาอะไรแน่นอนกับสิ่งที่ไม่แน่นอนชีวิตมันหมุนไปสู่อำนาจของความตายเกิดมาแล้วหนีความแก่หนีความเจ็บหนีความตายไม่ได้ความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นธรรมดาของสังขารและสัตว์โลกแล้วหนีไม่พ้นทุกในสังสารวัฏเนี่ยเราหนีไม่พ้นแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกทางได้ถ้าเรามีโอกาสควรจะได้ฝึกหัดปฏิบัติอบรมทางด้านจิตใจอย่างน้อยอุปกรณ์ที่อยู่กับตัวเรานี่แหละญาติโยมลมหายใจเข้าออกนี่แหละลมหายใจเข้าออกนะฝึกสติให้อยู่กับตัวเองนะมีสติหายใจเข้ารู้นะมีสติหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าครั้งหนึ่งก็ชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งรู้ลมหายใจออกครั้งหนึ่งก็ชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งสมาธิคือความสงบในขณะเวลาหายใจเข้ารู้ครั้งหนึ่งใจจับอยู่ที่ลมหายใจเข้าชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งมีสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ครั้งหนึ่งชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งหลงลืมสติทิ้งไปตั้งสติใหม่การตั้งสติใหม่อยู่บ่อยๆครั้งเรียกว่าปรารภความเพียรนะเพียรเจริญสมาธิหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ถ้าเรานั่ง
ปวดแข้งปวดขาเปลี่ยนไปเดินจงกรมบ้างยกส้นขึ้นย่างเคลื่อนเท้าไปเหยียบแตะพื้นพอดีเสร็จแล้วก็กลับมาสติน้อมไปเท้าซ้ายว่ายกส้นขึ้นย่างเหยียบนะยกย่างเหยียบคำบริกรรมนั้นมันเป็นอุบายเครื่องประคองจิตผูกจิตเมื่อจิตไปเพ่งลมหายใจใจของเรามันจึงเกิดความสงบความสงบอันนี้ท่านเรียกว่าสมาธินะสมาธิเป็นชื่อของความสงบทางด้านจิตใจเรามีสติหายใจเข้ารู้ครั้งหนึ่งจิตสงบครั้งหนึ่งชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งเรามีสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ครั้งหนึ่งชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งถ้าเดินจงกรมก็ฝึกสติอยู่กับการโยกการย่างการเหยียบเนี่ยคือเป็นวิธีการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรญาติโยมนะสติเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริงเราก็ศึกษากันไปฟังธรรมกันไปอบรมกันไปชีวิตเนี้ยมันจำกัดด้วยการเวลาไม่เกิน60ก็ไม่เกิน70หรอกโยมนะแต่ไม่ถึง100ช่วงนี้หา100ยากแล้วชีวิตถ้า100ก็นอนล้มหมอนนอนเสื่อลุกไม่ขึ้นเดินไม่อย่าเป็นเสียเลยดีกว่าโยมมีอายุเท่าไหร่ตายเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ข้อสำคัญว่าตายแบบผู้มีความดีตายนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐตายแบบผู้มีบุญตายเป็นสิ่งที่ประเสริฐก็ฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไว้วันนี้ก็เลยพูดเรื่องการเตรียมตัวพร้อมซ้อมจิตก่อนที่จะละโลกนี้ไปสู่ปรโลกนะเราก็สร้างบุญสร้างกุศลเป็นที่เกาะที่ยึดกันมันมีบาลีว่าสัมปชานาการีโหติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมคือท่านอธิบายความว่าคำว่าทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยท่านว่าไงบาลีว่าสัพพกิจการีทำความรู้สึกตัวในการทำกิจทุกอย่างนั้นชื่อว่าสัมปชานาการีตั้งแต่ลุกขึ้นเลยไปปัสสาวะเนี่ยทำความเข้าใจถูกถ้าเราไม่มีสติมันจะลืมไปจนถึงเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำถ่ายเบาเสร็จแล้วตั้งใจว่าเราจะเดินทางกลับคิดถึงที่นั่งเดินกลับมานั่งก็ไม่มีสติอีกแต่ถ้าเรามีสติแล้วมันจะมีสติยาวไปตลอดการเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำการไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะเหมือนกันอุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานาการีโหติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะมันละเอียดอยู่นั่งโถก้มกายลงย่อกายลงนั่งลงถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกรู้ขณะขมิบรู้ขณะออกรู้ลุกขึ้นรู้ยืนขึ้นรู้ใส่เสื้อผ้ารู้เดินกลับรู้นั่นนี่ทำความรู้สึกตัวนะความรู้สึกว่าที่ทำคือกายไม่ใช่เราละเอียดความละเอียดสำหรับผู้ปฏิบัติที่ในห้องกรรมฐานเราก็ว่ากันไปเวลากินอาหารเวลาริมรสอาหารเวลาดื่มน้ำอสีตังปิตังขายยุตังเคี้ยวอาหารมับครั้งหนึ่งขยับปากครั้งหนึ่งเคี้ยวขนาดหนึ่งกลืนขนาดหนึ่งปีตังเนี่ยดื่มกลืนลงเอื้อกลงไปในท้องเนี่ยดูสิแต่ละขณะเป็นคนละรูปนี่อิริยาบถย่อยนะโยมนะกายคตาสติคเตเดินทิเตยืนสยเนนอนสุเตหลับชาคลิเตตื่นตุนฮีภาเวนิ่งนะภาสิเตพูดหมายความว่ายืนเดินนั่งนอนตื่นหลับพูดให้มีสติรู้ทันทุกอย่างนี่เป็นอิริยาบถย่อยที่เราจะได้สังเกตทำความรู้สึกตัวนะผู้ปฏิบัติต้องทำความรู้สึกตัวให้ถูกการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้ผู้เจริญกายคตาสติชื่อว่าได้บรรลุอมตะธรรมชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานถามว่าขณะที่เจริญสติอยู่นั้นกิเลสมันได้ช่องไหมความยึดถือว่ากายเป็นเราจิตมันไม่มีเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามยืนเดินนั่งนอนนั้นเป็นอิริยาบถสี่ไม่ใช่เราเป็นกายและความรู้ที่เขาไปรู้เขาเรียกว่านามกายเดินเป็นรูปจิตรู้กายเดินเป็นนามนั่งเป็นรูปจิตรู้กายนั่งเป็นนามนอนเป็นรูปจิตรู้กายนอนเป็นนาม
นั่งเป็นรูปจิตรู้กายนั่งเป็นนามเนี่ยเดินเป็นรูปจิตรู้กายเดินเป็นนามมันไม่มีเรามันถอนอัตตาเรียกว่าสักกายทิฏฐิมันจะหลุดไปมารไม่ได้ช่องเนี่ยเหมือนหม้อน้ำเต็มเราจะไปตักน้ำใส่อีกไม่ได้แล้วมันไม่เข้ามันคือกิเลสมันไม่มีโอกาสได้เข้าเลยคนเจริญสติเหมือนหม้อน้ำเต็มคนเจริญสติเหมือนนายสารถีที่เตรียมพร้อมที่จะไปนะไปถูกทางนะไม่ใช่ไปหลงทางผิดทางนะเพราะทางเส้นนี้ไปสู่ความดับทุกข์คือพระนิพพานหมวดที่สี่ก็คือสวดอาการ32ในร่างกายนิยมแยกธาตุเพื่อให้เข้าใจว่าแยกธาตุในร่างกายเนี่ยทำไมต้องแยกธาตุเหมือนคนฆ่าโคจูงโคถามว่าคุณทำอะไรเอาโคไปทำไมไปฆ่าเนี่ยไปฆ่าโคนะพอไปถึงหลักประหารแล้วก็ฆ่าโคชำแหละแล่ทำอะไรแล่เนื้อเอาไม่ใช่โคแล้วแต่นะเวลาแล่เนื้อเอาไปขายทางสามอย่าทำอะไรคุณโอ้ขายเนื้อขายกระดูกว่างั้นมันไม่มีคนมีสัตว์เมื่อว่าร่างกายคำว่ากายแปลว่าที่ประชุมรวมลงปูโลนานะปการสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดในร่างกายของเราเนี่ยมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุดินดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาน้ำลายน้ำมูกน้ำมูดน้ำมันไขข้อน้ำมูดเนี่ยเป็นธาตุน้ำไฟที่อบอุ่นร่างกายไฟที่เผาอาหารให้ย่อยในร่างกายเขาเรียกธาตุไฟธาตุลมก็ลมที่วอร์มร่างกายไหลขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องล่างลมหายใจลมพัดไปตามตัวเนี่ยนี่อยู่ได้เพราะลมนะโยมนะแม้แต่เรายังไม่ตายอย่างมหาบุญช่วยมานั่งพูดให้สาธุชนฟังอยู่เนี่ยก็คือลมนะโยมนะลมหายใจยังมีอยู่ชีวิตก็มีอยู่ก็ลมหายใจนะมันเป็นจิตตชรูปด้วยนะเป็นรูปสามัญเป็นลมหายใจเกิดจากจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจถูกร่างกายนี่ก็คือธาตุสี่เมื่อเราแยกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกออกไปมันจะไม่มีเราเหมือนแยกคำว่าโคนั่นแหละแยกเนื้อแยกหนังแยกเอ็นแยกกระดูกไปเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นหนังเป็นกระดูกแล้วไม่มีคำว่าโคคนเราก็เหมือนกันแยกผมแยกขนแยกเล็บแยกฟันแยกเนื้อแยกกระดูกออกไปแล้วมันไม่มีเราเลยไม่มีคนมีแต่หนังแต่เนื้อแต่เอ็นแต่กระดูกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ยเขาเรียกว่ากายปูโลนานะปการสะอสุจิโนท่านว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอธิอิมัสสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้ถ้าเราแยกแล้วมันจะไปทำลายอัตตสัญญาความสำคัญกายและใจว่าเป็นตัวเราของเราให้หมดไปและอะไรขึ้นมาแทนอนัตตสัญญาไม่มีตัวตนมันก็เกิดสุญญตาที่สุญญตาแปลว่าว่างเปล่าจากตัวตนมันว่างยังไงผมมันก็เป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอาผมขนเล็บฟันหนังมารวมกันเป็นหัวเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาถ้าเราแยกหนังแยกเนื้อแยกเอ็นแยกกระดูกมันก็เป็นส่วนต่างๆมันก็เกิดสุญญตาขึ้นมาเนี่ยการพิจารณาอาการ32ก็ดีในกายคตสติหรือพิจารณาอาการของกายโดยธาตุสี่ก็ดีเขาเรียกปฏิกูลบัพพะมันเป็นเหตุทำให้ทำลายมันทำให้อนัตตสัญญาปรากฏแล้วอัตตสัญญาความสำคัญยึดหมายว่ากายและใจว่าเป็นตัวเราของเราให้หมดไปนี่หมดกายยึดหมดกายแล้วก็หมดธาตุแล้วก็เมื่อตายแล้วมันก็เน่าใช่ไหมโยมร่างกายเนี่ยป่าช้าเขาเรียกว่านวสิวัติกะบัพพะเนี่ยป่าช้า9ก็จัดเป็นกายคตาสติคือในร่างกายเนี่ยมันเป็นที่ประชุมคำว่ากายะเนี่ยแปลว่าที่ประชุมนะโยมนะคนเราตายแล้ววันแรกก็เบ่งเปล่งน้องน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกจากปากจากจมูกจากตามีกลิ่นเหม็นโยมซากศพเนี่ยตาย2-3 วันขึ้นเขียวจะเป็นหญิงเป็นชายหล่อสวยยังไงก็ตายไปแล้วไม่มีใครต้องการปรารถนาตาย3-4 วันน้ำเหลืองน้ำหนองออกหนองแตกบัดนี้ก็ร่างกายก็พุงพองทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมดโยมไม่มีคำว่าสวยคำว่างามปฏิกูลทั้งนั้นนี่คำว่ากายปุพรุนเน่าเหม็น
เป็นที่อาศัยของพวกหมู่หนอนเข้าชนชัยนะตายไปแล้ว3 วัน 4 วันศพเน่าน้ำเหลืองน้ำหลองออกพวกหมู่หนอนชนชัยศพขาดไปคนละทิศคนละทางถ้าไปอยู่ในป่าพวกอิสุนัขแร้งกามันแย่งกินพวกหนอนพวกเนื้อพวกหนังดูขยะแขยงถ้าไปประเทศอินเดียนะโยมนะซากศพที่อีแร้งอีกามันจิกกินที่เขาไปเอาศพคนที่ไม่ได้เผาไปทิ้งในแม่น้ำคงคากันเนี่ยแต่ในสมัยพุทธกาลก็คนตายเขาไปทิ้งในป่าช้าผีดิบแน่เป็นอย่างนี้เรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเนี่ยเป็นกระดูกเป็นป่าช้าตายแล้วก็ซากศพที่กระดูกไปคนละทิศคนละทางหัวไปทางหนึ่งขาไปทางหนึ่งกระดูกเวลาเนื้อหนังมังสังมันเปื่อยมันเน่าหมดมันแห้งก็เหลือแต่พวกกระดูกต่างๆถ้าบอกว่าเหมือนกับพวกฟักแฟงแตงกวาน้ำเต้าที่ถึงฤดูสารัฐกาลมันแห้งแล้งแล้วมันเหมือนแต่เป็นเหลือแต่ลูกวางอยู่ละเกะละกะอย่างนั้นเลยนี่สรุปแล้วว่ามันไม่มีอะไรเลยนะนี่พระพุทธเจ้าจึงสรรเสริญอานาปานสติกายคตาสติภาวนาอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วผู้นั้นชื่อว่าได้บรรลุอมตะธรรมทางไปสู่ความดับทุกข์นะทางไปสู่ความดับทุกข์ผู้เจริญกายคตาสติชื่อว่าเข้าสู่อมตะธรรมเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ผู้ใดไม่เจริญกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าเปิดช่องให้แก่มารคือกิเลสผู้เจริญกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าปิดช่องของมารไม่ได้ช่องผู้เจริญกายคตาสติเหมือนกับสระโบกคลณีอันเต็มเปี่ยมสระโบกคลณีอันเต็มเปี่ยมบุคคลผู้ขุดข้างสระโบกคลณีเพื่อผันน้ำให้ไหลไปสู่ทิศต่างๆได้ฉันใดผู้เจริญกายคตาสติก็ฉันนั้นสามารถที่จะยังอิทธิปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ต่างๆให้เกิดขึ้นได้นะเหมือนกับสารถีที่ชำนาญในการขับรถไปสู่จุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นการเจริญกายคตาสติอานิสงส์สายตรงก็คือเป็นเหตุให้บรรลุฌานเมื่อบรรลุฌานกิเลสย่อมไม่ได้ช่องตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสาฌานวิญญาณัญจฌานอากิญจญญฌานและเนวสัญญานาสัญญาณฌานแล้วก็ได้อภิญญาระลึกชาติหนหลังได้รู้การตายการเกิดของสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าจุตูปปาตญาณและในที่สุดก็มีอิทธิฤทธิ์มีอภิญญาตามประสงค์นี่อานิสงส์ของการเจริญกายคตาสติสูตรอันบุคคลเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่อวิชาคือการบรรลุมรรควิมุตติคือการบรรลุผลเป็นปริโยสารญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าเรามีโอกาสนะกายคตาสติสูตรที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปันธาสเนี่ยเกิดขึ้นที่วัดพระเชตวันอาตมาก็เลยนำมาสาธยายเพียงโดยย่อเนี่ยไม่ใช่พิสดารนะโยมนะที่อาตมาบรรยายให้ญาติโยมนะฟังไปเรื่อยนะโยมนะเพราะว่าเป็นการสะสมปัจจัยกายคตาสติภาวนาอันบุคคลใดเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อวิชาและวิมุตติเพื่อการบรรลุมรรคบรรลุผลเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ในสังสารวัฏนี้ถ้าเราไม่เจริญวิปัสสนาสังสารวัฏของเราที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดโยมเรานี่ไม่แน่ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าเราไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นอะไรนะขนาดชาตินี้เรายังไม่รู้จิตใจว่าเราจะให้มันนิ่งให้มันยังบังคับไม่ได้เลยคติภพยังไม่แน่นะโยมนะคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เจริญวิปัสสนานี่คติภพไม่แน่นอนคนเข้าวัดฟังธรรมตายไปเกิดในอบายภูมิก็มีอบายสัตว์มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็มีพระตายไปเกิดเป็นเลนยังมีเลยใช่ไหมโยมพระไปตกนรกอย่างพระเทวทัตก็ยังมีและภาษาเรานี่ยังไม่ได้ฌานพระเทวทัตได้ฌานนะแต่ตกนรกเพราะพระเทวทัตทำอนันตริยกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราเจริญวิปัสสนาท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่าอิมินาปณะญาเนนะสมนาคโตวิปัสสโกพุทธศาสเนลัทธสาโสรัทธปฏิโทนิยตะคติโกจุระโสตาปโนนามะโหติเนี่ยถ้
ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์วิสุทธิก็บุคคลใดได้เจริญวิปัสสนาเข้าใจเรื่องรูปเรื่องนามตามความเป็นจริงเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามไม่หลงกายเป็นเราหลงจิตเป็นเรานะเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็ถอนอัตตาเมื่อถอนอัตตามันก็เกิดสุญญตาแปลว่าว่างเปล่าจากตัวตนนี่เขาเห็นความจริงบุคคลเห็นรูปเห็นนามตามความเป็นจริงลัทธสาโสบุคคลผู้นั้นชื่อว่าได้ความเบาใจลัทธปฏิโถบุคคลนั้นชื่อว่าได้ที่พึ่งพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนานี้นิยตคติโกมีคติภพอันเที่ยงจุลโสตาปันโนนามโหติผู้นั้นชื่อว่าจุลโสดาบันคือเห็นทางไปสู่พระนิพพานแล้วนั่นจึงจะได้พยากรณ์ว่าคติภพของเราจะไม่ตกต่ำเอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เลยนำเรื่องกายคตาสติสูตรมาสาธยายมาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้สดับรับฟังรับชมกันคงจะได้สาระได้ประโยชน์หมดเวลาแล้วญาติโยมนะเมื่อหมดเวลาคงจะเล่าต่อไปไม่ได้เอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะจะได้นำของดีๆเรื่องของพระธรรมคำสอนมาบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังกันวันนี้อาตมาภาพผู้บรรยายหมดเวลาแล้วก็ต้องจากลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปเพียงแค่นี้ขอความสุขความสวัสดีความเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำตนพ้นจากกองทุกข์ถึงสุขอันบวรจงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ติดตามรับชมรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร66แบรนด์ดังผิวปังทะลุโลกส่งฟรี6คอร์สช็อปเลยที่ช้อปปี้นังเอตัมมังคลมุตตมันติขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพยิ่งขอเจริญพรท่านอาจารย์วิทยากรแล้วก็คณะโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนั่งตามปกตินั่งอยู่ในอิริยาบถอันสบายวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมน่าปลื้มใจพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมในสถานที่ของคนมีบุญและเราก็เป็นคนมีบุญมาปฏิบัติธรรมเพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ต้อนรับของบุคคลผู้มีบุญคนไม่มีบุญเขาไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมและพวกเราเนี่ยเวลามาปฏิบัติธรรมรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเมื่อยล้ากับการปฏิบัติธรรมอันที่จริงแล้วเรื่องของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยากแต่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข็นภาระคือขันของเราเนี่ยไปสู่จุดหมายปลายทางเรื่องของการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของความเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจแล้วมันไปฝืนธรรมชาติตอนนี้พวกเรามันเหมือนกับเดินทางเนี่ยมันฝืนธรรมชาติมันเหน็ดมันเหนื่อยเมื่อยล้ามันอยากจะพักผ่อนมันอยากจะหนีมันอยากจะไปถามจริงๆแล้วพวกเราอยู่บ้านไม่เป็นอย่างนี้นะอยู่บ้านเราจะกินจะนอนไม่มีใครมาบอกมาเข้าบังคับแต่มาที่นี่ดีดีที่อยู่เขาก็จะขออภัยที่อยู่เขาก็จัดให้เวลากินเขาก็เชิญกินนะสบายใช่ไหม
เวลาล้างก็ไม่ต้องเชิญให้กินเชิญให้พักผ่อนเพียงแต่ให้มาเดินมานั่งมายืนแค่นี้หนักไหมพวกเราว่าหนักไหมไม่หนักเพราะฉะนั้นเอาเลยนะใครมีศรัทธาจะอยู่ต่อคนมีบุญเท่านั้นนี่เห็นไหมถ้าเราเดินตามทางการทำความเพียรท่านบอกว่าทำกิเลสให้เร่าร้อนไอ้เรามาปฏิบัติมันกระสับกระส่ายมันวุ่นมันวายมันอยากจะพักผ่อนมันอยากจะเลิกมันอยากจะกลับเห็นไหมตัวเราเนี่ยคือกิเลสมันเร่าร้อนจริงๆอ่ะเพราะว่าความดีท่านเปรียบเหมือนกับพระความไม่ดีเหมือนกับอะไรที่มาคู่กันน่ะความดีท่านเรียกว่าพระความไม่ดีท่านเรียกว่ามารแพ้เป็นพระเห็นไหมชนะเป็น เราจะให้เป็นพระหรือจะเป็นมารเราก็ต้องบวกลบคูณหารให้ดีนะถ้าเรายอมแพ้อำนาจกิเลสตัวเองมันก็เป็นมารการที่จะเอาชนะเนี่ยชนะแบบพระต้องชนะแบบผู้แพ้อยู่แบบผู้ปฏิบัติธรรมต้องอยู่แบบผู้แพ้ท่านว่ามีตาก็นำเหมือนคนตาบอดไม่รู้ไม่เห็นมีหูก็ทำตนเหมือนคนหูหนวกนะมีกำลังวังชาก็เหมือนกับคนทุรพลคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บมีสติปัญญาก็เหมือนกับคนโง่ท่านว่านี่คือเราจะเอาชนะกิเลสอยู่แบบพระต้องอยู่แบบผู้แพ้ถ้าอยู่แบบผู้แพ้เขาเรียกว่าอยู่แบบประเสริฐแพ้อะไรต้องดูอีกแต่ส่วนมากถ้าเป็นเราเนี่ยเราไม่ยอมเอาเราไปตัดสินท่านโบราณจึงบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารยังไงก็ตามเราส่วนมากเราก็มาอยู่กับพระเราต้องเชื่อพระในหมายเอาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าชนะอะไรอัตตาหเวชิตังเสยโยชนะตนนั้นแลประเสริฐพระพุทธเจ้าสอนให้เอาชนะตนเองแต่ทางโลกนี่เราต้องเอาชนะคนอื่นนะเอาชนะคนอื่นแต่แม้แต่ทางจิตใจเราจะเอาชนะตัวเองจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าให้สอนให้รู้ความจริงแต่เอาชนะกิเลสเอาชนะกิเลสก็อยู่แบบผู้แพ้ไม่ต้องไปทะเลาะต่อกรกับมันอยู่กับธรรมชาตินี่อย่างที่เราปฏิบัติยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนี่หลายวันมาแล้วนะเริ่มเห็นธรรมะแล้วยังจริงๆแล้วธรรมะไม่ใช่ไปดูที่วัดธรรมะไม่ใช่ไปดูที่ป่านะธรรมะเนี่ยอยู่ที่ไหนเราต้องดูว่าเราปฏิบัติธรรมต้องให้เห็นธรรมปฏิบัติธรรมเราต้องรู้ธรรมถ้าเราไม่รู้ธรรมแม้อยู่กับธรรมะเราก็ไม่เห็นธรรมเพราะเราไม่เข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะแม้ปฏิบัติเราก็ไม่เห็นธรรมะนึกว่าธรรมะต้องเป็นอย่างนั้นธรรมะต้องเป็นอย่างนี้เอาบัดนี้มาดูธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกในคัมภีร์ขุททกนิกายแห่งพระธรรมบทอังคุตรนิกายทุกขนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมะมีอยู่สองอย่างคือนามหนึ่งรูปหนึ่งนี่ธรรมะมีสองอย่างพูดไปก็คำว่าธรรมะเนี่ยคือรูปธรรมกับนามธรรมมันเป็นธรรมะอย่างไรความจริงท่านเรียกว่าธรรมะบางทีท่านก็เรียกว่าปรมัตถธรรมอันเดียวกันนะธรรมะบางทีท่านเรียกว่าความจริงบางทีธรรมะท่านก็เรียกชื่อธรรมะว่าปรมัตถธรรม
บางทีท่านก็เรียกว่าเห็นสภาวะไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์หรอกจะใช้อะไรก็ได้เห็นธรรมะเข้าใจธรรมะเห็นปรมัตถธรรมเข้าใจปรมัตถธรรมเข้าใจสภาวะก็คืออันเดียวกันก็คือเห็นรูปเห็นนามนั่นเองเนี่ยเราอย่าไปหลงประเด็นเราอยู่กับธรรมะธรรมะมันเป็นยังไงสัพเพสังขาราอนิจจาเอาอันนี้มาขยายความสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนี่ธรรมะนะสัพเพสังขาราร่างกายและจิตใจนี่มันไม่เที่ยงเนี่ยดูทีนั่งไม่กี่ขณะไม่นานเลยปวดเมื่อยนี่คือธรรมะแล้วคนไม่ปฏิบัติเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้ก่อนที่เราจะมาปฏิบัติเวลานั่งปวดเมื่อยไหมปวดเมื่อยเวลามาปฏิบัติต่างกันไหมเหมือนกันเวลานั่งเอาอะไรนั่งก็เอาก้นนั่งขอประทานอภัยเวลาอยู่ที่บ้านไม่ใช่เอาหัวเข่านั่งนะเหมือนกันเวลาปวดมันก็ปวดนะแต่เวลามาปฏิบัติเนี่ยอยู่ที่บ้านกับอยู่ที่เนี้ยที่ไหนมันทุกข์กว่ากันเราก็บอกว่าที่นี่ทุกข์กว่าใช่ไหม อันที่จริงที่บ้านมันก็ทุกข์แต่พอทุกข์เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเลยเราไม่ไปดูความจริงของมันแต่พอมาปฏิบัติที่พอนั่งเป็นทุกข์ใครทุกข์ล่ะเราทุกข์ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะทนไม่ได้สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์นะท่านว่าเพราะมันไม่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์บังคับบัญชาได้ไหมไม่ได้สิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้เรียกว่าเป็นอนัตตาอย่าเจ็บนะอย่าปวดนะอย่าเมื่อยนะนี่กายนะบังคับไม่ได้อนัตตาอสารกัตเถนะชื่อว่าอนัตตาเพราะอัตวะหาแก่นสารไม่ได้เราจะไปบังคับสิ่งที่มันไม่เป็นสาระให้เป็นสิ่งที่เป็นสาระเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเข้าใจความจริงแล้วว่าโอ้ธรรมะเนี่ยคือความจริงถ้ามีกายมีจิตมีรูปมีนามอยู่ตราบใดมันก็เป็นทุกข์อยู่ตราบนั้นนั่งเป็นทุกข์เนี่ยพอนั่งเป็นทุกข์แล้วที่เป็นทุกข์ให้เราเข้าใจว่าที่เป็นทุกข์มันคือกายทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ถ้าเราเข้าใจว่ากายทุกข์แล้วมันจะถอนคำว่าเราออกไปที่เป็นทุกข์โอ้เนี่ยมันเป็นทุกข์จริงๆนั่งเป็นทุกข์เปลี่ยนจากนั่งพลิกซ้ายพอมันเป็นทุกข์ย้ายเปลี่ยนไปพลิกขวาก็เป็นทุกข์เปลี่ยนพลิกซ้ายย้ายไปพลิกขวาไปนั่งขัดสมาธิก็เป็นทุกข์นั่งขัดสมาธิเป็นทุกข์ก็เปลี่ยนจากนั่งมาเป็นยืนนานๆก็เป็นทุกข์เปลี่ยนจากยืนมาเป็นเดินนานๆก็เป็นทุกข์สรุปแล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นท่านว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเป็นไปนั่งก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์วันนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นเห็นรูปกายนะมันเป็นตัวทุกข์เนืองๆถ้าเห็นจนชินมันจะเกิดความเบื่อหน่ายตัวเนี้ยเบื่อหน่ายในรูปเนี่ยตัวทุกข์เนี่ยเพราะมันมีแต่ทุกข์ไม่มีสุขเลยแต่เราก็วิปลาสคาดเคลื่อนเห็นว่าทุกเวลาทุกน้อยลงเราก็สำคัญผิดคิดว่าทุกกลายเป็นสุขอันนี้ท่านเรียกศัพท์ธรรมะเรียกว่าวิปริณามะสุขนั่นแหละแปรปรวนไปเป็นทุกข์อันที่จริงสุขไม่มีทุกข์นั่นแหละมันน้อยลงเลยสำคัญผิดคิดว่าเราทุกข์คิดทุกข์น้อยลงเราสำคัญว่าทุกข์ว่าเป็นสุขแต่เวลาทุกข์มันปรากฏชัดเราก็เห็นทุกข์โดยความเป็นทุกข์แล้วเกิดเวลาเบื่อหน่ายมันเบื่อหน่ายในทุกข์นี้
เมื่อเราเบื่อหน่ายจิตมันเลยคลายจิตมันถอนเนี่ยนิพพิทาเกิดความเบื่อหน่ายวิราคะใจมันจึงถอนท่านบอกว่าเห็นโทษเห็นภัยในขันธ์เกิดชาตินี้เป็นทุกข์อย่างเนี้ยถามว่าตายจากชาตินี้ไปเกิดในชาติหน้าถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีกายมีจิตเหมือนภพนี้ในภพนี้เป็นทุกข์อย่างไรตายขึ้นมาเกิดในภพใหม่มันก็เป็นทุกข์เหมือนกันจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ทุกข์เกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์เกิดเป็นพรหมก็ทุกข์แล้วจะหนีทุกข์ได้ไหมไม่ได้นี่ผู้มีปัญญาเห็นว่าสังขารเป็นทุกข์จึงเบื่อหน่ายในทุกข์เบื่อหน่ายในขันธ์เนี่ยในรูปในนามเนี่ยนี่คือทางออกจากทุกข์พระอริยเจ้าทั้งหลายแม้ผู้มีความสุขจึงเบื่อหน่ายบนออกจากบ้านไปบวชไปปฏิบัติแต่พวกเราเนี่ยเรียกว่าอบรมนะยังไม่ถึงขนาดนั้นบางทีมันเบื่อหน่ายการบริหารหน้าที่การงานธุรกิจอาศัยลูกอาศัยแฟนจำเจอยู่กับที่ความคิดความเห็นไม่ตรงกันก็เกิดความเบื่อหน่ายไอ้เบื่อหน่ายอย่างนี้มันไม่ได้เกิดจากญาณมันเบื่อหน่ายเพราะความจำเจก็เลยมันไม่ได้สายปัญญาก็เลยไม่เห็นโทษเบื่อหน่ายตรงนี้แต่อยากหนีไปอยู่ตรงนั้นเห็นไหมอันนี้มันไม่ได้เบื่อหน่ายด้วยปัญญาแต่คนมีปัญญาเนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นทุกข์อย่างไงไปที่อื่นมันไม่ได้ไปแต่จิตมันไปทั้งกายทั้งจิตมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันก็มีนั่งมียืนมีเดินมีนอนและหนีทุกข์ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแต่วิญญาณมันไปทั้งรูปทั้งนามนี่คือตัวทุกข์เพราะฉะนั้นเพราะเราไม่เห็นโทษเห็นภัยในสังสารวัฏใจของเราจึงไม่เบื่อหน่ายเวลามาปฏิบัติเนี่ยมันจึงอยากจะหนีอยากจะเลิกเพราะเราไม่เห็นภัยไม่เห็นภัยเราจึงตั้งอยู่ในความประมาทปฏิบัติแค่3 วัน5 วันอยากเลิกอยากหนีไปตรงนั้นไปตรงนี้เราต้องตั้งใจใครคิดจะอยู่สัก3 เดือนมีไหม น่าจะอธิษฐานนะมีที่รองรับด้วยนะมีที่รองรับเอาเลยนะอาจารย์จะรับรองให้ใครจะรับรองแต่อาจารย์นี่เข้ากรรมฐาน6 เดือนนะฮะ6 เดือนไม่ไปที่ไหนเลยนะปฏิบัติคนเดียวอยู่ฟังครูบาอาจารย์อย่างน้อย4 เดือนนาน6 เดือนไม่ถึง7 เดือนโอ้เวลาปฏิบัติอารมณ์กรรมฐานเวลามันบางคนพอได้2 เดือนขึ้นเดือนที่3อารมณ์กรรมฐานสบายมันมีความสุขนะปฏิบัติเนี่ยมีความสุขมากวันเนี่ยมันผ่านไปไวเหลือเกินเดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็บ่ายเดี๋ยวก็เย็นนั่งมันมีความสุขเพราะใจมันอยู่กับตัวเองที่มีความสุขแต่สำหรับบุคคลที่ยังฝึกยังไม่ชำนาญเนี่ยมันมีแต่ทุกข์อ่ะโอ้ยมันไม่อยากทำเห็นไหมกิเลสมันเร่าร้อนกิเลสมันเร่าร้อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูธรรมะเพราะฉะนั้นธรรมะอยู่ที่ไหนถามเมื่อกี้นะรูปธรรมกับนามธรรมว่าธรรมะเนี่ยมันแสดงอาการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าความไม่เที่ยงยืนเดินแต่ละขณะเนี่ยเห็นธรรมะไหมเห็นรูปธรรมอะถ้ารูปเที่ยงมันก็เดินไม่ได้ที่เดินนะไม่ใช่เราเดินนะเดินแต่ละขณะยกขณะหนึ่งย่างขณะหนึ่งเหยียบขณะหนึ่งนี่เห็นธรรมะหรือยังธรรมะก็คือรูปธรรมที่เราก้าวเนี่ยถามว่ารูปธรรมที่เราก้าวไปแต่ละขณะรูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงนี่เราปฏิบัติธรรมให้เข้าใจธรรมะว่าเดินขณะหนึ่งยกขณะหนึ่งย่างขณะหนึ่งนั่นชื่อว่าเห็นรูปเดินปรากฏโดยความไม่เที่ยงยกไม่ใช่เหยียบย่างไม่ใช่ยก
คือหมายความว่าก่อนที่เราจะยกมันเหยียบอยู่นี่คือปัจจุบันพอเคลื่อนเท้ายกขึ้นมาขณะเหยียบดับขณะยกจึงมีเป็นคนละขณะกันคือทำพร้อมกันไม่ได้พอยกพอย่างปรากฏขณะยกดับขณะย่างจึงมีเพราะฉะนั้นคือยกกับย่างทำพร้อมกันไม่ได้ที่ย่างแสดงว่าขณะยกหมดไปขณะย่างจึงมีนี่คือความไม่เที่ยงคำว่าธรรมะแปลว่ามันอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลงภาษาบาลีก็เรียกว่ารูปแปลว่าแตกสลายแตกสลายดับไปมันไม่คงที่นั่นเองเนี่ยเขาเรียกว่ารูปยกขณะหนึ่งมันก็หมดไปขณะหนึ่งชีวิตของเราก็หมดไปขณะหนึ่งขณะยกนั่นแหละย่างขณะหนึ่งชีวิตของเราก็จบไปอีกขณะหนึ่งเหยียบขณะหนึ่งชีวิตของเราก็จบลงแค่ขณะนั้นถ้าเราเข้าใจอยู่กับธรรมะเนี่ยคือรูปเนี่ยคือเดินไม่ใช่เราเดินเดินคือกายเดินเดินแต่ละขณะแต่ละขณะอยู่กับปัจจุบันถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วมันก็ทิ้งอดีตละอนาคตใจไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าคนเป็นทุกข์คือคนทิ้งปัจจุบันไปจับอยู่ที่อดีตไปหวังผลที่อนาคตก็เลยทิ้งปัจจุบันใจก็เลยเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมต้องเข้าใจธรรมะแล้วก็เห็นธรรมะแล้วเวลาเข้าถึงธรรมะอ๋อมันอยู่กับปัจจุบันจริงๆเพราะฉะนั้นคนไหนที่กำหนดไม่ได้ออกเสียงบริกรรมช่วยมันหน่อยเนี่ยมันจะประคองไว้เราจะเข้าถึงธรรมเห็นธรรมเห็นธรรมะธรรมะคือรูปธรรมบัดนี้นามธรรมล่ะถามว่าความคิดความนึกเนี่ยคือจิตแต่คิดทีไรนะเป็นใครคิดเป็นเราคิดนี่จับประเด็นให้ถูกนะเวลาคิดตอนนี้พวกเราคิดถึงบ้านพออาจารย์พูดป๊บเรารู้เลยนั่นคือนามคือจิตคิดคือนามคือจิตไม่ใช่เราแต่เราไปเอาความคิดว่าเป็นเราคิดจิตก็เป็นนามไม่ใช่เราพอคิดถึงบ้านมันไม่ได้คิดอย่างเดียวอยากจะกลับบ้านอีกไอ้ตัวคิดครั้งแรกกับคิดอยากจะกลับบ้านเป็นคนละขณะกันนี่คือจิตแต่ถ้าเราเห็นธรรมชาติของความคิดนั่นชื่อว่าเข้าใจธรรมะคำว่าเข้าใจธรรมะแล้วไม่ใช่ว่าจิตไม่คิดไม่นึกไม่ใช่ปกติจิตมันต้องคิดอย่างเนี้ยก่อนเรามาปฏิบัติมันก็คิดถึงเรื่องบ้านเรื่องงานเรื่องการบริหารครอบครัวบริหารธุรกิจจิตมันคิดอย่างนี้แต่เวลามาปฏิบัติมันก็คิดเหมือนกันมันก็คิดเหมือนกันแต่เวลามาปฏิบัติเพียงแต่ว่าเติมสติลงไปว่าให้รู้ทันเท่านั้นเองมาฝึกสติให้มันรู้ทันว่าเวลาคิดให้รู้ว่านี่คือจิตคิดหนอพอใจหนอไม่พอใจหนออยากกลับบ้านหนอแต่อย่าไปนึกถึงบ้านนะต้องดูจิตอยากกลับบ้านหนอเพราะการกำหนดจิตต้องเอาความรู้สึกน้อมมาหารูปหัวใจราวนมด้านซ้ายเพราะว่าจิตอาศัยหัวใจเกิดคูหาสยังเนี่ยจิตมันอาศัยหัวใจเกิดก็น้อมความรู้สึกมาที่รูปหัวใจแล้วเราก็จะได้เข้าใจว่าโอ้นี่เป็นเรื่องของธรรมะแต่ถ้าเป็นเรามันไม่ได้มองเป็นธรรมะเป็นยังไงทำไมมันจึงคิดใช่ไหมทำไมมันจึงฟุ้งและทำไมมันจึงบังคับไม่ได้ทำไมมันจึงไม่สงบนี่เราตั้งปัญหาแล้วก็ใส่มายามกเข้าไปไหว้ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ไม่ต้องหรอกการอยู่กับธรรมะก็อยู่กับธรรมชาติจิตพอใจก็เรียกว่าพอใจหนออาหารไม่ถูกปากก็ไม่พอใจหนอเวลาถูกปากก็พอใจหนอให้ดูจิตนะดูจิตโอ้เนี่ยแต่เราไปเอาความพอใจมาเป็นเราเพราะสติมันไม่ไวพอนี่เห็นธรรมะเข้าใจธรรมะเราอยู่กับธรรมะต้องอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วต้องเห็นเทวดาต้องเห็นนรกอันนี้อย่าไปพูดนะฮะนั่นมันนอกเรื่องแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วมันเข้าใจทั้งหมด
ถ้าเราเข้าใจธรรมะแล้วเราก็จะมองนี่ขนาดอยากกลับบ้านเครียดรำคาญเดินแล้วจิตไม่นิ่งจิตไม่สงบนั่นคือธรรมะไอ้ความรำคาญคือจิตหรือเราส่วนมากเราเอาความรำคาญมาเป็นเรานั่นความรำคาญก็เป็นธรรมะรำคาญหนอไม่ชอบใจหนอต้องดูจิตนะอย่าไปมองอารมณ์ที่เรานึกเราคิดเหมือนกับว่าเราคิดถึงสิ่งใดเราก็บริกรรมสิ่งนั้นไม่ใช่เพราะคิดถึงบ้านหนอไม่ต้องนะพอเห็นต้นเสาหนอไม่ต้องแต่บริกรรมที่จิตบริกรรมที่จิตคิดหนอรู้หนอฟุ้งหนอรำคาญหนอการมีสติมารู้ทันนั้นชื่อว่าเห็นธรรมะเห็นธรรมะก็คือเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยพอพูดเรื่องนี้มันก็ไม่พ้นที่จะอุปมาแล้วอันนี้พูดถึงเรื่องเห็นธรรมะให้ฟังเหมือนเรารู้ธรรมชาติของน้ำเนี่ยปกติมันจะต้องไหลและเกาะกลุ่มทรงไว้ซึ่งความเที่ยงตรงน้ำถ้าเราเอาไปใส่ช่องฟิตคือตู้เย็นมันก็เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งน่ะมันกินไม่ได้เพราะมันแข็งเราก็จะละลายมันจึงกินได้แต่ถ้าเราเอาน้ำจากช่องฟิตไปตั้งไว้กลางแจ้งเรารู้เลยว่าน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นน้ำต่อไปเมื่ออุณหภูมิไม่สมส่วนน้ำแข็งธรรมชาติมันจะต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติของมันคือละลายกลายเป็นน้ำนี่เรารู้ตั้งแต่ต้นจนจบถ้าเรารู้ว่าเมื่อน้ำแข็งมันละลายกลายเป็นน้ำถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของน้ำเราจะทุกข์กับน้ำไหมเพราะน้ำมันเป็นอย่างนั้นน้ำแข็งไม่นานมันก็จะต้องละลายเมื่อน้ำแข็งละลายเราจะทุกข์กับน้ำไหมเพราะธรรมชาติของน้ำมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันธรรมชาติของจิตมันต้องคิดเมื่อจิตคิดให้เราเข้าใจธรรมชาติของมันนี่ที่ถามเบื้องต้นว่าเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมเราต้องเข้าใจเรื่องธรรมตีสนิทกับมันให้ได้แล้วก็เข้าถึงมันให้ได้เมื่อเข้าถึงมันเป็นเพื่อนกับเราแล้วเนี่ยเราจะอยู่กับมันแบบไม่มีทุกข์มันอยู่กับมันไม่มีทุกข์เป็นยังไงอยู่กับรูปอะรูปังอนิจจังเรารู้ว่ามันไม่เที่ยงแล้วมันก็ไม่เที่ยงจริงๆแล้วเราจะทุกข์กับมันไหมไม่ทุกข์เนี่ยมันถอนเพราะฉะนั้นแนวทางที่จะออกจากกองทุกข์จะอยู่กับธรรมะเราเห็นธรรมะโดยความเป็นรูปเป็นนามนี่ถอนความเห็นผิดเลยสักกายทิฏฐิความเห็นผิดว่ากายเป็นเราความเห็นผิดว่าจิตเป็นเรามันจะถอนออกไปการเจริญวิปัสสนาต้องมาฝึกสติตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเดินทางไปองคาพยพการประกอบท่านก็ไม่ได้พูดว่าองค์ของการปฏิบัติมีอยู่3 1อาตาปีคือความเพียร2สติมาคือความระลึก3สัมปชาโนคือความรู้ความเพียรสติปัญญานี้เป็นองค์คาพยพของการปฏิบัติถ้าพูดถึงความเพียรก็เป็นอันกล่าวถึงสติและปัญญาเมื่อกล่าวถึงสติก็เป็นอันปรารภถึงความเพียรและปัญญาหรือเมื่อพูดถึงปัญญาก็เป็นอันปรารภถึงความเพียรและสติคือหมายความว่ามันเป็นไปด้วยกันไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์สิ่งเหล่านี้เวลาเราตั้งสติกำหนดนั่นคือการองคาพยพของมันไม่แยกส่วนกันอยู่แต่ถ้าเราพูดมันก็เหมือนกับเป็นคนละตัวแต่เวลามันทำงานนั้นมันไปด้วยกันความเพียรสติและปัญญามันไปด้วยกันเพราะฉะนั้นหลักการในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เรื่องทางไปสู่ความพ้นทุกข์ในโลกียะคือเป็นไปในทางโลกเรื่องทางเขาเรียกภาษาบาลีว่าองค์มรรคองค์มรรคคือข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ยมันเกิดไม่พร้อมกันท่านจึงเรียกว่าโลกียะแต่ถ้าเกิดในโลกุตตรธรรมนู้นเมื่อเราบรรลุเป้าหมายสำเร็จท่านเรียกว่า
มัคคะสมังคีคำว่าสมังคีไม่องค์มรรคแปดมันจะเกิดพร้อมกันในขณะที่บรรลุธรรมเขาเรียกว่าสมังคีแต่ถ้าในโลกิยธรรมอย่างพวกเราเนี่ยท่านแสดงไว้คัมภีร์สัจจยมกเนี่ยท่านเรียกว่าปัญจังคิกมัคปัญจังคิกมัคก็หมายความว่ามันเกิดพร้อมกัน5อย่างแล้วก็เกิดมันมีมรรค3เช่นวีรตีวีรตีอันนี้ก็สำนวนพระอภิธรรมหน่อยการพูดการจาอาชีพนะสัมมาวาจาการกล่าวชอบสัมมากัมมันตะอาชีพกรรมการงานชอบแล้วก็สัมมาอาชีวะอาชีพชอบเนี่ยมันจะเกิดไม่พร้อมกับมรรคอื่นๆท่านเรียกว่ามันไม่แน่นอนนะมันไม่แน่นอนเรียกว่าอนิยตะไม่แน่นอนในโลกิยธรรมเนี่ยมันเกิดไม่แน่นอนที่จะสัมปยุตให้เกิดพร้อมกันแต่ว่ามันไปด้วยกันมาเข้าหลักว่าในทางปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ยท่านจะเน้นตัวปัญญาขึ้นมาเป็นลำดับแรกแต่ถ้าโลกิยธรรมท่านจะนำตั้งแต่ศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาแต่ทางเข้าไปดับทุกข์เนี่ยเรื่องอริยมรรคมีองค์8ท่านจะเน้นตัวสัมมาตัวปัญญาขึ้นมาก่อนสัมมาทิฏฐิคืออะไรไล่องค์มรรค8ให้คณะโยคีได้ฟังกันองค์มรรค8คือข้อปฏิบัติที่เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ยมี8อย่าง1สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก2สัมมาสังกัปปะดำริถูก3สัมมาวาจาการกล่าววาจาชอบสัมมากัมมันตะทำการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ย5แล้ว6สัมมาวายามะเพียรชอบ7สัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบแล้วก็สัมมาสติระลึกชอบรวมเป็น8นี้เรียกว่าองค์มรรควันนี้มาขยายให้ฟังว่าสัมมาทิฏฐิเห็นถูกสัมมาทิฏฐิเห็นถูกเห็นยังไงเห็นถูกก็คือเห็นไม่ผิดถ้าพูดสำนวนกลับกันพูดอย่างนี้พูดหาเรื่อง เห็นถูกเห็นยังไงต้องเห็นในหลักอริยสัจธรรม4ประการเท่านั้นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกเห็นในหลักอริยสัจธรรม4ประการเห็นจึงเรียกว่าเห็นถูกเห็นว่าไง1เห็นทุกข์อะไรเห็นถูกเห็นทุกข์เห็นผลน่ะที่ทุกข์อะไรเป็นตัวทุกข์พูดสำนวนสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือเห็นกายเป็นทุกข์เห็นจิตเป็นทุกข์จะจริงหรือไม่จริงกายก็ดีจิตก็ดีเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงเอาสรุปโดยย่อกายนี่มันไม่เที่ยงนะกายนี่มันไม่เที่ยงที่พวกเรานั่งกันโอ้มันปวดจริงๆนะขอประทานอภัยแล้วไม่ใช่ขาใครนะขาเราใช่ไหมมันไม่ใช่ขาใครนั่งพับเพียบก็ทุกข์นะเนี่ยนั่งมาหลายวันนะทุกข์แบบนี้ไหมแบบนี้แหละถามว่านั่งจะพลิกซ้ายก็ทุกข์พลิกขวาก็ทุกข์เนี่ยไหมอะไรทุกข์กายเป็นทุกข์แต่มันไม่ได้ทุกข์แต่กายใจแล้วเข้าไปด้วยนี่กายเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์จริงๆแม้จะเปลี่ยนพลิกซ้ายย้ายมาพลิกขวาเปลี่ยนจากนั่งมายืนเปลี่ยนจากยืนมาเดินเปลี่ยนจากเดินเป็นนอนมันก็เป็นอะไรที่สุดจบลงด้วยทุกข์จบลงด้วยทุกข์มีที่ไหนนั่งแล้วจบลงด้วยสุขมีไหมไม่มีหรอกเอาอิริยาบถไหนที่เราลองนึกตรงที่ลองนึกค้านอาจารย์ดูนะอิริยาบถไหนที่แล้วว่าเราตั้งอยู่แล้วมันจะมีความสุขหรือนอนก็ไม่แน่นะนอนถ้าไม่เปลี่ยนไม่พลิกอยู่ท่านั้นน่ะแล้วไหวไหมตายนะฮะตายสรุปแล้วมันไม่มีอะไรคำว่าดีเลยมีแต่ทุกข์เท่านั้นโอ้
นี่คือพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเห็นความจริงไงสัมมาแปลว่าถูกทิฏฐิแปลว่าความเห็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกเห็นถูกก็คือเห็นกายเป็นทุกข์เห็นจิตเป็นทุกข์ทำไมจึงเรียกว่าเห็นจิตเป็นทุกข์บังคับบัญชาได้ไหมว่าจิตอย่าคิดนะอย่านึกนะอย่าฟุ้งนะปรามได้ไหมไม่ได้คิดรำคาญฟุ้งอยากกลับบ้านนี่คือจิตที่ทำไมสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์ทุกข์ของนามธรรมไม่ใช่ปวดหัวปวดท้องเพราะมันไม่เป็นไปตามอำนาจของใครใครเป็นเจ้าของจิตเราเอาจิตมาเป็นของเราเมื่อเป็นของเราต้องบอกจิตว่าอย่าคิดนะเวลาเราเครียดเนี่ยใครเครียดจิตเครียดหรือเราเครียดเรานะทุกข์นะจิตหน้าที่มันคิดมันต้องนึกต้องคิดนี่จิตนี่คือนามเป็นทุกข์จิตท่านเรียกว่านามเพราะมันน้อมไปหาอารมณ์จิตเนี่ยท่านเรียกว่านามเพราะมันน้อมไปหาอารมณ์โอ้มันเป็นทุกข์จริงๆนี่สัมมาทิฏฐิเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์นั่งก็ทุกข์ยืนก็ทุกข์เดินก็ทุกข์นอนก็ทุกข์จิตคิดเรื่องนี้เอาไปคิดเรื่องนั้นทำไมจึงคิดเรื่องนั้นก็มันทิ้งเรื่องเก่าก็ไปคิดเรื่องใหม่เอาพอไปรู้คิดเรื่องเอาไปคิดเรื่องนู้นอีกแล้วบังคับอย่าคิดถึงเรื่องที่คิดขึ้นมาแล้วทำให้ใจเป็นทุกข์ได้ไหมบอกได้ไหมมันฟังเราไหมจิตเนี่ยไม่ฟังนะจิตมันไม่ยอมฟังเราเลยเพราะฉะนั้นจิตนี่เที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้าเที่ยงไม่คิดแต่ที่มันคิดแสดงว่าไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ทุกข์นั่นธรรมชาติของจิตมันเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมไม่ใช่จะไปบังคับมันการปฏิบัติธรรมให้มีสติระลึกรู้ทันจิตคิดนั่นเองรู้ทันจิตเพราะฉะนั้นตัวทุกข์พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ความจริงคำว่าสัมมาทิฏฐิเห็นถูกก็คือนับตั้งแต่เกิดขึ้นมาเลยแล้วส่วนมันว่าชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์นู่นอะไรเกิดขันธ์เกิดรูปเกิดนามเกิดพอเกิดแล้วเป็นไงก็แก่สิมันทุกข์ทั้งนั้นแหละเกิดก็เป็นทุกข์แต่เราไม่รู้อวิชชามันปิดบังไว้เราจึงไม่รู้เนี่ยสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกก็เห็นถูกโอ้พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยนี่ความทุกข์มันเริ่มต้นมาตั้งแต่เกิดชาติปิทุกขาเนี่ยไม่ใช่ไปทุกขานะมันเกิดเนี่ยเป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่นี่เนี่ยมันแก่ไปว่าจากเด็กแก่โดยความเจริญโดยความเป็นหนุ่มสาวจากวัยเด็กมันเสื่อมไปจึงกลายเป็นวัยหนุ่มสาวก็แก่ปกปิดอย่างนี้แก่ปกปิดแต่ถ้าวัยกลางคนเดี๋ยวนี้วัยกลางคนชีวิตแล้วก็หารด้วยอายุ35 ปี36ก็เริ่มเสื่อมแล้วตอนนี้เริ่มวัยชราแล้วเริ่มปรากฏผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวหนังย่นตกกะนี่เริ่มแล้วปากตะชราความแก่ปรากฏชัดเราสุขหรือเราทุกข์มามองมันแก่แล้วนะเนี่ยหนังเหี่ยว นั่นน่ะไอ้หนังเหี่ยวเนี่ยนี่ธรรมะนะชราปิทุกขาพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นทุกข์ทำไมจึงเป็นทุกข์เพราะสิ่งใดทนอยู่ในสภาวะเดิมนั้นไม่ได้ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวหนังมันตึงแล้วมันหย่อนยานตึงแต่ที่มันหย่อนยานเพราะว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ให้เราเข้าใจอย่าฝืนธรรมชาติมันทำไมหน้าคุณทำไมตีนกาขึ้นเยอะจังโอ้มันเป็นธรรมดาของมันว่างั้นพวกเราไม่ทุกข์เนี่ยมาปฏิบัติธรรมแล้วนะไม่ต้องไปเมคอัพเสริมเติมอะไรมันทั้งสิ้นนะปล่อยมันพระท่านบอกว่าเป็นอย่างนี้ว่างั้นต้องเอาพระไปอ้างด้วยมันจะไม่เร็วความแก่เป็นทุกข์ข
ำว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกขเวทนานะฟังให้ดีนะนี่คือสภาวะทุกข์ความจริงมันเป็นอย่างนี้เราไม่รู้แก่ไหมหนังเหี่ยวเนี่ยหนังย่นหูตึงตาพร่าฟางเนี่ยเป็นทุกข์ไหมไม่เป็นนี่คือความเสื่อมมันของขันมันทนอยู่ไม่ได้หนังเนี่ยมันตึงแล้วมันหย่อนยานเนี่ยมันทนอยู่ในสภาวะเดิมเนี่ยมันกายการเวลามันเสื่อมสิ้นสลายไปนี่สิ่งใดไม่เที่ยงกายนี้ไม่เที่ยงกายนี้เป็นทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าสภาวะทุกข์ไม่ใช่ทุกขเวทนานะหนังเหี่ยวไม่ได้ปวดไม่ได้เมื่อยนะอย่าลืมนะแต่มันเป็นความแก่ที่มันทนอยู่ในสภาวะเดิมนั้นไม่ได้เรียกว่าชราปิทุกขาเราเห็นเป็นธรรมะไม่ใช่เห็นเป็นเราถ้าเป็นเราโอ้แก่อีกแล้วนะมองเอียงซ้ายย้ายมาขวาก็หน้าเดิมนี่คือเราต้องเข้าใจแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังตายเป็นทุกข์อีกเป็นทุกข์ยังไงอยากตายใช่ไหมไม่มีใครอยากตายหรอกเพราะเราไม่ชอบแต่ว่าตายไหมทุกคนตายแล้วกลัวตายไหมพวกเรากลัว ทำไมจึงกลัวตายเพราะเราไม่ชอบใช่ไหมนั่นความตายเนี่ยบังคับไม่ให้ตายไม่ได้เพราะมันไม่เที่ยงเกิดเมื่อมีเกิดแล้วก็ต้องมีตายนี่เป็นธรรมดาของมันรู้จักธรรมดาไหมมันเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมดาภาษาบาลีเขาเรียกว่าสามัญนะสามัญญลักษณะแปลว่ามันเป็นอย่างนี้ให้เรารู้โอ้เนี่ยมันท่านเรียกว่าพูดภาษาพระเรียกว่าวางลงปลงตกวางลงปลงตกเข้าใจมันแล้วก็อยู่กับมันได้ไม่ทุกข์กับมันนี่ตายเนี่ยคือทุกข์ตายเนี่ยจริงๆไม่ใช่ทุกข์เราไม่ใช่เจ็บหัวปวดท้องหรอกตายมันความเคลื่อนจากทิ้งจากภพเก่าไปสู่ภพใหม่ตายน่ะมันสิ้นสุดของกองทุกข์ของภพชาติแต่ไปสร้างทุกข์เกิดขึ้นในภพใหม่อีกนี่มันไม่สิ้นสุดของทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความวิบัติพลัดพรากจากของรักก็เป็นทุกข์เห็นไหมเพราะความวิบัติพลัดพรากจากของรักเพราะของรักมันอาศัยซึ่งกันและกันพลัดพรากจากพี่จากน้องจากแฟนจากพ่อจากแม่เนี่ยเพราะเป็นอะไรเป็นที่รักของเราพ่อของเราแม่ของเราเนี่ยมันมีของเราถามว่าถ้าเป็นของเราเราต้องบังคับว่าอย่าแยกกันนะอย่าตายจากกันนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้มองแบบผู้มีธรรมะคำว่าเห็นถูกเนี่ยเห็นความวิบัติพลัดพรากนะมันเป็นทุกข์จริงๆถ้าเป็นลูกตายโอ้อาจารย์เห็นเพิ่งเผามาเนี่ยไปเผามาลูกสาวตายดูทีไม่ใช่ลูกน้อยตายลูกสาวกำลังเรียนตายป่วยตายโอ้โหเวลาจะเผาลูกเอ้ยลูกแม่จะมาตายจากแม่ไปร้องไห้โอ้เราเห็นสะเทือนใจนะหน้าเขียวไม่ได้กินถามว่าพ่อบ้านแม่บ้านไม่ได้กินข้าวมากี่วัน3 วันเขากินไม่ได้เห็นไหมความคับแค้นใจความทุกข์ใจถามว่าหิวข้าวหิวไหมเขาบอกว่าไม่หิวเอากินข้าวเสียบ้างจะได้มีกำลังร้องไห้ไม่มีน้ำตาโอ้มันทุกข์จริงๆไอ้คนไม่มีก็ไม่รู้ว่ามันทุกข์ยังไงใช่ไหมไอ้คนที่พระลูกกำลังเป็นที่รักส่งเสียมาไม่ใช่น้อยมาตายจากโอ้โหที่สุดเลยน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดนี่ความวิบัติพลัดพรากจากของรักก็เป็นทุกข์เมื่อเช้าก็มีคนฟ้องมามีคนฟ้องมาว่าแฟนไปมีใหม่โอ้โหแล้วมาฟ้องพระแล้วเนี่ยโอ้นี่ถ้าจะอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะฟ้องผิดเพราะพระไม่เคยมีเลยไม่รู้เรื่องเลยนั่นน่ะนี่ความทุกข์น่ะอ้าวมันเป็นความสูญเสียนะอย่าลืมนะฮะ
ความสูญเสียคนที่เคยผูกฝังที่มาร่วมกันมามันผูกพันมันเป็นทุกข์พลัดพรากจากของอันเป็นที่รักเป็นทุกข์นะปิเยหิวิปโยโควิปโยโคแปลว่าพลัดพรากจากของรักเป็นทุกข์นี่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นว่าความพลัดพรากมันเป็นทุกข์ทำไมจึงเป็นทุกข์เพราะเราไม่สิ่งใดไม่เที่ยงมันไม่คงทนความรักมันไม่คงทนมันเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเห็นความเปลี่ยนแปลงมาเห็นความวิบัติพลัดพรากมันเกิดขึ้นเราให้มองเห็นเป็นอะไรเป็นธรรมะว่ามันสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์เห็นไหมทุกข์อันนี้มันไม่ใช่ปวดหัวปวดท้องสุขภาพเราไม่เป็นอะไรเลยแฟนหนีจากนะโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะอะไรเพราะใจทิ้งอะไรทิ้งตัวเองใจไปผูกอยู่กับเขาใจเราเป็นทุกข์เราก็โยมครั้งก่อนเราก็อยู่คนเดียวต่อมาเราแต่งงานมันก็เมื่อเรามีภพแล้วก็อย่างท่านไม่มีท่านก็พูดได้อ้าวแล้วกันไอ้โยมจะมาฟ้องหาอะไรทั้งนั้นอาจารย์ก็เลยจะให้ข้อคิดโอ้โยมนี่ก็เราก็นึกเราจะพูดอีกหรือเปล่าเนี่ยนะไอ้เวลาเราสอนโยมโยมก็หาว่าไปสอนนี่ถ้างั้นจะมาฟ้องหาอะไรก่อนเนี่ยเรื่องของสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกเหมือนคนมีในตาดีใช่ไหมสัมมาทิฏฐิเหมือนคนมีในตาดีคนมีในตาดีถ้ามันมืดค่ำเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไหมไม่ได้เหมือนความรักความผูกพันมันปิดบังเมื่อเราสูญเสียเมื่อปัญญาไม่เกิดเหมือนความมืดมันท่วมทับจิตใจเหมือนความมืดมันท่วมทับแล้วนะกลางคืนเนี่ยจะมองไม่เห็นอะไรเมื่อแสงสว่างของดวงอาทิตย์เกิดขึ้นความมืดหมดไปคนมีในตาย่อมมีมองเห็นโลกนี้เป็นสิ่งที่น่ามองน่าชมเพราะมันเห็นว่าอะไรเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นทางฉันใดคนมีปัญญาเนี่ยพอเห็นความจริงว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เข้าใจธรรมชาติของมันว่ามันเป็นอย่างนี้วางลงปรงตกได้นี่ความวิบัติพลัดพรากเป็นทุกข์อัปปิเยหิสัมปโยโคตัวนี้แปลว่าประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ได้เห็นสิ่งที่ตนไม่อยากเห็นได้ฟังในสิ่งที่ตนไม่อยากฟังเบื่อคนนี้แต่มาพูดอยู่ตลอดเหมือนรัฐบาลเขาไปให้ประหยัดไฟเดี๋ยวนี้ประหยัดจริงๆพอหัวหน้านายกพูดทุกคนปิดทีวีนะอันนี้เพราะอะไรโยมปิเยหิอันนี้อัปปิเยหิสัมปโยโคประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาอันนี้เราพูดตรงนี้นะไม่ได้ว่าใครนะฮะคือมองให้เห็นว่านี่มันเป็นธรรมดาแต่ใจเรามองไม่เป็นธรรมยังไงเพราะเราไปตัดสินคือถ้าเรามองเป็นธรรมะมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่เรายังวางไม่ถึงนี่ว่าให้ฟังโอ้ได้ประสบกับสิ่งที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ได้ฟังคนที่ไม่ถูกใจก็เป็นทุกข์และสรุปแล้วนะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งสมหวังก็เป็นทุกข์นี่เราปรารถนาอะไรอยากได้เงินได้ทองแล้วมันไม่สมหวังเราก็ทุกข์คนเดียวทำไมเราจึงเป็นทุกข์เพราะมันไม่สมหวังถามว่าความปรารถนานี่คือตัวตัณหาแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่แล้วเริ่มมาแล้วข้อสองโดยสรุปแล้วขันธ์ห้าเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าขันธ์ห้าคือกายและใจเป็นตัวทุกข์เนี่ยเห็นถูกก็คือเห็นขันธ์ห้าเห็นรูปย่อให้สั้นเป็นสองคือรูปกับนามกายเป็นรูปจิตเป็นนามเป็นตัวทุกข์นี่เห็นถูกแต่เรามันเห็นผิดตรงไหนเห็นผิดกายว่าเป็นเราเห็นผิดจิตว่าเป็นเรานี่เห็นผิดนะแต่ถ้าเราเห็นธรรมะนะเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันเลยถอนคำว่าเราไปเมื่อถอนเราออกไปแล้วเวลากายเป็นทุกข์ใจไม่ทุกข์ไปกับกายเพราะที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์เพราะฉะนั้นคนมีธรรมะเขาไม่
ร้องไม่คลางไม่โอดครวญแต่คนไม่มีธรรมะปวดหน่อยเป็นทุกข์ร้องครวญครางเนี่ยเยียวยารักษายากพวกเราก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีเป็นธรรมะเราปวดหัวดูทีใจเต้นนะปวดมุบข้างหนึ่งปวดหัวมันตาจะถลนออกมาปวดหนอปวดที่ให้เข้าใจว่าที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์ปวดหนอรู้หนอปวดหนอคือทุกข์รู้หนอคือจิตปวดเป็นกายรู้เป็นใจนะเขาเรียกว่าเป็นเวทนาเรายังไม่จะไปจำแนกหรอกคือให้รู้ทันว่าเนี่ยทุกข์เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้พระพุทธเจ้าสอนขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์และความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดมาจากอะไรโอ้เนี่ยความทุกข์อันนี้เราสาวหาเหตุแล้วทุกข์มันเป็นผลดูนะกายและใจนั้นเป็นตัวทุกข์รูปกับนามเป็นตัวทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือตัวทุกข์คือตัวผลแต่ตัวเหตุให้เกิดทุกข์คืออะไรคือสมุทัยเห็นสมุทัยหรือยังพอนั่งพับเพียบพลิกไปทางซ้ายมันปวดเนี่ยทำยังไงชอบไหมไม่ชอบนี่โทสะแล้วเมื่อไม่ชอบแล้วทำยังไงปรารถนาการเปลี่ยนไปทางไหนพอนั่งไปทางซ้ายก็ปรารถนาเปลี่ยนพลิกย้ายไปทางขวาไอ้ตัวปรารถนาการเปลี่ยนเนี่ยคือตัวปรารถนานี่คือตัวตัณหาภาษาบาลีเรียกว่าสมุทัยสมุทัยตัวนี้แปลว่าถามว่าที่นั่งพลิกไปทางซ้ายตัวรูปเป็นตัวสุขหรือตัวทุกข์คำว่าทุกข์ในที่นี้คือทุกข์อะไรสภาวะทุกข์สภาวะทุกข์คือมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ทุกขเวทนาด้วยเป็นทุกขเวทนาด้วยเรานั่งอยู่เนี่ยมันก็เป็นตัวทุกข์มันไม่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์ถ้าเราปรารถนาเปลี่ยนไปทางขวาเมื่อเปลี่ยนไปทางขวาร่างกายมันเป็นตัวทุกข์อยู่แล้วเปลี่ยนไปทางขวาไปเดี๋ยวไม่นานก็จะเป็นทุกข์อีกไม่ได้กำหนดรู้ตามความเป็นจริงตัวนี้เรียกว่าสมุทัยเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใหม่ท่านจึงเรื่องในสติปัฏฐานท่านบอกว่าอิริยาบถใหม่เนี่ยมันปิดบังทุกข์ถ้าเราเปลี่ยนไปนะอิริยาบถนั้นปิดบังทุกข์ไม่ให้เราเห็นทุกข์จริงๆแล้วผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกเวลาเป็นทุกข์ปวดที่ไหนกำหนดว่าปวดหนอที่ปวดอะไรปวดกายปวดอะไรรู้ใจรู้แล้วเกี่ยวอะไรกับเราหรือเป็นขาของเราอยู่ คือเมื่อกำหนดรู้แล้วว่าที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์ตัวรู้คือนามไม่ใช่เราตอนแรกมันก็เป็นเรานี่สติยังไม่มีกำลังมันเป็นอย่างนี้